สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาทวนวิชา Managerial Accounting เนาะการบัญชีบริหารหรือว่าที่พวกเราเรียกกันว่า MNGL นั่นแหละนะครับก็คลิปนี้เป็นคลิปทวนก่อนสอบ Final เนาะเหมือนตอน Midterm ซึ่งเราจะมาพูดเป็นภาษาไทยนะครับซึ่งเราก็มีคลิปแต่ละบทไว้อยู่แล้วทุกคลิปนั่นแหละนะครับแต่ว่าก็จะพูดเป็นภาษาอังกฤษถูกไหมครับเป็นหลักแล้วก็มีทวนเป็นภาษาไทยบ้างแต่วันนี้ก็เหมือนเดิมเราจะมาอธิบายซ้ำนะครับแล้วก็สรุปให้ฟังเนาะภายในคาดว่า2ชั่วโมงเนี่ยยังไงก็จบนะครับว่าเนื้อหาที่เราจะสอบไฟนอลเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะโดยหลักซึ่งก็เหมือนเดิมนะครับเราไม่ได้พูดทุกอย่างเนาะแต่เราจะพูดตัวที่เรามองว่าสิ่งนั้นสำคัญซึ่งคืออะไรครับคือสิ่งที่เราเคยพูดไปแล้วในคลิปทุกคลิปนั่นเองเนาะแต่เราจะมาสรุปความให้อีกครั้งให้จบเบ็ดเสร็จในคลิปเดียวเนาะแล้วก็ก่อนเริ่มวันนี้ก็ขอเหมือนเดิมก็ต้องมีการอารัมภบทกันก่อนละเนาะว่าเนื่องจากว่าพวกเราอ่ะมีเวลากันอยู่ถูกไหมครับก็เนี่ยมีเวลา4วันก่อนสอบถูกไหมเนาะคือเห็นไหมที่เรารีบทำคลิปนี้เพราะอะไรครับเพราะว่าทุกคนจะได้เนาะเผื่อใครถ้าเกิดว่าสะดวกแล้วไม่ติดภารกิจอะไรนะครับจะได้ลองเอาอันนี้ไปทบทวนดูก่อนนะครับเผื่อจะเป็นทางเลือกนะอันนี้ก็แล้วแต่นะครับก็คือแล้วแต่เราว่าจริงเนี่ยทบทวนได้หมดนะครับจะทบทวนได้แบบว่าทำโจทย์ดูสไลด์นะครับหรืออะไรก็ได้หมดเลยเนาะตามที่แต่ละคนสะดวกอันนี้ก็เป็นหนึ่งทางเลือกนะครับในการสรุปเนื้อหาทั้งหมดเนาะซึ่งเราก็อยากจะโน้มน้าวนะครับเชิญชวนเนาะว่าถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้เลยเนี่ยทั้งเทอมเนาะหรือว่าอาจจะโอเคอาจจะว่าเฮ้ยก่อนสอบเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เนื้อหาเลยเนี่ยก็ไม่เป็นไรก็คือนี่แหละเราเอาคลิปนี้นี่แหละนะครับลองค่อยๆดูนะครับเพราะว่าเราก็ถ้าพอมีเวลาเนาะลองค่อยๆค่อยๆดูไปทีนิดนะครับเพราะว่าแต่ละบทจริงๆเนี่ยมันจะเน้นคอนเซปต์เป็นหลักนะครับคือต่อให้เราไม่ได้มาเลยก็ยังพอที่จะค่อยๆความเข้าใจได้นะครับเพราะว่ามันเป็นแบบเรื่องมันไม่ได้ต่อเนื่องขนาดนั้นแล้วก็แต่ละเรื่องเนี่ยมันไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้นนะครับค่อยๆเนาะเดี๋ยววันนี้เราลองมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรก็ถามมาได้โอเคเนาะเราเกริ่นมาพอสมควรแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับก็คือเรามีทั้งหมดที่สอบ5บทถูกไหมครับสำหรับไฟนอลเนี่ยก็คือบท8 Master Budgeting บท9 Flexible Budget บท11 Responsibility Accounting System บท12 Strategic Performance Measurement แล้วก็บท13ก็คือ Differential Analysis เนาะเดี๋ยวเรามาเรียงไปทีละบทเลยนะครับค่อยๆไปเนาะบทแรกนะครับก็คือบท Master Budgeting เนาะซึ่งบทเนี้ยเราก็มีโจทย์ให้นะครับมีคลิปที่จะทำบทนี้แล้วเป็นคลิปเดียวที่ทำเป็นภาษาไทยเนาะแล้วก็เป็นคลิปเดียวที่บทนี้ทำเป็นภาษาไทยเลยแล้วก็เป็นโจทย์นั่งทำไปพร้อมๆกันเพราะว่าบทนี้ครับมันเป็นบทที่เราต้องใช้เขาเรียกว่าโลจิกพอสมควรซึ่งบทนี้มันไม่ค่อยจำเยอะเท่าไหร่นะมันเป็นลักษณะว่าเหมือนนึกภาพไม่ง่ายเหมือนเราทำงบกระแสเงินสดนะครับก็คืออยู่ที่หน้างานเลยเนาะหน้างานเป็นไงแล้วก็ทำตามนั้นแต่ว่าโอเคล่ะเราก็ต้องมีความเข้าใจก่อนว่าบทเนี้ยกระบวนการที่มาที่ไปมันเป็นยังไงนะครับซึ่งตรงทฤษฎีเนี่ยมีนิดนึงเนาะทฤษฎีเนี่ยก็คือง่ายๆว่าเวลาเราบัดเจ็ตเนี่ยครับคืองบประมาณถูกไหมครับงบประมาณเช่นสมมุติเอาใกล้ตัวเราเนี่ยเราจะมีงบประมาณว่าเนาะสัปดาห์นี้เราจะมีบัดเจ็ตสำหรับใช้จ่ายเนี่ย2,000 บาทสมมุตินะครับมีค่าอาหารค่าเดินทางค่าอะไรอุปกรณ์นู่นนี่นั่นเป็นต้นถูกไหมครับนี่คือบัดเจ็ตทีนี้ถ้าเราไปดูนิยามใน textbook เนาะเขาจะเขียนว่าบัดเจ็ตคืออะไรครับ quantitative plan for acquiring and financing นะก็คือเอาง่ายๆก็คือเป็นแผนเชิงคุณเชิงปริมาณถูกไหมครับ quantitative เนาะในการที่จะได้มาแล้วก็จัดหาถูกไหมครับก็คือหมายถึงว่าอะไรเราจะต้องบัดเจ็ตเนี่ยคือการที่เราจะรู้นะว่าเฮ้ยอย่างเช่นตรงเนี้ยพูดไปก็ยังไม่เข้าใจเนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปดูโครงสร้างนะทฤษฎีบัดเจ็ตเนี่ยมีนิดนึงนะที่เราจะพูดก็คือในเรื่องบัดเจ็ตเนี่ยครับเราควรจะทำบัดเจ็ตเป็นแบบ self imposed หรือว่า participative อันนี้หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าให้ผู้บริหารทุกระดับนะครับตั้งแต่ระดับปฏิบัติการขึ้นไปถึงข้างบนเนี่ยมีส่วนร่วมเนาะในการออกเสียงจะทำให้บัดเจ็ตของเราเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นไปอย่างเหมาะสมเพราะว่าทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์มีเสียงในการที่จะช่วยมาในการตั้งบัดเจ็ตถูกไหมครับแล้วก็เนี้ยจะเป็นการป้องกัน budgetary slack ไปในตัวด้วยซึ่งคำนี้หมายถึงว่าเป็นการตั้งเป้าหมายแบบง่ายๆถูกไหมครับเพราะว่าบัดเจ็ตเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นหนึ่งในคอนโทรลถูกไหมครับในการที่จะควบคุมเนาะควบคุมไม่ให้เกิดเทรดหรือว่าอุปสรรคต่างๆถูกไหมครับรวมถึงในเรื่องของการ evaluate ประเมินผลด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่า budgetary slack เนี่ยหมายถึงว่าเป็นการตั้งบัดเจ็ตแบบง่ายๆนึกออกไหมครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาผู้บริหารเนาะเราจะประเมินผลงานเนี่ยด้วยบัดเจ็ตถูกไหมครับว่าโอเคระหว่างที่เกิดขึ้นจริงกับบัดเจ็ตเนี่ยเป็นอย่างไรเนาะแล้วก็อาจจะตั้งบัดเจ็ตง่ายๆเพื่อให้ทำไมครับเพื่อให้ประเมินออกมาว่าผลงานดีจังเลยแล้วก็ได้โบนัสเยอะๆถูกไหมครับอันนั้นเราก็ป้องกันเนาะตรงนี้ self impose ป้องกันเอาล่ะทีเนี้ยพูดมาหลายทีเนาะอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยมีเนื้อเท่าไหร่มาดูโครงสร้างดีกว่านะครับ
สมมุติว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่าบัดเจ็ตเนี่ยการที่จะสร้างเนี่ยครับอันนี้มาแล้วเนื้อหาสำคัญแล้วว่าบัดเจ็ตของเราเนี่ยต้องเข้าใจนะว่าบริษัทเราหรือว่าธุรกิจของเราเนี่ยเป็นธุรกิจอะไรนะครับซึ่งในคลิปนี้เราจะขอพูดเป็นธุรกิจผลิตสินค้าเนาะเพราะมันจะ cover ได้ทั้งหมดเลยค่อนข้างละเอียดนะครับอันดับแรกเราต้องรู้ก่อนนะว่าเราจะขายเท่าไหร่เซลล์เนี่ยเราจะขายเท่าไหร่ใช่ไหมครับพอรู้ปุ๊บเนี่ยแน่นอนเราเป็นธุรกิจผลิตเนาะก็จะยิงไปที่อะไรครับการโปรดักชันว่าเฮ้ยเช่นเดือนหน้าฉันจะขาย100หน่วยนะอะไรอย่างนี้ทีเนี้ยนอกจากเซลล์แล้วเนี่ยเราก็คงไม่อยากให้คลังสินค้าเราว่างเปล่าถูกไหมครับแล้วคงต้องมีเผื่อเหลือไว้บ้างเนาะแต่ก็ไม่ใช่ว่าเหลือแบบจนล้นถูกไหมครับมันต้องเหลืออยู่ในระดับที่ optimal ถูกไหมก็เลยต้องมีการกำหนด ending inventory ซึ่งตรงเนี้ยเป็นดีไซน์ก็คือเป็น ending inventory ที่ต้องการถูกไหมครับเพราะฉะนั้น2ตัวนี้ครับก็เลยยิงมาที่อะไรครับ production นั่นเองเนาะว่าเราต้องผลิตเท่าไหร่ทีนี้พอเราทราบ production เนี่ยครับอย่างที่เราทราบกันดีนะว่าต้นทุนการผลิตนะครับมันมีหลัก3ตัวละครถูกไหมครับก็คือ DM DL MOH ถูกไหม product cost นั่นเองซึ่งตรงเนี้ยมันไม่ใช่แค่ DM DL MOH ถูกไหมครับเพราะว่านอกเหนือจากพวกนี้เราก็ยังมีอะไรครับก็ยังมีส่วนที่เรียกว่า period cost ถูกไหมซึ่ง period cost เนี่ยเขาจะแปลผันตามนะครับแปลผันตาม sales เนาะมันขึ้นอยู่กับ sales ถูกไหมครับในส่วนของที่เป็น variable นะเนาะซึ่งตรงเนี้ยโอเคแล้วก็ได้เลยว่าเห็นไหมครับพอเรารู้ sales ปุ๊บรู้ ending inventory ปุ๊บก็ทำให้เรารู้ production ซึ่ง production เนี่ยก็จะนำพามาต่อที่ DM DL MOH ที่ต้องใช้ใช่ไหมครับแล้วเซลล์เนี่ยก็จะบอกให้เรารู้ว่าเราต้องมี S&A เท่าไหร่ใช่ไหมในการขายและบริหารทั้งหมดทั้งมวลนะครับพวกนี้มันเป็นฝั่งเงินออกถูกไหมพวกนี้คือฝั่งเงินออกทั้งนั้นฝั่งเงินออกคือฝั่งต้นทุนนั่นแหละว่าง่ายเพราะฉะนั้นนะครับ4หน่อเนี้ยก็เลยกลายเป็นเลยครับ cash disbursement คือการชำระเงินนั่นเองแน่นอนเนาะในการทำธุรกิจเนี่ยเราคงต้องหวังรายได้อยู่แล้วใช่ไหมครับไม่หวังจะทำไมใช่ไหมครับซึ่งรายได้เนี่ยก็มาจากเซลล์นั่นแหละสมมุติถูกไหมครับอย่างเช่นเนี่ยคือการเก็บเงินได้ cash collection เพราะฉะนั้นครับจาก cash collection แล้วก็ cash disbursement เนี่ยทั้ง2หน่อเนี่ยพอเราเอามาหักล้างกันก็ได้อะไรครับก็ได้เป็น cash budget เนาะก็คืองบประมาณเงินสดซึ่งก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันว่าเป็นยังไงถูกไหมครับซึ่งงบประมาณเงินสดเนี่ยก็จะเป็นตัวที่บอกเรานะครับว่าเงินสดต้นงวดเรามีเท่านี้นะแล้วปลายงวดเรามีเท่าไหร่อะไรประมาณนั้นนะครับคือมันไม่ใช่งบกระแสเงินสดนะครับต้องเข้าใจก่อนแต่ว่าก็มีความคล้ายๆกันเนาะแต่ไม่ใช่งบกระแสเงินสดแล้วตรงนี้ครับพอเราทราบเงินสดแล้วนะว่าต้นงวดปลายงวดอย่างไรนะครับก็จะมาออกงบอะไรครับงบฐานะการเงินแล้วก็งบกำไรขาดทุนได้เนาะเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจตัวของรูปแบบธุรกิจของเราก่อนนะครับในการทำบัดเจ็ตเนาะถ้าเป็นธุรกิจตัวซื้อขายล่ะจะง่ายกว่านี้ถูกไหมครับเพราะถ้าซื้อขายเนี่ยตรงนี้จะเปลี่ยนจาก production ไปเลยครับเป็น purchase ถูกไหม purchase มันจะง่ายกว่าเพราะว่าอะไรพอ purchase ปุ๊บตรงเนี้ยไม่ต้องมานั่งแบ่ง DM DM purchase เลยมันจะง่ายกว่าถูกไหมครับถูกไหมนี่คือในกรณีที่เป็นซื้อขายเนาะถ้าเป็นบริการล่ะบริการก็เปลี่ยนจากอะไรครับคือ purchase นั่นแหละเนาะแต่เปลี่ยนเป็นอะไรครับไม่ใช่ purchase goods แล้วเป็น purchase service ถูกไหมครับคือในต้นทุนค่าบริการนั่นเองเนาะอย่างที่บอกแล้วครับโจทย์ที่เรายกมาในนี้เป็นโจทย์ธุรกิจผลิตเพื่ออะไรครับอย่างที่เราย้ำแล้วเพื่อให้เราครอบคลุมเนาะได้ค่อนข้างละเอียดทีนี้เรามาดูโจทย์กันดีกว่าเนาะเพราะว่าพูดไปตอนนี้อาจจะยังทุกคนอาจจะนึกภาพไม่ค่อยออกมาดูโจทย์กันทำไปพร้อมๆกันเนาะโจทย์ทำก็ไม่เชิงสิคือเฉลยนั่นแหละซึ่งถ้าเกิดว่าใครยังไม่ลองทำนะครับก็แล้วอยากลองทำก็กดพอดคลิปนี้ไว้ก่อนเนาะหรือว่าออกไปทำลองดูก่อนเนาะเรามีแปะเฉลยไว้แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดเฉลยนั่นแหละเนาะเฉลยของเราก็อยู่นี้นะครับถ้าใครลองทำก่อนก็ลองไปทำก่อนได้นะครับแล้วค่อยมาดูอ่านี่เฉลยเราเนาะคำสั่งเขาบอกว่าอะไรครับเขาบอกว่าให้เตรียมบัดเจ็ตสำหรับเดือนเมษายนพฤษภาคมและมิถุนายนเนาะโดยเบสออนข้อมูลที่ให้มาซึ่งบัดเจ็ตของเรามีอะไรบ้างที่ต้องทำcash collection แน่นอนเลยต้องเก็บเงินได้อย่างไรเนาะ require production for inventory ต้องผลิตเท่าไหร่สำหรับสินค้าคงเหลือใช่ไหมครับ DM needed for to be purchased ก็คืออะไรครับ DM ที่ต้องใช้นะที่ต้องซื้อว่าง่ายต้องซื้อมากี่หน่วยเนาะcash disbursement สำหรับ DM cash disbursement สำหรับ DL แล้วก็สำหรับ MOH อันนี้ก็คือพวกอะไรครับเงินสดจ่ายสำหรับตัว product cost เนาะแล้วเราก็มาคำนวณ unit product cost กันแล้วก็ทำ cash budget เสร็จแล้วเนี่ยพอข้อ2เขาก็บอกว่าให้ทำจากข้อเมื่อกี้เนี่ยครับมาทำงบการเงินกันเนาะซึ่งเราก็คงไม่ได้อธิบายให้ดูทั้งหมดถูกไหมครับก็อาจจะอธิบายให้สักตรงเนี้ยงบการเงินเนี่ยอาจจะทำให้สัก April กับ May พอส่วนจูนก็ลองไปทำต่อเนาะเราแปะเฉลยไปหมดแล้วอันนี้ไม่มีอะไรก็แค่บอกว่าโอเค
ชั่วโมงแรงงานทางตรงนะเป็นเกณฑ์ในการปัน MOH นะครับสำหรับ Unit Product Cost โอเคนี่ก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่กำหนดนี่แล้วแต่นะครับให้ใช้ไฟโฟในการตีค่าเสียของเหลือเท่านั้นอันนี้ก็แค่บอกเฉยนะว่าใช้ไฟโฟเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราอยากให้ตัวเลขมันออกมาสวยงามนะครับไม่งั้นตัวเลขมันจะค่อนข้างเละเนาะถ้าเราไม่ใช้ไฟโฟประมาณนั้นตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ assumption นี้ก็แค่บอกว่าโอเคไม่มีรายได้ค่าใช้จ่ายอื่นไม่มีดอกเบี้ยจ่ายไม่มีภาษีเงินได้โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว net operating income เนาะหรือว่า NOI เนี่ยมันก็เลยเท่ากับ net income อันนี้เพื่อความง่ายเนาะอย่างที่บอกเพื่อความไม่ซับซ้อนต่อมาอีกไม่มีปันผลจ่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยกำไรสะสมปลายงวดก็เลยเท่ากับอะไรครับต้นงวดบวก net income เนาะก็คือเพื่อความง่ายเช่นกันถ้าเกิดมีปันผลจ่ายทำไงครับก็แค่เอาอะไรครับต้นงวดเนาะ retain earning ต้นงวดบวก net income แล้วก็ลบปันผลจ่ายเราก็จะได้ retain earning ปลายงวดถูกไหมครับธุรกิจไม่มีรายการค่าอื่นที่นอกเหนือจากนี้โอเคก็อย่างที่บอกเพื่อความง่ายเนาะแล้วก็โน้ตเนาะก็คือ format เนี่ยไม่จำเป็นต้องเหมือนของเรานะครับเพราะว่าตอนเนี้ย Master Budgeting เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของรายงานทางบริหารถูกไหมครับในทางบัญชีบริหารเพราะฉะนั้นเนี่ย format เนี่ยมันแล้วแต่เรานะครับแล้วแต่เราเนาะขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของเราด้วยขึ้นอยู่กับความชอบขึ้นอยู่กับสถานการณ์ต่างๆนะครับประเด็นหลักขอแค่เราเข้าใจคอนเซปต์ก็พอแล้วเนาะ format ไม่เป็นไรทีนี้ก็มาดูเนาะข้อมูลที่เขาให้มานะครับเขาคือเรานั่นแหละเพราะเราเป็นคนแต่งโจทย์นี่เองเนาะbudgeted sale เนี่ยซึ่งตรงนี้โจทย์ต้องให้มาอยู่แล้วว่าโอเคคาดว่าเดือนต่อๆไปจะขายได้กี่หน่วยใช่ไหมครับแล้วราคาขายต่อหน่วยเป็นอย่างไรโอเคนี่งบการเงินเนาะณ31 มีนาคม X1 อย่างนี้ปุ๊บมีอะไรบ้างคงไม่ต้องนั่งอธิบายละเอียดเนาะเงินสดcash AR ลูกหนี้ FG finished good fixed asset net คือ net คืออะไรครับเอาจากราคาทุนเนาะลบค่าส่วนผสม fixed asset ก็พวก PPE ทั้งหลายแหละถูกไหมครับ intangible ทั้งหลายแหละพวกนี้หนี้สินและส่วนผู้ถือหุ้นฝั่งขวาบ้างก็มี AP เจ้าหนี้ common stock ก็คืออะไรครับหุ้นสามัญเนาะแล้วก็ retain earning โอเคทีนี้เนี่ยมาดูเนาะข้อมูลเพิ่มเติมของเขา cash collection เนาะเราค่อยๆมาดูกันทีละอันนะครับ cash collection ข้อแรกเขาบอกว่า all sales are on account ก็คือ credit sales นั่นเองแปลว่าทั้งหมดนะครับเป็นการขายเชื่อเนาะก็คือไม่ได้เก็บเงินในวันนั้นทันทีใช่ไหมครับแล้วบอกต่อว่า 50% ของเงินสดเนี่ยจะเก็บในเดือนที่ขายแล้วก็อีกที่เหลือเนี่ยจะเก็บในเดือนถัดไปถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็มาดูเนาะแต่เขาบอกว่าลูกหนี้จาก31 มีนาคมเนี่ยถูกเก็บในเดือนเมษายนเนาะเพราะฉะนั้นก็มาดูกันนะเมษายนอะไรครับแน่นอนเนาะเก็บจากลูกหนี้เนี่ยเราแยกก่อนเนาะเก็บจากลูกหนี้แปลว่าอะไรครับเมษายนได้มาเท่าไหร่30,000ถูกไหมเพราะว่าลูกหนี้ยกมาตรงนี้เท่าไหร่ครับ30,000เนาะก็ตรงนี้เก็บหมดแล้วขายเดือนนี้เราขายเท่าไหร่เราขาย 1,000 เนาะคูณ120ก็ได้120,000ใช่ไหมครับเราบอกว่าเราเก็บ 50% ในเดือนนั้นก็คือบวก120,000คูณ 50% เนาะก็เรียบร้อยได้ออกมาเป็น 90,000 อันนี้ไม่มีอะไรนะครับเดือนเมษก็เหมือนกันเนาะหลักการเหมือนกันเพราะว่าเงื่อนไขเราเหมือนกันเนาะ 50% ที่เหลือเก็บจากเดือนที่แล้วก็คือเดือน April แปลว่าอะไรครับ120,000คูณ 50% ตรงเนี้ยที่เหลืออยู่เนี่ยมันก็จะมาเก็บที่เหลือในงวดนี้ถูกไหมคือจาก AR นั่นเอง AR คืออะไรครับ AR ณวันที่30 เมษายนเนาะถูกไหมต่อมาเดือนเมษขายเท่าไหร่ครับเดือนเมษขายเท่าไหร่ 2,000 คูณ 120ก็ได้ 240,000เนาะก็เหมือนเดิมเก็บ 50% นะครับเดือนเมษเราเลยได้ว่าเก็บเงินเท่าไหร่180,000เนาะเดือนจูนก็เหมือนเดิมเนาะเดือนเมษยังเก็บไม่ได้ 50% ก็มาเก็บในเดือนจูนนะครับแล้วเดือนจูนขายเท่าไหร่2,000 คูณ 120ก็ 240,000 เหมือนกันเนาะก็เลยบวกตรงนี้เข้าไป 50% เนาะของ 240,000ก็ได้มา 240,000เนี่ย 240,000ก็ได้มาปุ๊บแค่นั้นเองนะครับเห็นไหมหลักการคือตรงเนี้ยแต่นี้อย่างที่เราย้ำแล้วนะว่ามันขึ้นกับโจทย์เงื่อนไขว่าเขาให้อะไรมาเนาะหลักการไม่มีอะไรมากเราแค่ทำตามโจทย์ไปทำตามที่โจทย์ให้มาคือให้อะไรมาก็ทำแบบนั้นถูกไหมครับแล้วทีนี้ถ้าเราอยากถามหน่อยว่าเราอยากจะหาตรงควอเตอร์2ตรงนี้ครับแบบโดยที่ไม่ต้องมานั่งหาทีละเดือนได้ไหมทำได้นะครับหลักการจะเหมือนงบกระแสเงินสดที่เราเรียนมาเลยก็คืออะไรครับอันดับแรกเนาะต้องดูว่าเราขายเท่าไหร่ก่อน3 เดือนเนี่ยเราขายนี่เนาะ120,000ใช่ไหมครับ120,000 240,000ถูกไหมบวกกันได้เท่าไหร่600,000ถูกไหมครับบวกกันได้600,000ทีนี้ลูกหนี้ต้นงวดนะครับเราบอกว่าเราเก็บเงินแล้วถูกไหม30,000เราก็เลยเก็บตรงนี้30,000แต่ทำไมครับลูกหนี้ปลายงวดของเรายังไม่ได้เก็บเงินถูกไหมครับเท่าไหร่ครับก็คือ240,000คูณ 50% ตรงนี้เนาะที่ไม่ได้เก็บเงินก็คือเท่าไหร่120,000
เพราะฉะนั้นออกมาได้เท่าไหร่ครับ501,000ตรงกันไหมครับตรงเนาะถูกไหมนี่เป็นหลักการที่เราเรียนมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครยังไล่หลักการงบแสงสดมาเนี่ยตรงนี้ก็จะไม่ยากเลยนะครับโอเคทีนี้ต่อมาดูที่ require production ครับว่าเราต้องผลิตเท่าไหร่เนาะโลจิกง่ายๆครับก็คือว่าดูก่อนนะว่าเราจะขายเท่าไหร่อย่างเช่นเนี่ยsales เนาะเท่าไหร่นะครับอย่างเดือน April เนี่ยเราเซลล์เท่าไหร่ครับ1,000 หน่วยเนาะนี่ unit require production นี่เอาเป็นหน่วยเนาะเป็น units เซลล์เนี่ยก็คือ 1,000 หน่วยใช่ไหมครับแล้วก็ 1,000 ไปแต่เราอยากจะให้มีเศษทองเหลือปลายงวดเหลือเท่าไหร่ล่ะก็ต้องไปดูที่เงื่อนไขเขาบอกว่าอะไรครับเขาบอกว่า ending FG and raw materials นี่เนาะก็คือแยก inventory เนี่ยมันมี3ตัวใช่ไหมครับก็คือ raw material work in process แล้วก็ finished good แต่ข้อนี้เขาบอกว่าอะไรครับเขาบอกว่าอยากให้มี ending finished good กับตัว raw material เนี่ยเท่ากับ 10% ของที่จะขายเดือนต่อไปถูกไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูสิครับเดือนต่อมาคือเดือนเมษเนาะเดือนถัดจาก April คือเมษเดือนเมษเนี่ยเราอยากขาย 2,000 ใช่ไหมในบัดเจ็ตแปลว่าเราต้องการให้มีเศษทองเหลือปลายงวดเนี่ยที่เป็น finish good เนี่ยเท่าไหร่ครับ200 หน่วยถูกไหมคือ 10% นั่นเองของยอดขายเดือนถัดไปนะครับแล้วบอกว่าอะไรครับไม่มี work in process โอเคแสดงว่าอะไรครับแสดงว่า DM DL MOH เนี่ยที่มันเกิดขึ้นในงวดนั้นเนี่ยที่เกิดขึ้นในการผลิตเนี่ยทั้งหมดมันจะถูกกลายไปอยู่ในครับ finish good ทันทีเลยถูกไหมก็แปลว่าโอเคเพื่อความง่ายเช่นกันไม่ต้องมานั่งวุ่นวายว่าเฮ้ยส่วนนี้ยังผลิตไม่เสร็จยังเสร็จแล้วอะไรอย่างนี้ไม่ต้องเนาะก็คือมันจะมีแค่ raw material กับ finish good แค่นั้นเองนะครับไม่มี work in process เนาะโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ sales บวก ending inventory ถูกไหมครับขออภัยครับ ending finished good ถูกไหมแต่อย่าลืมนะว่าต้นงวดเรายังมีอยู่เท่าไหร่แล้วก็เอาไปหักออกเท่านั้นถูกไหมสมมุติว่าอันเนี้ยเราอยากให้ทำไมครับเรามีเซลล์ 1,000 ใช่ไหมอยากให้เหลืออยู่200ซึ่งถ้าเราผลิตทั้งหมดเนี่ยมันจะกลายเป็น1,200ถูกไหมครับแต่อย่าลืมนะว่าต้นงวดเรายังมีอยู่เท่าไหร่เอ่ยเราบอกว่าต้นงวดมีเท่าไหร่ครับที่โจทย์ให้มาข้อนี้โจทย์ไม่ครบเนาะข้อนี้จริงๆโจทย์มันต้องเพิ่มด้วยว่าต้นงวดเนี่ยเท่าไหร่เนาะซึ่งข้อนี้ต้นงวดของเราคือ200หน่วยนะครับต้นเนี้ยต้นงวดเนาะ bring forward อันนี้นะครับ200หน่วยเนาะสำหรับตัว finish good นะครับ finish good ถ้าเป็นตัว DM เนี่ย raw material เนี่ยขอไปครับ raw material เนาะ raw mat ต้นงวดไม่มีเราลืมเขียนตรงนี้ไปโอเคนะครับเพราะฉะนั้นนะก็เหมือนเดิมก็เนี่ยก็เลยได้เป็น sales บวก design ending finish good ลบ beginning finish good ถูกไหมครับเราก็จะได้ว่าเราต้องผลิตทั้งหมดที่ require เนี่ยเท่าไหร่ใช่ไหมทีนี้ที่เหลือก็เหมือนเดิมครับเดือนเมษเดือนจูนเนี่ยเหมือนเดิมเนาะเดือนเมษเราขายเท่าไหร่ครับ 2,000 ใช่ไหมก็เซลล์ 2,000 บวก design ending finish good เท่าไหร่ครับก็คือ 10% ของที่เราขายเดือนหน้าเนาะก็เป็น 10% คูณ 2,000 ใช่ไหมครับแล้วลบ beginning FG ซึ่ง beginning FG เนี่ย beginning finish good เนี่ยเราเอามาจากไหนเอ่ยก็เอามาจากนี่ครับเอามาจากปลายงวดที่แล้วถูกไหมตรงนี้200เนี่ยครับ200ก็เลยยกมานี่ใช่ไหมครับเราได้ว่าเดือนเมษต้องผลิตเท่าไหร่ครับ 2,000 หน่วยเนาะเดือนจูนก็เหมือนเดิมเซลล์เท่านี้บวกกับ 10% ของยอดขายเดือนหน้าซึ่งยอดขายเดือนหน้าคือ 3,000 เนาะเดือนตุลาก็เลยเป็น 10% คูณ 3,000 นะครับแล้วก็ลบ200ก็มาจากอะไรครับมาจากปลายงวดที่แล้วยกมานั่นเองเนาะก็ได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย2,001เพราะฉะนั้นเนี่ยไตรมาสที่2ในควอเตอร์2เนี่ยเราต้องผลิตทั้งหมดกี่หน่วยครับสำหรับ finish good 5,100 หน่วยเนาะโอเคทีนี้จาก required production เนี่ยเราทราบแล้วเราก็ต้องมาดูต่อที่อะไรครับ DM DL MOH ใช่ไหมว่าอย่าง DM เนี่ยก็คือ required production เท่าไหร่ใช่ไหมครับตั้งต้นกับว่าเนาะ required production เท่าไหร่นะครับบวกกับ design ending raw material ซึ่งตรงเนี้ยครับต้องย้ำก่อนนิดนึงเนาะว่าเมื่อกี้เนี่ยหน่วยเราเป็นหน่วยของสินค้าสำเร็จรูปถูกไหมแต่อย่าลืมว่าถ้าเป็นวัตถุดิบเนี่ยมันต้องขึ้นกับว่าหน่วยเป็นอะไรเนาะเช่นหน่วยเป็นลิตรหน่วยเป็นกิโลหน่วยเป็นอะไรต่างๆนะครับซึ่งเราต้องดูเนาะว่า1หน่วยของสินค้าใช้กี่หน่วยของที่เป็น raw material เนาะเพิ่นว่าข้อเนี้ยเราแต่งโจทย์ง่ายๆนะก็คือ1กิโลกรัมสำหรับ1ยูนิตสินค้าสำเร็จรูปพอดีเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็น 1,000 คูณ1ถูกไหมครับ1ตัวนี้คือมาจากไอ้ตัวนี้นั่นเองเนาะมาจากตัวที่ว่า1ยูนิตใช้1กิโลกรัมนะครับเพราะเรากำลังจะแปลให้มันเป็นกิโลกรัมเนาะตรงเนี้ยนะครับเหมือนเดิมแต่เนี้ยเราจะเริ่มต้นด้วย require production เนาะคือดูว่าเราต้องการจะผลิตเท่าไหร่ใช่ไหมครับแล้วก็มาบวกกับอะไรครับ
ปลายงวดอยากให้เหลือเท่าไหร่ล่ะซึ่งปลายงวดเลยบอกว่าอยากให้เหลือเท่าไหร่ครับ20%ของเดือนต่อไปเนาะซึ่งตรงเนี้ย20%ของเดือนต่อไปก็เหมือนเดิมเดือนหน้าจะขาย 2,000 หน่วยถูกไหมเพลินว่าเนี้ยมันง่ายตรงที่ว่าแต่ละหน่วยมันใช้1 กิโลกรัมพอดีมันก็เลยคูณ1ตรงนี้ถูกไหมครับแต่ถ้าเขาบอกว่าเปลี่ยนเป็น1หน่วยใช้3 กิโลกรัมก็ไม่มีอะไรก็ให้เปลี่ยนเป็นคูณ3นะครับลบกับต้นงวดอันนี้โลจิกเหมือนเดิมถูกไหมครับเหมือนเดิมเพิ่มว่าต้นงวดเราเป็น0เนาะรอไปทีเดียวซึ่งรู้ได้อย่างไรจริงๆต่อให้ไม่บอกมาก็รู้ในงบแล้วนั่นแหละนะครับเพราะว่าอะไรครับนี่ไงครับงบถูกไหมไม่มีตัว raw material มีแต่ finished good เนาะอ๋อใช่ finished good เราบอกแล้วตรงนี้เมื่อกี้ลืมไปเราบอกแล้วแต่ตอนนี้นะว่า finished good ของเราเนี่ยมี200หน่วยนะครับโอเคเนาะตรงนี้ก็ได้แล้วนะครับสำหรับ DM ทีนี้มาดูเรื่อง cash disbursement เนาะก็คือการจ่ายเงินซึ่งเหมือนเดิมโลจิกคล้ายๆกับตัวฝั่งที่เป็นอะไรครับลูกหนี้เนาะอันนี้มาดูฝั่งเจ้าหนี้การค้าบ้างฝั่งเจ้าหนี้การค้าเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับว่าเราต้องจ่ายเงินโดยหลักแล้วเนี่ยก็น่าจะจ่ายเจ้าหนี้ต้นงวดก่อนถูกไหมที่ยกมาจากเดือนที่แล้วหรืองวดที่แล้วนั่นเองนะครับเอพริลเนี่ยโอเคเจ้าหนี้เท่าไหร่ครับยกมา10,000เนาะเราบอกว่าอะไรครับ AP เนาะจาก31 มีนาคมเนี่ยถูกจ่ายในเดือนเอพริลหมดแสดงว่าโอเคชัดเจน10,000เนี่ยต้องถูกจ่ายแล้วถูกไหม10,000ต้องถูกจ่ายแล้วที่เราซื้อเดือนเนี้ยเราบอกว่าทั้งหมดซื้อเป็นเงินเชื่อนะโอเคก็เนี่ย all purchase เรานะครับซื้อเป็นเงินเชื่อนะครับ50%ถูกจ่ายในเดือนที่ซื้อเลยตรงนี้ต้องเปลี่ยนเนาะเป็น purchase และอีก50%ถูกจ่ายในเดือนถัดไปถูกไหมครับเพราะฉะนั้นหลักการก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเลยก็คืออะไรครับนี่ไงครับบวก50%ของที่ซื้อเดือนนั้นซึ่งก็ต้องดูด้วยนะว่ามันกี่ดอลลาร์ต่อกิโลกรัมก็คือข้อมูลจากเมื่อกี้นี้มาเนาะว่าเราต้องซื้อเท่าไหร่ครับเดือนเอพริลซื้อ1,200กิโลกรัมใช่ไหมครับกิโลกรัมหนึ่ง$20เนี่ยครับเราก็เลยได้ว่า50%เนาะของที่ยอดซื้อทั้งหมดใช่ไหมครับแล้วก็เหมือนเดิมครับที่เหลือก็แค่ว่าเดือนเมย์ก็เนาะ50%ที่เหลือที่ยังไม่ได้จ่ายก็มาจ่ายเดือนเมย์ตามที่โจทย์บอกนะครับแล้วส่วนของเดือนเมย์ที่ซื้อเนี่ยซื้อเท่าไหร่นะครับก็คือเท่าไหร่ครับ2,000กิโลกรัมเนาะคูณ$20นะครับแล้วก็เหมือนเดิมจ่าย50%แล้วก็งี้ครับไปเรื่อยๆเนาะแค่นั้นเองเราก็จะได้ว่าในไตรมาส2เนี่ยเราต้องจ่ายเงินค่า DM เนี่ยทั้งหมดเนี่ย96,000แล้วเราถามเหมือนเดิมนะครับว่าเราจะไม่ต้องรู้ทุกเดือนไหมครับว่าสมมติเราอยากหาตัวเนี้ยในข้อเนี้ยเราจะไม่ต้องรู้ทุกเดือนไหมครับว่าแต่เดือนต้องจ่ายเท่าไหร่ไม่ต้องถูกไหมครับเราสามารถที่จะหาได้เลยนะว่าเราต้องจ่ายเท่าไหร่โดยเลยครับโดยเราดูจากข้อเมื่อกี้นี้เนาะว่าไตรมาส2เนี่ยเราซื้อทั้งหมดเท่าไหร่ครับ5,400กิโลกรัมใช่ไหมครับก็คือ5,400กิโลกรัมเนาะกิโลกรัมหนึ่ง$20ใช่ไหมครับนี่คือยอดซื้อทั้งหมดทีนี้เจ้าหนี้ต้นงวดนะครับเราต้องชำระถูกไหมซึ่งเจ้าหนี้ต้นงวดเนี่ยเจ้าหนี้ที่ยกมาต้นงวดไม่ใช่ยอดที่ซื้อในงวดนี้แต่ตรงนี้เราต้องชำระเพิ่มถูกไหมครับเราก็เลยบวกไปอีก10,000บวกเจ้าหนี้ต้นงวดแต่เจ้าหนี้ปลายงวดเนี่ยเรายังไม่ได้ชำระถูกไหมครับปลายงวดคือตรงไหนครับตรงเดือนจูนเนาะที่ซื้อในเดือนจูนเนี่ยอีก50%ยังไม่ได้ชำระซึ่งเดือนจูนเนี่ยเราซื้อทั้งหมดเท่าไหร่ครับตรงนี้เนาะเราซื้อทั้งหมดเท่านี้ก็คือ44,000ใช่ไหมครับ2,200คูณ20ก็ได้44,000คูณ50%เนาะคือส่วนที่ยังไม่ได้ชำระคือลบตรงที่ยังไม่ชำระของเดือนจูนนั่นแหละเป็นเจ้าหนี้ปลายงวดเนาะเพราะฉะนั้นหลักการก็เหมือนเดิมนะครับก็คือยอดซื้อทั้งหมดบวกเจ้าหนี้ต้นงวดแล้วก็ลบเจ้าหนี้ปลายงวดเนาะซึ่งคำตอบออกมาเนี่ยมันก็ต้องได้96,000เหมือนกันนะครับโอเคเนาะอันนี้เคลียร์นะครับโอเคทีนี้ไปอย่างเร็วๆนะครับที่เหลือเนี่ยหลักการก็จะคล้ายๆซ้ำๆกันแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อความง่ายเราก็เลยทำไมครับแต่งโจทย์ให้ง่ายๆเลยว่า DL MOH แล้วก็ตัว S&A เนี่ยทำไมครับทั้งหมดเนี่ยถูกจ่ายในเดือนนั้นเลยนั่นก็แปลว่าเราไม่มีพวกค่าแรงค้างจ่ายค่าใช้จ่ายค้างจ่ายไม่มีเลยนะครับเพราะว่าเราถือว่าเราทำมาแล้วตั้งแต่ตัวเลยครับตั้งแต่ cash collection เนาะแล้วก็มาถึงฝั่งของเราบ้างที่ฝั่งเป็นจ่ายคือฝั่งของ direct material เพราะฉะนั้นตรงนี้เอาเพื่อความง่ายแล้ว DL เราบอกว่าอะไรครับเราใช้10ชั่วโมงสำหรับ1หน่วยเนาะแล้วก็ค่าจ้างคือ1เหรียญต่อ1ชั่วโมงโอเคเพราะฉะนั้นเราก็เหมือนเดิมเอามาจาก require production นะครับของไอตัวนี้ที่เราทำไปแล้วเนาะ require production ตัวนี้นะครับเท่าไหร่ครับเดือนเมย์ก็ขอไปครับเดือนเอพริลเนาะก็อันนี้ก็ลอกเลย1,000 2,000 2,001อันนี้ก็ลอกมานะครับก็มาคูณเวจเนาะว่า
ไอตัวค่าจ้างเนี่ยกี่เหรียญต่อชั่วโมงนี้มัน10 เหรียญเนาะเท่ากันตรงนี้ขออภัยครับเราสลับเนาะนิดนึงเนาะตรงนี้ต้องอย่างนี้เนาะก็คือเนี่ยใช้10 ชั่วโมงต่อ1 หน่วยใช่ไหมครับก็คืออันนี้คูณ10แล้วต่อชั่วโมงเนี่ยค่าจ้างเท่าไหร่ก็คือคูณเข้าไปซึ่งเพิ่นว่าอันนี้ชั่วโมงหนึ่งมัน1 เหรียญก็เลยคูณ1โอเคนะครับเนื่องจากว่านี่อย่างที่บอกแล้วมันจ่ายในเดือนนั้นเลยเนาะแต่จ่ายในเดือนที่ผลิตเนี่ยครับจ่ายเดือนที่ผลิตไม่มีค้างจ่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเอายอดตัวนี้มาใส่ได้เลยเนาะเป็น cash disbursement โอเคไหมครับเนี่ยทำมาไกลแล้วเนาะเห็นไหมเราทำมาตั้งแต่อะไรครับ cash collection เนาะฝั่งรับมาดูที่ฝั่งผลิตบ้างผลิตต้องผลิตกี่หน่วยนะครับแล้วเราก็ดูซิ DM ต้องซื้อเท่าไหร่นะแล้วก็ไปที่การจ่ายเงินว่าจ่ายให้ DM เท่าไหร่จ่ายให้ DL เท่าไหร่เนี่ยมาไกลแล้วทีนี้ฝั่ง MOH บ้าง MOH เนี่ยครับเนื่องจากว่าเขาจะไม่เหมือน DM กับ DL เนาะคือ DM กับ DL เนี่ยโอเคมันเป็นชื่อเป็น direct ซึ่งสองคนนี้เขาเป็นอะไรครับเขาเป็นผันแปรอยู่แล้วถูกไหมครับสังเกตนะพวกเนี้ยเป็นผันแปรถูกไหมครับเพราะมันขึ้นอยู่กับจำนวนหน่วยแต่ถ้าเป็น MOH เนี่ยมันจะมีทั้งส่วนที่เป็น fix กับ variable มันจะมี2ส่วนใช่ไหมก็มาดูกันเราบอกว่า variable เนี่ย15 เหรียญต่อหน่วยตรง variable เนี่ยครับก็เหมือนเดิมเนาะคือเราต้องเอาข้อมูลจาก require production เนี่ยครับว่าโอเคอย่างเดือน April เนี่ย 1,000 หน่วยใช่ไหมก็ 1,000 คูณเลยครับเขาบอกว่า15 เหรียญต่อหน่วยใช่ไหมก็คูณ15เข้าไปนะครับแต่ fix เนี่ยโอเคเขาบอกว่า fix 20,000เนาะก็ใส่ไปเลย 20,000 นี่ง่ายๆนะครับใส่ 20,000แต่ใน fix เนี่ยเขาบอกว่าอะไรครับข้อ3เนาะเขาบอกว่าค่าเสื่อม 2,000 เหรียญเนี่ยถูกรวมอยู่ใน 20,000 นั้นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเป็นเงินสดจ่ายเนี่ยทำไมครับค่าเสื่อมถือว่าเป็น non cash expense ถูกไหมต้องลบออกเพราะเงินสดมันไม่ได้ไหลออกไปจริงๆถูกไหมครับเนี่ยก็เลยลบออก 2,000 เนาะตรงนี้ลบออก 2,000เพราะฉะนั้นเราก็ได้ตัวเลขมาเนาะโอเคสรุปแล้วเราจ่ายให้ MOH เท่าไหร่บ้างในแต่ละเดือนโอเคนะครับแล้วก็อย่างที่บอกแล้วที่มันทำอย่างนี้ได้เลยเพราะอะไรครับเพราะเขาบอกว่านี่ไงครับทั้งหมดเนาะถูกจ่ายในเดือนนั้นเลยก็เหมือนเดิมก็คือไม่มีค้างจ่ายนั่นเองนะครับเพราะนั้นหลักการก็ไม่ต่างกับเมื่อกี้นี้มากถูกไหมครับแต่แค่ว่าเราแยกมาเป็น variable กับ fix แล้วก็อย่าลืมเรื่องของ non cash expense ด้วยนะครับทีนี้เราก็มาหากันเนาะ unit product cost ซึ่งอันนี้เราขอให้หาเป็นมันเนี่ยมันแล้วแต่โจทย์แล้วว่าเขาจะให้เราคำนวณต้นทุนอย่างไรนะครับเราขอให้แยกเป็นรายเดือนเพื่อที่ตัวเลขมันจะได้สวยๆหน่อยนะครับไม่งั้นตัวเลขมันจะเละเนาะ MOH rate เนี่ยก็คืออะไรครับเดือนเมษายนเนาะคือใช้เลยครับ budget MOH เนาะหาร budget DLH ซึ่งเนี่ยหลายคนจะงงนะว่าเอ๊ะทำไมมัน 35,000 เมื่อกี้ 33,000 ก็อย่าลืมนะครับว่า 33,000 เนี่ยมันคือใช้เกณฑ์เงินสดถูกไหมก็คือลบค่าเสื่อมออกไปแล้วแต่ค่าเสื่อมเนี่ยมันเป็นต้นทุน MOH ที่เกิดขึ้นจริงๆก็เลยต้องบวกกลับเข้าไปด้วยถูกไหมเพราะนี่คือ MOH จริงๆที่เป็นตามเกณฑ์คงค้างไม่ใช่เกณฑ์เงินสดถูกไหมครับก็เลยบวกค่าเสื่อมเนี่ยแม่เราบอกแล้ว add depre back ก็คือบวกค่าเสื่อมกลับเข้าไปเนาะก็ไม่มีอะไรครับตรงนี้ก็แค่ว่าเอาตัว MOH เนาะที่เป็นบัดเจ็ตหารกับบัดเจ็ตที่เป็นอะไรครับ DLH เนาะอ่าว่าเดือนนี้ใช้กี่ชั่วโมงเนาะอย่างเดือนเมษายนใช้ 10,000 ชั่วโมงเดือนพฤษภาคมใช้ 25,000 ก็นี้ก็ตามนั้นเลยนะครับโอเคเนาะทีนี้ก็มาหา unit product cost กันนะครับพอเรารู้แล้วเนาะว่าต่อ1 DLH เนี่ยใน MOH เนี่ยมันใช้กี่เหรียญเนี่ยก็มาดูว่าโอเคแล้วฉะนั้นเนี่ย1 unit มันใช้กี่ DLH ล่ะคือ10ถูกไหมก็ได้ว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุน MOH ต่อ product cost 1 หน่วยคือ35 เหรียญอันนี้ตามทันนะครับเราก็เลยมาดูต่อว่าโอเคอย่างเมื่อกี้เนาะ DMDL ไปเท่านี้ก็นี่ก็หลักการเหมือนเดิมนะครับหลักการเหมือนตอนที่เราหาในตอนเรียนบัญชีต้นทุนนั่นแหละว่าต้นทุนเนาะ DM เนี่ยเท่าไหร่ใช่ไหมครับต่อกิโลนี้แล้วเราดูซิว่า1 หน่วยใช้กี่กิโลกรัมวันนี้ค่าแรงทางตรงก็เหมือนกันเนี่ย1 ชั่วโมงในงานทางตรงใช้1 เหรียญถูกไหมครับแต่ว่าใน1 หน่วยเนี่ยใช้10 ชั่วโมงในงานทางตรงเนาะโอเคเพราะฉะนั้นก็ได้ว่า unit product cost ก็คือ DM บวก DI บวก MOH โอเคทีนี้มาดูต่อที่ฝั่งอะไรครับ S&A SA ก็เหมือนกับอะไรครับหลักการเหมือน MOH นั่นแหละคือเขาจะมี fix กับ variable ด้วยถูกไหมก็เหมือนเดิมอันนี้เราขอไม่พูดซ้ำแล้วนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะว่าค่าเสื่อมเนี่ยค่าเสื่อมที่เป็น MOH กับค่าเสื่อมที่เป็น S&A คนละตัวกันใช่ไหมครับเพราะถ้าค่าเสื่อมที่เป็นของ MOH เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ถาวรที่เกี่ยวกับการผลิตใช่ไหมครับพวกโรงงานเครื่องจักรทั้งหลายแหล่แต่ถ้าเป็น S&A เนี่ยครับค่าเสื่อมในส่วนนี้เขาจะเกี่ยวข้องกับ
ในเชิงบริหารถูกไหมครับเช่นอาคารสำนักงานอย่างเงี้ยอุปกรณ์สำนักงานพวกนี้ครับจะเป็นค่าเสื่อม S&A ก็อย่าลืมลบกลับเข้าไปด้วยเนาะเวลาหาเกณฑ์เงินสดออกมาอันนี้หลักการเหมือนเดิมเราขอไม่พูดซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่เราหามาเนี่ยครับเราก็เลยได้นะว่าโอเคสรุปแล้วเนี่ยเงินสดจ่ายทั้งหมดเลยเนี่ยเนาะที่เราจ่ายไปเนี่ยทั้ง DM DMH แล้วก็ S&A เนี่ยเป็นเท่าไหร่เนาะ total cash disbursement เพื่ออะไรครับเพื่อเราจะมาทำ cash budget นั่นเองเนาะซึ่ง cash budget เนี่ยอาจจะไม่เหมือนที่เรา format อาจจะไม่เหมือนที่เราเรียนในห้องนะ format แต่หลักการเหมือนกันนะครับก็คือเอาต้นงวดเนาะใช่ไหมต้นงวดบวกกับที่เก็บเงินได้แล้วก็ลบกับที่จ่ายเงินไปซึ่งตรงนี้มันจะเป็น ending แต่ว่าทำไมครับต้องดูด้วยนะว่ามันตรง ending เนี่ยมันทำไมครับจริงๆแล้วมันถ้าในห้องเรียนเนาะเขาจะบอกว่าเป็น excess หรือว่า deficiency ถูกไหมครับถ้า excess แสดงว่าเงินสดเรายังมีอยู่ถูกไหมแต่ถ้า deficiency แสดงว่าเงินสดเราติดลบซึ่งตรงนั้นนะครับเป็นส่วนที่เราไม่ได้แต่งโจทย์ในข้อนี้ก็คืออะไรครับเรามองตรงนั้นทุกคนไปอ่านเองต่อได้นะก็คือมันเป็นแค่เรื่องของการ financing ว่าถ้าเกิดเงินสดเรามีไม่พอเนี่ยเราต้องวางแผนจะหาเงินอย่างไรเนาะถูกไหมเพราะนี่ไงครับเพราะว่าชื่ออะไรครับชื่อของไม่ใช่ชื่อสินิยามของ master ตัว budgeting เนี่ยก็บอกอยู่แล้วนะว่านอกจาก acquiring แล้วเนี่ยยังมีการ financing ด้วยถูกไหมครับคือเราจะได้ดูนะว่าเฮ้ยถ้าเกิดเงินสดเราไม่พอเนี่ยเราต้องไปเตรียมจัดหามาอย่างไรบ้างถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนาะถ้าเป็นในที่เราเรียนเนี่ยมันจะตรงเนี้ยมันจะเป็น excess cash หรือว่า deficiency cash แล้วก็ต้องไปดูเนาะว่าโจทย์เขาจะมีกำหนดนะครับว่าถ้าข้อนั้นเขามีกำหนดเนาะว่าเอ้ยอย่างเช่นเรามีตั้งค่าไว้ว่าในตั้งค่าเรามีเงื่อนไขว่าเอ้ยเงินสดเราเนี่ยตอนปลายเดือนเนี่ยต้องมีเหลืออย่างน้อย50,000 เหรียญสมมุตินะครับอย่างเงี้ยแสดงว่าอะไรครับเดือน April เนี่ยมีไม่พอเนาะเพราะปลายงวดมีแค่26,000เองต้องมี50,000ใช่ไหมครับแล้วเราบอกว่าโอเคเพราะฉะนั้นเราไปกู้มาสมมติเรากู้มา40,000นะครับโอเคตรงนั้นเป็น financing นั่นก็แปลว่าปลายงวดของตัว April จริงๆเนี่ยมันจะเปลี่ยนจาก26,000เป็น66,000ถูกไหมครับเพราะเราไปกู้มาเนาะแล้วทีนี้ก็แล้วแต่โจทย์แล้วว่าเงื่อนไขการถ่ายถอนเขาเป็นอย่างไรเนาะเช่นเขาบอกว่าโอเคกู้มา40,000เดือน April เนี่ยแล้วพอเดือนเมษเนี่ยก็ไปจ่ายตอนสิ้นเดือนสมมติจ่ายเพื่อชำระเงินกู้เนี่ยถ่ายถอนเงินต้นคืนแล้วก็ดอกเบี้ยสัก5,000อันนี้ก็แล้วแต่นะครับเพราะนั้นก็ตัวนี้หลักการเหมือนเดิมแล้วเห็นไหมครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรโอเคเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับพอเราทั้งหมดทั้งมวลเนาะบัดเจ็ตเราเตรียมหมดแล้วเนี่ยเราก็เลยมาเตรียมตัวที่เป็นบัดเจ็ตสำหรับ financial statement หรือว่างบการเงินได้ซึ่งจริงๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นแค่2งบนี้เนาะแต่ว่าเนื่องจากที่เราเรียนแบบพื้นฐานนะครับเราก็เลยทำแค่งบกำไรขาดทุนแล้วก็งบฐานะการเงินซึ่งเราขอทำตัวงบกำไรขาดทุนก่อนแล้วกันนะครับอย่างเดือน April เนี่ยโอเคเนาะแน่นอนงบกำไรขาดทุนเนี่ยแล้วแต่เราอีกจะทำแบบไหนแต่อันเนี้ยในที่นี้เราขอทำตาม textbook เนาะคือทำเป็นแบบอะไรครับ traditional แต่จริงก็อย่างที่บอกแล้วเนาะไม่จำเป็นว่าต้องทำแบบนี้นะครับจะทำแบบอะไรครับแบบอื่นๆก็ได้เช่น variable อย่างเงี้ยก็แล้วแต่เราตามสะดวกเนาะเอาตามที่ท่านสะดวกนะครับโอเคถ้าเกิดทำตามเป็น traditional เนี่ยก็ต้องเริ่มต้นด้วยเลยครับ sales เนาะซึ่งจริงๆมันไม่ว่าจะทำแบบไหนก็ต้องเริ่มต้นด้วย sales อยู่แล้วแหละสำหรับงบกำไรขาดทุนถูกไหมครับที่เป็นตัวธุรกิจผลิตหรือว่าซื้อขายเนี่ยเนาะ sale เนาะเดือน April นะ budget sale ก็นี่ก็มาจาก budget sale ถูกไหมครับ1,000 หน่วยเนี่ยคูณ120 เหรียญถูกไหมต่อหน่วยก็ได้ว่าเซลล์120,000คอสกูโซเราดูกันมาจากไหนตรงนี้แหละเป็นประเด็นเนาะที่เราบอกให้ใช้ไฟโฟเนี่ยตัวเลขจะได้สวยเนาะเราบอกว่าอะไรครับเดือนนี้เราขายทั้งหมดกี่หน่วยครับ 1,000 หน่วยใช่ไหมเอ่ยแต่ว่า finish good เนี่ยต้นงวดเรามี200หน่วยแปลว่าถ้าเป็นไฟโฟเนี่ยต้นทุนตรงนี้ครับ200หน่วยมันถูกเตะออกไปก่อนถูกไหมครับเราเลยเขียนนี่ไงครับว่า200หน่วยเนี่ย200 units เนี่ย from beginning finish good ถูกไหมครับตรงนี้คือ10,000ก้อนแรกนั่นเองเนาะที่ถูกเตะไปก่อนเพราะว่าตรงเนี้ยไอ้10,000ที่แสดงตรงเนี้ยมันคือราคาทุนถูกไหมครับมาจากราคาทุนนั่นเองใช่ไหมตรงเนี้ย10,000ก็เตะไปก่อนทีนี้ที่เหลือเนี่ยทำไมครับเราก็บอกว่าโอเคอีก800หน่วยเนาะ800หน่วยมาจากในเดือนนี้ก็คือเดือน April ซึ่ง April เนี่ยเราคำนวณมาแล้วนะว่า unit product cost เนี่ยตรงไหนครับที่คำนวณมาท่อนเมื่อกี้นี้ไงใช่ไหมครับเนี่ยตรงเนี้ย65ต่อหน่วยนะครับตรงเนี้ย800หน่วยใช่ไหมเราก็เลยเอาบวก800คูณ65เข้าไปเนาะนี่อันนี้ทบทวนเล็กน้อยเรื่องไฟโฟนะครับก็ได้ว่าโอเคคอร์สกุโซ62,000เนาะลบออกมากันก็ได้กันเลยครับ gross profit กำไรขั้นต้น58,000S&A ก็คือเดือน April เนี่ย19,000เนาะแต่เราบอกว่าบวก 1,000 ด้วยซึ่ง19,000เนี่ยแสดงว่าอะไรครับมาจากตรงนี้เนาะเงินสดจ่ายสำหรับ S&A ในเดือน April 19,000แต่หรือบวกค่าเสื่อมกลับเข้าไปด้วยค่าเสื่อมบวกเข้าไปอีก 1,000นะครับ
ก็ได้เป็น 20,000 ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราได้ว่าโอเค NOI ของเราเนาะ Net Operating Income เนี่ยมันก็คือ 38,000 ซึ่งข้อนี้อย่างที่เราบอกแล้วเผอิญว่าเราทำไมครับไม่มีอย่างอื่นเลยเนาะไม่มีกำไรกับทุนและได้ค่าใช้จ่ายอื่นบาทั้งหลายแหล่ไม่มีดอกเบี้ยจ่ายไม่มีผลจ่ายนู่นนั่นตรงเนี้ยมันก็เลยเป็น Net Income ได้เลยเนาะแต่เราขอไม่เขียนเพราะเดี๋ยวกลัวคนเข้าใจผิดนะครับเพราะจริงแล้วตามหลักแล้วเนี่ยตรงเนี้ยมันต้องถือเป็น Net Operating Income เนาะมันไม่ใช่ Net Income แต่ว่าเพิ่นว่าข้อนี้มันเท่ากันเพราะว่าโจทย์เราให้แบบง่ายๆก็คือไม่มีรายการอื่นๆเลยเนาะโอเคทีนี้มาดูงบฐานะการเงินกันต่อนะครับอ่ะสินทรัพย์เนาะฝั่งสินทรัพย์ฝั่งซ้ายของสมการบัญชีก็คืออะไรครับก็ลอกมาเลยนอกจากตัวที่เราได้แคชก็คือมาจากอะไรครับแคชบัดเจ็ตนั่นเองนะว่าปลายงวดเหลือเท่าไหร่นะครับอุ้ยเมื่อกี้เป็นไหนหน้าเมื่อกี้นี้เนี่ยเนาะปลายงวดเรา ending cash เท่าไหร่ 26,000 AR ลูกหนี้มาจากไหนล่ะก็มาจากอะไรครับมาจาก cash collection นั่นเองเนาะตรงที่ยังเก็บเงินไม่ได้ซึ่งเดือนนี้เราขายเท่าไหร่เราขาย 1,200 หน่วยใช่ไหมไม่ใช่ 1,200 หน่วยสิขอไปครับ 1,000 หน่วยถูกไหม1,000 หน่วยแต่เราขายราคา120ไม่ใช่ง่ายเลยเนาะไม่ต้องงงเราดูนี่ก็ได้เดือนนี้ขาย120,000ถูกไหมครับแต่เก็บเงินได้แค่ 50%เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกหนี้ปลายงวดเนี่ยมันก็ต้อง120,000คูณ 50% เนาะก็ make sense ก็ได้ 60,000นะครับบางคนถามต้นงวดไปไหนก็ต้นงวดเราจ่ายไปแล้วไงครับถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็เหลือแค่ปลายงวดของเราคืออะไรครับข้อนี้นอกจากจะบอกว่าเราเก็บเงิน 50% ของเดือนที่ขายนะตอนนั้นพูดง่ายว่าสมมติเราขายเดือนเมษาเก็บเงินไปแล้ว 50% เดือนเมษาแปลว่าที่เหลือก็คือจะเป็นยังไม่เก็บเงินเนาะซึ่งตรงที่ไม่เก็บเงินตรงนั่นแหละคือลูกหนี้ปลายงวดนั่นเองนะครับฟินิชกู๊ดก็เหมือนเดิมเนาะเดือนนี้เราผลิตเท่าไหร่ผลิต 1,000 หน่วยใช่ไหมครับไม่ใช่ 1,000 หน่วยสิดูง่ายๆเลยดีไซน์เนาะ ending finish good แล้วกลายให้มันเหลือกี่หน่วยครับ200 หน่วยก็คือ200 หน่วยนั่นเองเนาะแล้วก็คูณกับ unit product cost ซึ่งในเดือนนี้เราได้65 เหรียญใช่ไหมครับก็คูณไปก็ได้ 13,000ทีนี้แยกมานะ raw materials ก็เหลือเหมือนกันเนาะเหลือ200 กิโลถูกไหมครับเป็นไปตามที่เราต้องการเนาะ200 กิโลกรัมนะครับซึ่ง raw mat เราซื้อมาในราคาเท่าไหร่ครับ20 เหรียญก็200คูณ20ก็ได้ 4,000 fixed asset เนาะต้นงวดเนี่ยราคาทุนไม่ต้นงวดราคาทุนต้นงวด net book value เป็น 100,000 ถูกไหมครับแต่เราบอกว่าเรามีค่าเสื่อมเนี่ย 2,000 นี่มาจาก MOH ถูกไหมส่วน 1,000 มาจากตัว S&A เพราะฉะนั้นเราได้ว่าปลายงวดเนี่ย net book value ก็เลยเป็นเท่าไหร่ครับ 97,000 เบ็ดเสร็จออกมาฝั่งซ้ายทำการบัญชีได้ 200,000 ทวนพอดีเป๊ะอุ้ยคำตอบสวยงามมากเลยใครคิดโจทย์เนี่ยเก่งจังเลยคิดโจทย์เก่งจังเนาะใครมาฝั่งขวาบ้างเนาะเจ้าหนี้และสูงถือหุ้นเจ้าหนี้การค้าก็เหมือนเดิมเนาะเดือนนี้เราซื้อเท่าไหร่ครับเราซื้อ 20,000เนาะซื้อวัตถุดิบ 20,00020,000ไม่ตายแล้วเฉลยผิดเยอะจังเดี๋ยวต้องขอแก้ก่อนที่จะโพสต์ใหม่ละ24,000ขออภัยนะครับก็ว่าอยู่ตัวเลขแปลกๆเดือนนี้เราซื้อเท่าไหร่ซื้อ 1,200 กิโลกรัมใช่ไหมครับกิโลกรัมละ20 เหรียญแต่เราจ่ายเงินแค่10%เพราะฉะนั้นที่เหลือแค่10%ที่เหลือยังไม่จ่ายก็เลยเป็นเจ้าหนี้ไปงวดนั่นเองเนาะบางคนถามต้นงวดล่ะก็เหมือนเดิมต้นงวดคือเราจ่ายไปแล้วก็เลยหายไปใช่ไหมครับ AP เจ้าหนี้12,000หุ้น3 วันเราไม่มีรายการค้าที่เกี่ยวข้องเลยก็เลย100,000เหมือนเดิมเพราะไม่ได้มีออกเพิ่มไม่ได้มีซื้อคืนกำไรสะสม RE คือต้นงวดเนาะบวกกับกำไรสุทธิซึ่งอย่างที่เราย้ำแล้วเผอิญข้อนี้มันเท่ากับ NOI พอดีคือ 38,000ใช่ไหมครับก็ได้เป็น 88,000สุดท้ายฝั่งขวามันต้องเท่าฝั่งซ้ายเนาะฝั่งขวาก็ได้200,000เหมือนกันซึ่งต้องเท่ากันถ้าไม่เท่ากันก็แปลว่ามันผิดนะครับโอเคทีนี้เดือนเมย์ล่ะเดือนเมย์ก็เหมือนเดิมขอพูดไปอย่างเร็วๆนะครับเดือนเมย์เนี่ยเซลล์เท่าไหร่ครับ240,000ใช่ไหมก็2,000 หน่วยคูณ120คอร์สคูโซก็เหมือนเดิมไฟโฟ200 หน่วยจากต้นงวดออกไปก่อนนะครับก็เป็น 20,000ถูกไหมโอ้โหไม่ใช่นี่หว่าต้องเป็น13,000สิไม่ไหวเลยผิดเยอะอย่างนี้ผิดเยอะอย่างนี้เดี๋ยวนะครับสงสัยอาจจะเกิดจากการก๊อปวางแล้วมันลืมแก้เนาะ13,000
ตรงนี้จะปล่อยผ่านเลยหรือเจก็ปล่อย นะครับเอานี้โอเคทุกคนคงเก็ตแล้วเนาะโอเคตัวเลขตรงนี้เดี๋ยวเอิญเครื่องคิดเลขไม่ได้อยู่ตรงนี้ด้วยสินะไม่เป็นไรเครื่องคิดเลขอยู่นี้ก็ขอคิดตรงนี้สดๆเลยอ่ะโอเคเนาะเดือนนี้เราขาย 2,000 หน่วยถูกไหมครับ200 หน่วยตรงนี้ต้องออกไป 13,000ซึ่งก็มาจากตัวต้นทุนที่เราได้มาเนาะใช่ไหม13,000จากไหนเอ่ยก็จากนี่ไงครับตรงนี้ต้องออกไปก่อนเนาะ13,000แล้วที่เหลือเนี่ยอีก 1,800 หน่วยมาจากที่ผลิตก้นนี้ซึ่งงวดนี้เราคำนวณแล้วว่าเราได้ยูนิตโปรดักต์คอสเนี่ย55ต่อหน่วยใช่ไหมครับคือ 1,800 คูณ55เพราะฉะนั้นเนี่ย55คูณ18เนาะก็ได้เป็น990ใช่ไหมครับเติม0 2ตัวก็เป็นเท่าไหร่ครับ99,000บวก13,000ได้เท่าไหร่ครับ112,000เนาะโอเคแสดงว่าเกณฑ์แรกคือมันทำถูกแต่ไม่ได้ว่าอย่างที่บอกน่าจะเกิดจากการก๊อปวางแล้วมันเลยทำให้ตัวเลขบางตัวเนาะลืมแก้นะครับโอเคได้กำไรขั้นต้นเท่าไหร่ครับ128,000อันนี้เร็วๆแล้วเนาะ S&A ก็โอเค29,000อย่าลืมบวกค่าเสื่อมด้วยคือ30,000ถูกไหมครับได้มาเป็น NOI 98,000งบการเงินเหมือนเดิม cash มาจากไหนครับมาจาก cash budget เนาะดูซิว่าปลายงวดเรามีเท่าไหร่นะครับ77,000 AR เหมือนเดิมเลยลูกหนี้ขายเดือนนี้240,000เก็บเงินได้ 50% ที่เหลือเก็บเงินไม่ได้ก็เลยเป็น AR ถูกไหมครับ Finish good ก็เหมือนเดิมเดือนนี้ผลิตเท่าไหร่ครับ 2,000 หน่วยใช่ไหมเดือนนี้ผลิตเท่าไหร่นะ 2,000 หน่วยถูกไหม 2,000 หน่วยอ่านี่เนาะ 2,000 หน่วยขายไปแล้ว 1,800เนาะ 1,800 ไปจากไหนคือตรงนี้จริงขาย 2,000 แต่ว่า200ที่ขายออกไปเป็นจากต้นงวดแล้วก็ที่ผลิตในงวดนี้มีแค่ 1,800ถูกไหมครับหมายถึงว่าส่วนที่ขายไป 2,000เนี่ย200มาจากงวดก่อนนู้นส่วนที่ขายออกไปที่มาจากการผลิตในงวดนี้มี 1,800เท่ากับว่าเราเลยเหลือ200หน่วยถูกไหมในปลายงวดรอแมททีเรียลก็เหมือนเดิมเนาะเราต้องการให้มันเหลือเท่าไหร่ครับ200กิโลกรัมฟิกแอสเซทเหมือนเดิมก็คือจากเมื่อกี้เนี่ยมัน 97,000 แล้วใช่ไหมก็ลดค่าเสื่อมต่อไปอีกก็เหลือ9,400,000นะครับคือราคาทุนลบค่าเสื่อมผสมเนาะฝั่งขวาก็เหมือนเดิมเจ้าหนี้เท่าไหร่ครับเดือนนี้เราซื้อมา 40,000 คูณ 50% เราได้เหมือนเดิมแล้วหุ้น3,000 100,000เพราะว่าไม่ได้มีการออกเพิ่มหรือซื้อคืนหรืออะไรก็ตามแต่กำไรสะสมก็ต้นงวดใช่ไหมครับ 88,000คือมาจากอันนี้แล้วก็บวกกับ NOI ซึ่งก็คือใน income พอดีมันก็เลยบวกกันได้ 98,000เพราะนั้นก็เลยได้186,000นะครับเท่ากันโอเคเนาะตรงนี้ทุกคนได้พอเห็นแล้วเดี๋ยวเราอาจจะไปปรับต้องขออภัยจริงเดี๋ยวเราจะไปปรับแก้เฉลยนะครับแล้วก็ค่อยโพสต์อีกทีหนึ่งเนาะโพสต์ใหม่โอเคทีนี้ครับเนี่ยก็เป็นคร่าวๆเนาะของบทนี้ซึ่งบทนี้จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วอะเรื่องมันคือการทำโจทย์ใช่ไหมครับแต่ประเด็นหลักอย่างที่เราย้ำแล้วเนาะบทเนี้ยสิ่งสำคัญที่เราอยากจะย้ำเนี่ยย้ำในเรื่องของการเข้าใจวิธีการหรือว่าหลักการมากกว่าว่าการที่เราจะทำ master budgeting เนี่ยซึ่งถ้าแปลง่ายเป็นแปลเป็นไทยนะมันคืองบประมาณหลักถูกไหมครับการที่ทำงบประมาณหลักขึ้นมาได้เนี่ยเราต้องค่อยๆทำจากอะไรบ้างเนาะคืออย่างที่เราบอกแล้วมันขึ้นอยู่กับว่าเราอะเป็นธุรกิจที่มี main operation เป็นอะไรถูกไหมครับอย่างเช่นอันเนี้ยเป็นผลิตสินค้าเนาะก็เลยดูซิว่าเราเซลล์เท่าไหร่ล่ะเราจะบัดเจ็ตในการขายเท่าไหร่ถูกไหมครับก็ตอบไปที่ว่าโอเคแล้วจะต้องเหลือไปงวดอยากให้มีเหลือเท่าไหร่ล่ะถึงจะ optimal เนาะรู้แล้วว่าพอรู้เซลล์รู้ ending inventory ก็รู้ว่าต้องผลิตเท่าไหร่ใช่ไหมครับรู้ว่าต้องใช้ DM DLMH เป็นอย่างไรเนาะซึ่งข้อมูลพวกนี้ที่เราให้มาเนี่ยเป็นบัดเจ็ตทั้งหมดเลยนะครับพวกนี้ยังไม่มีอะไรเป็น actual เลยเนาะเป็นบัดเจ็ตทั้งหมดนะครับแล้วก็อย่างที่บอกพอรู้เซลล์ปุ๊บก็รู้ S&A ด้วยเนาะเพราะ S&A มันจะเกี่ยวกับเซลล์แต่ถ้า DM DLMH เนี่ยมันเกี่ยวกับ production นี้อย่างที่บอกอย่างงงเนาะ DM DLMH เนี่ยเนื่องจากเขาเป็น product cost มันเกี่ยวกับ production แต่ถ้าเป็น S&A ให้ดูที่อะไรครับดูที่ sales เนาะเพราะฉะนั้นก็รู้ต้นทุนบุ๊กก็จะรู้ว่าอะไรครับเรามีการจ่ายเงินเท่าไหร่ cash disbursement เนาะแล้วจะรู้ด้วยว่า cash collection เนี่ยจากเซลล์เป็นเท่าไหร่เนาะ2คนนี้มาเน็ตกันก็ได้ไปเลยครับ cash budget แล้วก็ต้องดูด้วยนะว่าเขามีเงื่อนไขหรือเปล่าครับว่าเช่นต้องมีเงินสดปลายงวดเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับถ้าไม่พอต้องอะไรครับต้องไปอะไรfinancing เพิ่มแล้วก็ค่อยไปดูต่อว่าโอเคเขามีการกู้กี่บาทนะครับ
ถ่ายถอนอย่างไรถ่ายถอนดอกเบี้ยเงินต้นอะไรก็ว่ากันไปเนาะตามแต่เงื่อนไขของโจทย์นะครับแล้วพอเราได้ cash budget ปุ๊บเราก็เลยมาทำเลยครับข้อมูลครบแล้วเราถึงจะเอาทั้งหมดที่อยู่ข้างบนเนี่ยมาทำตัวงบการเงินได้เนาะซึ่งก็อย่างที่ย้ำแล้วว่าไม่ได้จำเป็นต้องมีแค่2งบนี้นะครับยังมีงบกระแสเงินสดก็ได้เนาะที่เป็นบัดเจ็ตหรืองบการเปลี่ยนแปลงส่วนหรือหุ้นก็ได้เช่นกันเนาะประมาณนั้นโอเคนะครับอันนี้คือบท Master Budgeting เนาะหวังว่าทุกคนอาจจะพอเข้าใจไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับบทนี้เดี๋ยวเราจะโพสต์โจทย์ให้อีกทีนะครับแล้วก็เฉลยอีกทีนะเพราะว่าอันนั้นมีข้อผิดพลาดเล็กน้อยไม่เล็กน้อยละหลายจุดเลยเจเอ้ยต่อมานะครับมาดูที่บทต่อมาเนาะบทที่9 Flexible Budget บทเนี้ยครับเริ่มต้นง่ายๆเลยเนาะก็คือประเด็นของเราเนี่ยจากเมื่อกี้นี้ต่อเนื่องกันเลยนะครับชื่อบทนี้คืออะไรครับ Flexible Budget and Performance Analysis เนาะก็คืองบประมาณยืดหยุ่นและการวิเคราะห์สมรรถนะหรือว่าผลการดำเนินงานประมาณนั้นถูกไหมครับที่เราอยากจะถามง่ายๆนี่คืออะไรครับเมื่อกี้เนี่ยเราเรียนเรื่องบัดเจ็ตไปถูกไหมครับในการทำบัดเจ็ตทีเนี้ยพอเราเกิดขึ้นจริงเนี่ยคือ actual ถูกไหมครับเราอยากจะเปรียบเทียบว่า actual กับบัดเจ็ตเนี่ยอะไรดีกว่าล่ะใช่ไหมสมมุติในแง่ของต้นทุนบ้างสมมติเราบอกว่าต้นทุนเนี่ยครับเราบอกว่าอะไรครับแพลนของเราคือเท่าไหร่ครับต้นทุนเนี่ยต้องมี100เหรียญแต่ปรากฏว่าเกิดขึ้นจริงเนี่ยดันมี120แบบนี้เราสามารถสรุปได้ไหมครับว่าของจริงแย่กว่าไม่ได้ถูกไหมครับเพราะอะไรเอ่ยบางคนตอบไวนะไม่ได้เพราะว่าคืออย่างที่เราบอกแล้ว100เหรียญที่เป็นแพลนเนี่ยอาจจะมาจากอะไรครับเราอาจจะวางไว้ว่าเราต้องทำไมครับต้นทุนเนี่ยสมมติเราอาจจะบอกว่าเป็นธุรกิจซื้อขายง่ายๆเราจะวางให้เราขาย20หน่วยแล้วก็เลยมีอะไรครับคอร์สเนี่ย20หน่วยเนาะดูซิว่าเราซื้อ20หน่วยเนาะแล้วก็ราคาที่เราวางไว้เนี่ยคิดว่าจะซื้อหน่วยละ5เหรียญแต่ปรากฏว่า actual จริงๆเนี่ยครับที่มันเป็น120เนี่ยเพราะว่ามันเกิดจากการที่เราซื้อหน่วยเยอะกว่าคือซื้อ30หน่วยเนี่ยแต่ว่าราคาแค่4เหรียญต่อหน่วยเองซื้อได้ในราคาที่ถูกกว่าเนาะแต่เผอิญว่าพอคูณแล้วเนี่ย actual มันนั้นมากกว่าแพลนเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือการที่เราเอาตัวเลขดิบๆมาเทียบกันเลยเนี่ยบางครั้งก็ไม่ได้บอกถูกไหมครับว่าเฮ้ย actual กับแพลนเนี่ยใครดีกว่าใครแล้วบางทีมันไม่ได้บอกด้วยว่าแล้วดีกว่าในมุมไหนล่ะแล้วความต่างเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรเราต้องค่อยๆไปหาสาเหตุนะครับไป identify the roots of variance นะครับก็คือผลต่างไปหาสาเหตุผลต่างให้ได้เนาะก็เลยมาที่อันนี้เนาะซึ่งจริงๆเทอมที่แล้วเนี่ยถ้าใครยังจำได้เนาะที่เราเรียนเรื่องการบัญชีต้นทุนมาตรฐานนะครับ standard cost accounting เนี่ย standard costing ขออภัย standard costing เนาะอันนี้จริงๆบทนี้มันไม่ใช่ standard costing เนาะแต่ว่ามันมีความใกล้เคียงกันเราเลยขออนุญาตเนาะยืมสัญลักษณ์มาใช้เพราะเรารู้สึกว่าส่วนตัวเนี่ยสัญลักษณ์เนี่ยมันอธิบายได้ค่อนข้างง่ายนะครับขอยืมมาใช้หน่อยเนาะก็คือฝั่งซ้ายนะครับ AQ คูณ AP คืออะไรครับคือปริมาณจริงคูณกับราคาจริงถูกไหมครับ actual quantity คูณ actual price ส่วนฝั่งขวาเนี่ย SQ คูณ SP เนี่ยคือเกิดจากอะไรครับปริมาณมาตรฐานเนาะคูณกับราคามาตรฐานซึ่งในบทนี้คือชื่อมันอย่างที่บอกแล้วมันไม่ใช่สัญลักษณ์นี้หรอกแต่ว่าอย่างที่บอกขออนุญาตขออนุญาตนะครับก็คือยืมมาใช้เพื่อความง่ายเนาะในการอธิบายนะครับส่วนตัวรู้สึกว่าไอการใช้สัญลักษณ์เนี่ยทำให้เราอธิบายได้เห็นภาพง่ายขึ้นนะครับหรือเปล่าเนาะ คิดไปคนเดียวเราต้องการหาผลต่างเนาะซึ่งเมื่อกี้เนี่ยการที่เราเอา100เทียบกับ120เลยตรงๆเนี่ยมันก็อารมณ์เหมือนกันเทียบ2หน่อเนี่ยซึ่งมันก็เทียบกันไม่ได้เนาะเพราะมันลบกันแล้วมันไม่ได้อะนะครับเราเลยมีเหมือนเขาเรียกว่าเป็นสะพานเชื่อมตรงกลางนะครับก็คือเราลองให้สะพานเชื่อมเนี่ยเป็น AQ คูณ SP ดูนะครับแล้วจะพบว่าอะไรครับเหมือนเดิมเลยตอนที่เรียนมา standard costing นะครับว่าเนี่ยถ้าลบกันเนาะ2คนเนี่ยทางซ้ายกับตรงกลางเนี่ยเราจะได้ว่าผลต่างเนี่ยคืออะไรครับดึง AQ มาดึงตัวร่วมมาเป็น AQ คูณกับ AP ลบ SP ถูกไหมฝั่งขวาคืออะไรครับตรงนี้เนาะสองนี้ลบกันดึงตัวร่วมมาได้เป็น SP คูณกับ AQ ลบ SQ เนาะแล้วสุดท้ายนะครับ2คนนี้มาบวกกันก็ได้เลยครับก็คือได้ผลต่างตัวนี้ถูกไหมคือพูดง่ายว่าเหมือนทำไมครับเหมือนตอนนี้เรากำลังทำไมครับผลต่างของเราคือตรงนี้เนาะซึ่งตรงนี้เหมือนวิเคราะห์อะไรไม่ค่อยได้เราก็เลยมาแยกนี่ไงครับแยกเขาเป็น2หน่อแล้วถามว่าแยกเขาได้อย่างไรเราแยกโดยการมีสะพานเชื่อมตรงนี้คือเป็นคนกลางนั่นเองเนาะในการเชื่อม2คนนี้ซึ่งคนกลางคนนี้แหละครับก็คืออะไรครับ flexible budget เนาะหรือว่างบประมาณยืดหยุ่นนั่นคือชื่อบทนี้นั่นแหละเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์นะครับระหว่างเรา3คนเนาะไม่ใช่3คนสิ2คนแล้วก็มีคนกลางมาก็เป็นคนที่3โอเคประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นบทนี้ก็มีโจทย์เหมือนกันนะครับเนาะเปิด2หน้าซึ่งบทนี้เป็นบทที่ค่อนข้างเล็กนะครับไม่มีอะไรมากแต่
ขอแค่ว่าระวังในการคิดนิดนึงอย่าเขาเรียกว่าใช้สติในการทำสักนิดนึงนะครับเพราะบางทีเราเองก็ยังทำผิดเลยบางทีแบบเผลอเนาะหรือว่ารีบทำอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องรีบทำนะครับค่อยๆทำไปเนาะเนี่ยนี่ข้อมูลนะครับเวลาเราให้โจทย์มาเนี่ยกรณีแรกกรณีที่มี cost driver ตัวเดียว cost driver ยังจำได้ไหมเอ่ยคือตัวขับเคลื่อนต้นทุนถูกไหมครับก็คืออย่างอันเนี้ยเราบอกว่าสมมุติเรามีจำนวนกระดาษเป็นตัวขับเคลื่อนต้นทุนเนาะว่าต้นทุนขึ้นอยู่กับกระดาษไว้ง่ายเราบอกว่า actual เนี่ย250 plan 300แสดงว่าอะไรครับเราคาดการณ์ว่าเราต้องใช้กระดาษเนี่ย300ใช้จริงแค่250เนาะมาดูกัน revenue คือรายได้ถูกไหมครับรายได้เราบอกว่า actual เนี่ย 1,000 เหรียญซึ่ง 1,000 เหรียญเนี่ยเกิดจาก250หน่วยคูณกับ4เหรียญแปลว่าตรงนี้ครับคืออะไรครับคือปริมาณจริงๆเนาะคูณกับราคาจริงๆส่วนแพลนเนี่ยตรงเนี้ยอันนี้เป็นสูตรเนาะเป็นสูตรก็คือมันต้องมีสูตรแล้วถ้าพวกเนี้ยถ้าเป็น variable เนี่ยจริงๆมันแล้วแต่เราเนาะเป็น variable เป็น fix เป็น mix อะไรก็ได้อันนี้เนื่องจากว่ามันเป็นสูตรนี้แสดงว่ามันเป็น variable ถูกไหมครับแปลว่า revenue เป็นแบบ variable ก็คือ 3Q เนาะเราให้เป็น 3Q แสดงว่าอะไรครับแพลนเนี่ย revenue เนี่ยสูตรในการคิดเนี่ยก็คือมาจากตัวปริมาณที่เราคาดว่าจะขายเนาะซึ่งก็คือจากอะไรครับคือแพลนนั่นเองเนาะแพลน300หน่วยคูณกับอะไรครับ3เหรียญเนาะเมื่อกี้พูดผิดไม่ใช่ขออภัยครับคือตรงเนี้ยขออภัยครับเมื่อกี้พูดผิดเล็กน้อยตรงเนี้ย 3Q เนี่ยเกิดจากการเป็นสูตรไหมครับแสดงว่าเราคาดว่ารายได้ที่เราวางแผนไว้เนี่ยถ้าเราใช้กระดาษสมมติเนาะ 3Q แปลว่าอะไรถ้าเราใช้กระดาษ1แผ่นเนาะเราจะได้รายได้3เหรียญเก็ตไม่เอ่ยซึ่งเราแผนว่าอะไรครับเราจะต้องใช้กระดาษ300แผ่นเพราะงั้นก็เลยกลายเป็นเท่าไหร่ครับ300เนาะคูณ3เหรียญเพราะงั้นรายได้ที่เป็นแพลนเนี่ยก็คือ900นั่นเองใช่ไหมครับทีเนี้ยฝั่งของต้นทุนบ้างเนาะก็คือสูตรนะครับซึ่งต้นทุนเนี่ยเราต้องแยกก่อนเนาะถ้าเรายังจำกันได้ต้นทุนเนี่ยถ้าเราแบ่งตาม cost behavior หรือว่าพฤติกรรมต้นทุนเนี่ยก็คือมันจะแบ่งได้เป็น3ประเภทหลักๆก็คือตัวแรกก็คือ variable cost คือต้นทุนที่ผันแปรตามจำนวนหน่วยหรือตามจำนวนกิจกรรมถูกไหมครับตัวที่2คืออะไรครับคือ fix คือต้นทุนคงที่เนาะไม่ว่ากิจกรรมจะกี่หน่วยต้นทุนนี้มันจะคงที่อีกตัวหนึ่งคืออะไรครับคือ mix ก็คือเกิดจาก variable บวกกับ fix ใช่ไหมครับโอเคทีนี้อย่างหน้าตาเงี้ย0.3 Q เนี่ยอันนี้เป็น variable เนาะเพราะว่าคือมันแปรผันตาม Q ถูกไหมครับ 0.3 Q โอเคเรามาดูกันก็แปลว่าอะไรครับ Q 300ถูกไหมก็คือ0.3คูณ300ก็ได้90ใช่ไหมต้นทุนค่าวัตถุดิบ labor ค่าแรงงาน 0.5 Q ก็ 0.5คูณ300เนาะก็ได้150อันนี้คือแผนบัดเจ็ตก่อนเนาะ selling and marketing นี่เป็น mix cost และก็คือมีทั้ง fix แล้วก็ variable เราเลยเรียกว่าเป็น mix cost ต้นทุนผสมใช่ไหมครับ200บวก0.2คูณ300ก็ได้เป็น260ใช่ไหม depre โอเคนี่เป็น fix เนาะ100 other cost 50โอเคนี่ก็เป็น fix เหมือนกันทีนี้ actual เนี่ยโจทย์ก็จะให้อยู่แล้วว่า actual เท่าไหร่ก็ตามนั้นไปนะครับทีเนี้ยที่เราหากันอยู่ในพวกเนี้ยมันเขาเรียกว่าเป็น planning budget ก็คือเกิดจากอะไรครับเกิดจากการเอาราคาที่เราแพลนไว้เนี่ยเนาะคูณกับปริมาณที่แพลนแต่เราต้องการจะหา flexible budget นะซึ่งหลักการก็เหมือนที่เราบอกไปเมื่อกี้นี้ตอนต้นถูกไหมครับว่าเราต้องมาทำตารางนี้ขึ้นมานะครับอันดับแรกก่อนเลยเนาะ revenue เนี่ยเท่าไหร่ครับ revenue เนาะ actual result เนี่ยก็คือ 1,000 ถูกไหมครับอันนี้ยกมาเลย planning budget เนี่ยก็คืออย่างที่เราบอกแล้ว300ที่เราแพลนไว้คูณกับ3ซึ่งเป็นไปตามสูตรที่เราแพลนไว้นะครับก็เลยได้900ทีนี้ flexible budget เนี่ยเราจะหาโดยการเอาปริมาณจริงๆคูณกับราคาที่แพลนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันก็เลยทำไมครับเอาปริมาณจริงๆเนาะปริมาณจริงคือ250หน่วยคูณกับราคาที่แพลนไว้ว่า3ถูกไหมครับเพราะงั้นก็เลยกลายเป็น250คูณ3ก็ได้750เนาะตรง variance ช่างมันก่อนนะครับเดี๋ยวเราพูดภายหลัง cost actual นี่ล็อกเลยไม่มีอะไรปัญหาส่วน planning budget ก็เราทำไปแล้วเนาะเมื่อกี้นี้ทีนี้ flexible budget ก็เหมือนเดิมคือเอาอะไรครับคือเอาตัวปริมาณจริงๆเนาะคูณกับราคามาตรฐานหรือราคาที่แพลนไว้นั่นแหละว่าง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยปริมาณจริงคือเท่าไหร่เอ่ยสำหรับ material ปริมาณจริงๆก็คือ250ถูกไหม actual เนี่ย250คูณ 0.3 ก็ได้75
ถูกไหมครับที่เหลือเหมือนเดิมแล้ว labor ก็0.5 คูณเลยครับ250เนาะคือราคาแพลนเนี่ยคูณกับปริมาณจริงๆส่วนตัวที่เป็นค่าเสริมเนี่ยไม่มีอะไรเพราะว่าค่าเสริมมันเหมือนกันเหมือนกับตัว planning budget ก็แสดงว่าอะไรครับตรงเนี้ยแสดงว่า flexible budget ไม่ budget flexible budget เนี่ยกับ planning budget เนี่ยเขาจะเหมือนกันถ้าเกิดว่าเป็น fixed cost แต่ถ้าเป็นตัว mix หรือ variable เนี่ยเขาจะไม่เหมือนกันโอเคเนาะจะบอกไม่เหมือนกันก็ไม่ใช่เขาจะไม่เหมือนกันถ้าเกิดว่าปริมาณจริงกับปริมาณแพลนไม่เหมือนกันถูกไหมแต่ถ้าเป็น fix เนี่ย flexible budget กับ planning budget เนี่ยที่ตัวที่เป็น fix cost เนี่ยมันจะเหมือนกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนาะเรามาหา variance กันซึ่งอย่างที่เราบอกแล้วจากเมื่อกี้เนี่ยครับ variance เนี่ยตรงเนี้ยฝั่งซ้ายเนี่ยครับสังเกตไหมมันคือ AP ลบ SP เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาจริงๆลบราคาที่แพลนถูกไหมครับก็แปลว่าอะไรครับก็แปลว่าตัวนี้คือผลต่างในเชิงของราคาเนาะส่วนฝั่งขวาเนี่ย AQ ลบ SQ คือผลต่างเชิงของปริมาณนั่นเองใช่ไหมครับทีนี้ที่เราให้หลักอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรครับเราตั้งว่าเป็นเมื่อกี้ตั้งว่าอะไรนะ A actual ขึ้นก่อนแพลนถูกไหมแสดงว่าถ้าสมมุติ actual ก่อนแพลนเนี่ยถ้ามันติดลบแปลว่า actual น้อยกว่าแพลนถูกไหมแต่ถ้าเป็นบวกก็แปลว่า actual มากกว่าแพลนก็ต้องค่อยไปดูต่อว่าแล้วแบบนั้นมันดีหรือไม่ดีล่ะเนาะซึ่งสัญลักษณ์ที่ใช้เนี่ยใช้เหมือนเดิมนะครับคือตัว F กับตัว U เนาะ F ก็คือ favorable น่าพอใจ F ไม่ใช่เกรดนะครับเกรดพวกเราต้องหวัง A เนาะF คือ favorable น่าพอใจ U ก็เหมือนกัน U ไม่ใช่ unsatisfied ที่แปลว่าไม่ผ่านเนาะ U คือ unfavorable คือไม่น่าพอใจเดี๋ยวมันก็แปลไม่น่าพอใจเหมือนกันนี่หว่าช่างมันเถอะนะครับแต่ความหมายไม่เหมือนกันเนาะอันนั้นเนาะใครคิดคนที่คิดชื่อตรงเนี้ยนะครับถ้า F ทั้ง U เนี่ยไม่ดีทั้งคู่เลยเนาะถ้า F ทั้ง U นี่ไม่ดีทั้งคู่เลยนะครับโอเคทีนี้มาดูที่ variance กันบ้างเนาะ variance เนี่ยอย่างเช่นดูเนาะ revenue เนี่ยเรื่องของการใช้จ่ายถูกไหมครับในเรื่องของราคานั่นแหละว่าง่ายตรงนี้แปลว่าอะไรครับแปลว่าสมมุติถ้าเกิดเราให้ปริมาณเท่ากันเนาะแต่ราคาไม่เท่ากันคือเป็นราคาจริงกับราคาแพลนแปลว่าตอนนี้ actual เรามากกว่า flexible budget ถูกไหมในเชิงของ revenue แบบนี้เราชอบไหมครับชอบถูกไหมก็เป็น F ก็เลยน่าพอใจนั่นเองเนาะทีนี้ถ้าเปรียบเทียบกันระหว่าง flexible budget กับ planning budget เนี่ยทำไมครับตรงเนี้ยราคาเท่ากันเนาะก็คือราคาเป็นแพลนแต่ต่างกันที่ปริมาณว่าตัวนี้ปริมาณจริงตัวนี้ปริมาณแพลนแปลว่าอะไรเอ่ยแปลว่าตอนนี้รายได้ของถ้าราคาเท่ากันแต่ปริมาณที่เราขายได้อะตอนเนี้ย flexible budget เนี่ยน้อยกว่าใน planning budget เพราะฉะนั้นผลต่างเราเลยเป็นตัว U ก็คือไม่น่าพอใจถูกไหมครับทีนี้ฝั่งต้นทุนบ้างฝั่ง cost เหมือนเดิม actual ทำไมครับ70 flexible budget 75ผลต่างตอนนี้เราผลต่างโฟกัสที่ราคาด้วยครับแปลว่าตอนนี้ปริมาณเท่ากันเนาะระหว่าง actual กับ flexible budget แต่เราทำแต่ราคาที่ต่อหน่วยเนี่ยแล้วตอนนี้เราทำได้ถูกกว่าถูกไหมเพราะว่า actual มันต่ำกว่า flexible budget แบบนี้ก็เลยเป็น F ก็คือน่าพอใจโอเคนะครับอันนี้เหมือนกันตรงเนี้ยราคาเท่ากันต่างที่ปริมาณอันนี้ปริมาณจริงอันนี้ปริมาณที่แพลนไว้แสดงว่าทำไมครับตรงนี้ต้นทุนเราน้อยกว่าแล้วใน flexible budget ก็แปลว่าปริมาณเนี่ยมันน่าพอใจถูกไหมครับก็เลยเป็น F เนาะชื่อก็อย่างที่บอกแล้วอันนี้ revenue หรือ spending variance คือเขาเรียกผลต่างราคาแหละว่าง่ายนะครับ activity ก็อย่างที่บอกให้เข้าใจง่ายคือมันในเชิงของปริมาณนะครับที่เหลือเนี่ย labor อะไรเงี้ยเหมือนกันนะครับหลักการเหมือนกันเนาะแต่ว่าโอเคอย่าง DP อย่างที่บอกแล้วเพิ่นว่า DP กับ other cost เนี่ยมันเป็น fixed cost มันเป็น fix เลยทำให้ทำไมครับตัว planning กับ flexible เนี่ยมันเลยไม่ต่างกันก็เลยไม่มี variance ซึ่งมันไม่จำเป็นต้องมี variance ถูกไหมครับถ้ามันเท่ากันก็คือ variance เป็นศูนย์นั่นเองคือไม่มี variance เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนทั้งหมดเลย total cost เนี่ยเบ็ดเสร็จทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย actual 570 flexible budget 600แปลว่าตอนนี้ actual น้อยกว่า30ก็พอใจถูกไหมครับก็คือ F ถ้าอะไรครับง่ายเนาะก็คืออะไรครับเรียง actual ก่อนแล้วก็ไป flexible แล้วก็ไป planning เนาะถ้าฝั่งต้นทุนเนี่ยถ้าตัวซ้ายน้อยกว่าตัวขวาเนี่ยมันก็จะพอใจถูกไหมแต่ฝั่งรายได้มันจะกลับกันแต่อันนี้เราไม่อยากให้เราจำนะครับเพราะเราอยากให้เราทำไมครับเราเข้าใจอยู่เนาะแต่ที่บอกคือที่เราเรียนแบบนี้เพื่อเรียงลำดับเพื่อสมองจะไม่ต้องมานั่งกลับสมองโอเคนะครับทีนี้ก็โอเค revenue ลบ cost เนาะ
ได้เป็น NOI Net Operating Income เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ทำไมครับตรง income เนี่ยมันก็จะเหมือน revenue แล้วเพราะ revenue ก็คือ income นั่นแหละถูกไหมครับไม่ใช่สิบอกว่า income ก็คือส่วนหนึ่งของ revenue ถูกไหมเพราะว่ากำไรคือรายได้นั่นแหละนะครับก็คืออะไรครับ actual มากกว่า flexible budget แบบนี้ก็พอใจถูกไหมครับ flexible ไม่ใช่ flexible นี่ขออภัย favorable พูดนานแล้วเบลอแล้วอันนี้ flexible มากกว่า planning ในส่วนของกำไรไม่ใช่มากกว่าน้อยกว่าเนาะ150กับ250อันนี้มากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยไม่พอใจก็เลยเป็น U โอเคนะครับอันนี้คือในกรณีที่มี cost driver เดียวถูกไหมสังเกตว่าต้นทุนเนี่ยเวลาผันแปรเนี่ยหรือว่ารายได้เนี่ยมันก็เลยขึ้นอยู่กับตัวขับเคลื่อนต้นทุนตัวเดียวแต่ถ้ามีหลายตัวล่ะ multiple cost driver ก็ไม่ยากนะครับหลักการเหมือนเดิมเลยสมมติอันนี้มี2ตัวขับเคลื่อนเนาะ Q1 Q2 นะครับแล้วก็มีสูตรมาให้เนาะก็หลักการมันเหมือนเดิมนะครับคิดไปตามนั้นเลยเนาะอย่างตัว revenue plan เนี่ย 1,000 คูณ Q1 บวก10 Q2 เนี่ยถ้าเป็น planning budget เนี่ย Q 1,000เนาะคูณ Q1 ที่เป็น plan ก็คืออะไรครับ5แล้วก็บวก60คูณ Q2 ที่เป็น plan คือ100ถูกไหมแต่ถ้าเกิดเป็น flexible ก็แค่เปลี่ยนจากอะไรครับเปลี่ยนจาก5เป็น7เนาะคือเปลี่ยนอย่างปริมาณเราย้ำแล้ว flexible budget กับตัว planning budget ต่างกันในแง่ของปริมาณถูกไหมแต่ถ้า flexible budget กับ actual เนี่ยจะต่างในแง่ของราคาใช่ไหมครับย้ำเนาะจะได้คล่องใจจะได้คล่องขึ้นใจนะครับอันนี้ก็เหมือนเดิม Q2 เนี่ยก็เปลี่ยนจากอะไรครับถ้าเกิดเป็น flexible เนาะเปลี่ยนจาก100เป็น120เพราะนี่เราขอไม่อธิบายซ้ำแล้วนะครับหลักการเหมือนเดิมเนาะที่เหลือก็คิดเลขต่อนะครับหลักสำคัญของบทนี้คืออะไรครับอย่าคิดเลขผิดก็พอเนาะเพราะบางทีเนี่ยเราก็เผลอเนาะลบผิดตัวลบอะไรเงี้ยนะครับเหมือนเดิมเลยมาถามดีกว่าเนาะถามทำไมจริงมันก็เขียนอยู่แล้วสมมติเนาะลบนี่ออกไปเนาะตึงทุกคนก็จำได้อยู่ดีนะเพิ่งลบไปไม่กี่วินาทีตึงนะครับถามหน่อย revenue เนี่ยเนาะ actual น้อยกว่า flexible แบบนี้พอใจไหมครับไม่พอใจเนาะก็คือไม่ F ไม่ใช่ F ก็คือ U เนาะ flexible น้อยกว่า planning ในตัวของ revenue ไม่ใช่น้อยกว่ามากกว่าวิเบอร์แล้วก็เป็น F ก็คือพอใจถูกไหมต้นทุนบ้างล่ะต้นทุนถ้า actual น้อยกว่าถ้า actual มากกว่า flexible ไม่พอใจถ้า flexible มากกว่า planning budget ไม่พอใจเช่นกันต้นทุนอันนี้ก็เหมือนเดิมเนาะขอลาไว้มาดูที่ตัวนี้เลยกันต้นทุนรวมถ้า actual น้อยกว่า flexible พอใจเนาะถ้า flexible มากกว่า planning ไม่พอใจเพราะฉะนั้น NOI เนี่ยโอเคมันเฉลยแล้วเนาะโอเคเพราะงั้นก็ตามนั้นนะครับทีเนี้ยหลายคนคงพอเข้าใจเนาะว่าหลักการทำอย่างไรซึ่งอย่างที่บอกเนาะตัวที่เป็นต้นทุน cost driver หลายตัวเนี่ยหลักการก็เหมือนเดิมเราเลยขอไม่โชว์ซ้ำเพราะว่ามันต่างกันแค่การคิดเลขแค่นั้นเองนะครับทีเนี้ยบทนี้เนื่องจากว่าชื่อบทคือ flexible budget and performance analysis เนาะเราจะวิเคราะห์ได้อย่างไรล่ะก็อย่างที่บอกครับต้องมาวิเคราะห์นะว่าโอเคถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าตัวเนี่ยกำไรของเราเนี่ยที่มันเป็น U เนาะในเชิงคือตัวนี้เวลาเทียบนะสมมติเทียบง่ายๆเนี่ยกำไรของจริง2,500ของ planning budget 1,300เนาะคือตอนแรกที่เราตั้งคำถามไว้ตอนแรกว่าเทียบกันได้ไหมอย่างนี้แปลว่าของจริงเนี่ยกำไรมันดีกว่าตัว planning budget 1,200เนี่ยถูกไหมครับซึ่งมันก็ไม่ได้บอกว่าทุกอย่างเราดีหมดถูกไหมครับเพราะเราดูเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเฮ้ยที่กำไรดีกว่าเนี่ยแต่ต้นทุนเนี่ยมันมากกว่าถูกไหมมันมากกว่าแต่บังเอิญว่ารายได้เนี่ยมันดันขึ้นมันดันมากกว่าเยอะกว่านึกออกไหมครับพูดง่ายว่าเพิ่มว่าไอ้ต้นทุนเนี่ยตัวนี้มันมากกว่าแค่800แต่รายได้เนี่ยมันมากกว่า2,000เพราะงั้นกำไรก็เลยดีกว่าเนาะแล้วเราค่อยไปวิเคราะห์ต่อว่าแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยแต่ละด้านน่ะเป็นอย่างไรอย่างอันเนี้ยการที่ Flexible Budget กับ Planning Budget เนี่ยมันเป็น U เนี่ยเนาะเปรียบเทียบแล้วการที่ Activity Variance ที่เป็น Total Cost เนี่ยนะครับมันเป็น U อ่ะก็แสดงมันเป็น U ไม่ใช่ I เนาะไม่ใช่เราเล่นอะไรเนี่ยมันเป็น U เนี่ยก็แสดงว่าในแง่ของปริมาณอ่ะมันไม่น่าพอใจถูกไหมอาจจะเบิร์นว่าเฮ้ยทำไมใช้ปริมาณเยอะกว่าความเป็นเยอะกว่าที่แผนไว้โอเคนะครับแต่ที่บอกแล้วการที่เป็น U หรือเป็น F เนี่ยมันก็ไม่อาจจะสรุปได้ทันทีเดียวเลยว่าเฮ้ยเธอดีเธอไม่ดีนะครับ
คืออย่างที่บอกเนาะพอเราได้ผลต่างมาเนี่ยครับอันดับแรกเนาะเราต้อง computing variance ก็คือหาผลต่างก่อนแล้วเราก็ทำไมครับไป identify the roots of variance ก็คือไปหาสาเหตุของผลต่างซิมันเกิดจากอะไรถูกไหมครับอย่างเช่นปัจจัยภายนอกอย่างอื่นไหมเช่นภาวะเศรษฐกิจราคาของแพงหรือว่าอะไรต่างๆนานานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เป็น U ก็ไม่ได้แปลว่าเธอไม่ดีการที่เป็น F ก็ไม่ได้แปลว่าเธอดีถูกไหมครับมันเป็นแค่บอกในเบื้องต้นว่ามันน่าพอใจไม่น่าพอใจแล้วเราค่อยไปหาต่อเนาะว่ามันเกิดจากอะไรซึ่งเราย้ำแล้วเนาะมาสรุปบทนี้ว่าบทเนี้ยนี่เราสรุปในฝั่งของ revenue หรือ spending ถ้าเป็น revenue เนี่ย actual มากกว่า flexible แบบนี้พอใจถูกไหมครับแต่ถ้าเป็น spending เนี่ยอันนี้ revenue เนาะถ้าเป็น spending actual มากกว่า flexible แบบนี้ไม่พอใจถูกไหม activity variance บ้างล่ะถ้า flexible มากกว่า planning ก็ต้องมาดูว่าในข้างไหนเนาะถ้าเป็นข้าง revenue เนี่ยเราก็พอใจถูกไหมแต่ถ้าข้าง cost เราก็ไม่พอใจเพราะฉะนั้นบทนี้เนี่ยแค่จะสื่อให้ฟังว่าอะไรครับ flexible budget เนี่ยเขาเป็นคนกลางในการเชื่อมระหว่าง planning กับ actual นั่นแหละแค่นั้นเองเนาะแล้วก็เป็นหนึ่งในเครื่องมือในการทำไมครับในการประเมินผลการทำงานหรือว่าในการวัดประสิทธิภาพหรือว่าเราจะได้รู้ด้วยนะโอเคผลเป็นอย่างไรแล้วเราไปหาสาเหตุซิว่าการที่ผลได้แบบเนี้ยเพราะอะไรโอเคนะครับใจความบทนี้มีแค่นี้เองนะสำหรับบทนี้โอเค2บทแล้วโอ้เหนื่อยอยู่นะครับเดี๋ยวขอจิ๊บน้ำหน่อยทีนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูที่บทต่อมานะคือบท11บท11เนี่ยก็คือเรื่องของ responsibility accounting system หรือก็คือการบัญชีตามความรับผิดชอบถูกไหมครับซึ่งบทเนี้ยตรงเนี่ยครับมันเหมือนเป็นการแบ่งหน้าที่เนาะแค่เป็นการแบ่งหน้าที่ว่าโอเคตรงเนี้ยช่วงแรกมันจะเกี่ยว FTT สักเล็กน้อยนะครับว่าโอเคในการเขาเรียกว่าไงนะในการกระจายอำนาจเนี่ยนะครับมันมีแบบ decentralization กับ centralization เนาะถ้ายังจำกันได้ decentralization คือเหมือนกันแบบมันจะเป็นแนวเขาเรียกว่า horizontal อ่ะถูกไหมครับคืออำนาจเนี่ยมันจะกระจายออกไปอย่างนี้ชึบอย่างนี้มันจะกระจายออกไปแต่ถ้าเป็น centralization เนี่ย central นะคือศูนย์กลางคือมันจะรวมอยู่ในศูนย์กลางอย่างนี้นะครับซึ่งตรงเนี้ยโอเคถ้าเป็น decentralization เนี่ยข้อดีคือทำไมครับมันอาจจะค่อนข้างเขาเรียกว่าเร็วกว่าไหมในส่วนตัวของเราคิดว่ามันเร็วกว่าเนาะเพราะถ้าเป็น centralization เนี่ยรวมศูนย์กลางเนี่ยกว่ามันจะขึ้นถึงข้างบนเนี่ยมันก็โอ้โหหลายชั้นถูกไหมครับแต่โอเคข้อดีของการรวมศูนย์กลางคืออะไรครับก็คือมันจะควบคุมได้ง่ายกว่าใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเป็นกระจายไปเนี่ยการไปควบคุมให้ทั่วถึงเนี่ยมันจะลำบากกว่าโอเคเนาะตรงนี้ก็เขียนแค่คร่าวๆครับเป็นแค่ทฤษฎีเล็กน้อยเนาะ MDT ซึ่งก็คิดว่าคงไม่ได้เน้นมากเพราะว่าไม่ใช่เมนหลักของวิชานี้นะครับแต่ทีนี้เรามาดูดีกว่าว่าตามชื่อบทเนาะการบัญชีตามความรับผิดชอบคืออะไรเอ่ยก็คือเหมือนเป็นการแบ่งเซนเตอร์ครับแบ่งศูนย์ว่าแต่ละศูนย์เนี่ยเขาก็จะรับผิดชอบในเรื่องนั้นๆถูกไหมซึ่งการแบ่งเนี่ยมันจะแบ่งหลักเป็น3ศูนย์นะครับ3ศูนย์นี่ไม่ใช่สกอร์บอลนะครับ3ศูนย์ก็คือ3เซนเตอร์ว่า cost center profit center แล้วก็ investment center ซึ่งที่เราเรียนในบทนี้เราจะมาลงเน้นที่ investment center ซะเยอะ cost เนี่ยครับหน้าที่ของเขาคืออะไรครับเขาจะดูแลเรื่องต้นทุนถูกไหมคือตามชื่อเลย cost ซึ่งเขาต้องทำไงได้ให้ทำไมครับต้นทุนเนี่ยมัน minimize สุดเนาะซึ่ง cost เนี่ยก็จะเปรียบเทียบนะระหว่างอะไรครับที่เราพูดเมื่อกี้ใน2บทเนี่ยเปรียบเทียบระหว่าง actual กับ budget ถูกไหมในการประเมินส่วน profit เนี่ยก็คือเขาจะดูทั้งในตัว revenue แล้วก็ตัว cost ซึ่งมันจะกลับกันแล้วเมื่อกี้ cost เราต้อง minimize ใช่ไหมแต่ profit เราต้องทำไงให้มัน maximize ซึ่งเขาจะดูแลทั้งอะไรครับทั้ง revenue แล้วก็ทั้งตัว cost แล้วก็เหมือนกันแล้วก็เทียบ actual กับ budget ก็ได้เหมือนกันเนาะแต่ทีเนี้ยเราก็จะมาโฟกัสกันที่ investment ซะเยอะมากกว่าเนาะซึ่ง investment เนี่ยเขาดูแลทั้งในส่วนของ profit cost แล้วก็ investment งงไหมเอ่ยเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปดูกันว่ายังไงนะครับเพราะว่าตัวที่เราเรียนจริงเนี่ยตัวที่เป็นเมทริกเนี่ยเราจะเรียนหลักบทเนี้ยที่เราเรียนนะครับเราจะเรียนหลัก3เมทริกหลักๆเนาะก็คืออะไรครับตัวแรกเลยก็คือ ROI Return on Investment เนาะซึ่งตัวเนี้ยเราเรียนแล้วก่อนมิดเทอมถูกไหมครับในบทพวกวิเคราะห์งบการเงินเท่าไหร่แหละว่า Return on Asset Return on Equity Return on ต่างๆนานา Return on Sale นี่นู่นนี่นั่นอันเนี้ยก็เป็น Return on Investment ROI ซึ่งสูตรเป็นแบบนี้สูตรก็คือ
net operating income หารด้วย average operating assets แปลกเนาะชื่อเป็น investment แต่ตัวเศษและส่วนเนี่ยเป็น operating ทั้งเศษและส่วนเลยก็แปลกดีนะครับคือเรามองอย่างนี้เรามองว่า investment ตัวนี้ครับมันเหมือนไม่ใช่ investment ในการแบบเพื่อเก็งกำไรเอาไว้ง่ายนะครับคือถ้าเราเรียนงบกระแสเงินสดมาเนี่ยเนาะไอ้พวกกิจกรรม investment เนี่ยมันคือเหมือนการลงทุนในการแบบเช่นลงทุนในตราสารทุนตราสารหนี้ถูกไหมครับแต่อันเนี้ยคือเขาหมายถึงว่าการลงทุนเนี่ยอย่างเช่นลงทุนในสินทรัพย์ดำเนินงานตัวนี้ก็คือเป็นการลงทุนเพื่อใช้ในการดำเนินงานเก็ตไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเราต้องมาดูต่อว่าแล้วตัว asset นี่ที่ใช้การดำเนินงานมีอะไรบ้างเนาะซึ่งถ้าเป็นในตาม textbook ที่เราเรียนนะครับเขาจะบอกว่าโอเคนะทรัพย์สินที่ใช้การดำเนินงานเนี่ยมีเงินสดลูกหนี้สินค้าคงเหลือมีพรีเพดค่าใช้จ่ายล่วงหน้ามีแล้วก็มีตัวสินทรัพย์ถาวรเนี่ยมี plant equipment นะครับแล้วเขาบอกว่า property เนี่ยที่เป็นที่ดินเนี่ยมันไม่ใช่ assets for operation เนาะอันนี้คือตาม textbook ถูกไหมครับแต่ถามว่าในความเป็นจริงเนี่ยมันต้องเป็นไปตามนี้ทั้งหมดหรือเปล่าครับก็ไม่จำเป็นใช่ไหมครับเพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้อะไรในการดำเนินงานล่ะถ้าสินทรัพย์นั้นเราใช้ในการดำเนินงานเนี่ยมันก็ถือเป็น operating assets ถูกไหมครับคือพูดง่ายว่าตรงเนี้ยมันไม่ได้มีนิยามแบบโอ้โหเป็นกฎตายตัวเฮ้ยเนี่ยนะอยู่ต้องอันนี้อยู่ต้องเป็นชิ้นนี้นะอยู่ต้องเป็น operation asset นะอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะครับแต่โอเค textbook เนี่ยเราเข้าใจว่าเขากำหนดเพื่อความง่ายถูกไหมครับว่าโอเคสินทรัพย์ดำเนินงานเนี่ยมันมีแค่นี้ที่เขียนอยู่ในดอกจันเนี่ยนะครับแต่ property เนี่ยถ้าเราใช้ในการดำเนินงานในที่ดินเนี่ยมันก็ต้องถือเป็นเหมือนกันเนาะแต่ที่ดินที่เขาไม่เขียนเนี่ยที่บอกเพื่อเราเข้าใจว่าเขาคงจะหมายถึงว่าอย่างที่บอก property ที่ใช้ในการเก็งกำไรเงี้ยครับซึ่งพวกนั้นอ่ะเราว่ามันน่าจะเป็นพวกอะไรอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนไม่พวกนั้นอ่ะซึ่งพวกเราก็ยังไม่ได้เรียนเนาะในการบัญชีขั้นสูงนะครับรู้สึกจะสูง2มั้งโอเคช่างนั้นไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันนะว่าสินทรัพย์ดำเนินงานเนี่ยง่ายๆเลยคือสินทรัพย์ที่เอาใช้ในการดำเนินขอไปครับเอาเป็นสินทรัพย์ที่ใช้การดำเนินงานเพราะฉะนั้นเนี่ยสินทรัพย์อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการดำเนินงานเนี่ยก็จะเป็น operating assets แต่อย่างที่บอกในเทคบุ๊กที่เรียนเขาบอกว่า property ไม่เป็นเพราะฉะนั้นในหลักการให้เราสังเกตง่ายเนาะพวก property ที่เราใช้เก็งกำไรพวกนี้ครับก็จะไม่เป็น operating assets เนาะพูดมายืดยาวนะครับซึ่งสูตรเนี่ยก็แตกมาได้ว่าตรงนี้มันคือ margin คูณ turnover ซึ่งตรงนี้อาจจะงงนะว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้นก็ต้องแตกกับว่า margin เนี่ยทบทวนนิดนึง margin คืออัตราส่วนกำไรถูกไหมครับ turnover คืออัตราส่วนในการหมุนของตัวอะไรครับสินทรัพย์เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ย NO มันคือ NOI หาร AOA เนาะตรงนี้เราขอย่อเป็น AOA ก็คือ average operating asset นะครับตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ย margin ในที่นี้ของเขาเนี่ยคงจะหมายถึงอะไรครับตัว net profit margin เนาะไม่ใช่ net profit margin สิหมายถึงขอไปครับหมายถึง operating margin เพราะ margin มันก็มีหลายตัวถูกไหมมี gross profit margin มี net profit margin แต่ในที่เนี้ยเขาคงหมายถึงอะไรครับถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าอะไรครับหมายถึงตัว operating margin ถูกไหมขณะที่ turnover เนี่ย turnover ก็ทำไมครับก็คือปริมาณหมุนสินค้าเนาะซึ่งนี่เขาหารอะไรครับหาร AOA ก็แปลว่าเขาจะดูว่าสินค้าดำเนินงานไม่สินค้าสิสินทรัพย์ดำเนินงานเฉลี่ยเนี่ยเนาะมันเนี่ยตราการหมุนพูดง่ายว่าสมมติเรามีสินทรัพย์ดำเนินงานเฉลี่ยเนี่ย1 ล้านยอดขายปีนี้เรามี2 ล้านแปลว่าอะไรครับ turnover เราคือ2เป็นต้นเนาะคือยิ่งหมุนเยอะยิ่งดีใช่ไหมครับทีนี้ที่เหลือหลักการก็เป็นแค่คำนวณแล้วบิดตัวเลขเล่นๆนะครับว่าสมมติว่าเรามีเซลล์100เนาะ expense 60สมมติว่าเป็นแบบตรงนี้เป็น main sale ตรงนี้เป็น main expense เนาะก็ได้ว่า NOI คือ40ใช่ไหมครับ AOA คือ80ซึ่งไอตัว operating asset ในหลักการหาทำไมครับก็คือต้นบวกปลายหาร2เนาะก็คือ beginning บวก ending แล้วก็หาร2ก็ได้เป็น average ออกมาอันนี้สมมติเราให้มันเป็น80เพราะฉะนั้นเนี่ย ROI คืออะไรครับ NOI หาร AOA เนาะก็ได้เป็น 50%เนาะอีกข้อหนึ่งข้อนี้เขาให้ margin มาให้ sales ให้ AOA มาเนาะตรงนี้จริงๆมันแล้วแต่คนทำนะมันทำแบบไหนก็ได้เนาะคือ margin 10%เนี่ยครับแปลว่าอะไรครับเซลล์100นั่นแปลว่า NOI เราคือ10ก็ได้ว่า ROI ของเราก็คือ10หาร50ได้ 20%แต่ถามว่าถ้าคนไม่ทำแบบนี้ได้ไหมก็ได้นะครับคนจะเอาเซลล์ไปหาร AOA ก็ได้นะครับก็ได้เป็น turnover เป็นเท่าไหร่ครับเป็น2ถูกไหมครับก็คือ margin คูณ turnover 10%คูณ2ก็ได้ 20% คำตอบเดียวกันนะครับซึ่งอันนี้ก็ทำไมครับ ROI เนี่ยเป็นหนึ่งในเมทริกที่ใช้ในการทำไมครับในการวัดผลการดำเนินงานไม่ใช่ว่าผลการดำเนินงานวัดนั่นแหละ
เป็นการวัดประเมินไว้ง่ายเป็นการประเมินผู้บริหารที่อยู่ในอะไรครับอยู่ใน investment center นะว่าเฮ้ยการลงทุนในสินทรัพย์ของยูอ่ะลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือเปล่าใช่ไหมครับคือพูดง่ายว่าเห็นไหมสินทรัพย์ที่ลงทุนไปเนี่ยสุดท้ายแล้วเรา generate กำไรออกมาได้เท่าไหร่นะครับซึ่งอันเนี้ยมันก็มีข้อเสียนิดนึงเนาะตรงที่ว่าบางผู้บริหารบางท่านเนี่ยอาจจะปฏิเสธโอกาสในการลงทุนโปรเจกต์บางอย่างถูกไหมครับเพราะการลงทุนในบางทีมันมีค่าใช้จ่ายเนาะทำไมครับทำให้ NOI ของเขาเนี่ยลดแล้วเกิดอะไรต่อทำให้ ROI มันน้อยพอ ROI มันน้อยปุ๊บมันเลยเหมือนเขาทำงานไม่ดีซึ่งจริงมันไม่ใช่นะครับพูดง่ายๆเขาต้องการให้ตัวเลข ROI มันสวยๆแหละไว้ง่ายนะครับเขาก็เลยทำไมครับอาจจะปฏิเสธโครงการบางอย่างนั้นพูดง่ายๆปัดโอกาสบางอย่างในการลงทุนโครงการบางอย่างโอเคนะครับทีนี้เราก็เลยมีอีกเครื่องมือวัดหนึ่งครับก็คือ residual income ตรงนี้ครับมันจะมาสูตรเนี่ยมันมาจาก NOI เนาะลบกับ AOA คูณกับ minimum required of return ตรงนี้หมายความว่าอย่างไรเอ่ยหมายความว่าเรามีกำไรเท่าไหร่ถูกไหมครับสมมุติว่าเรามีกำไร100เนาะ AOA 300ตรงนี้ minimum required of return เนี่ยมันก็อยู่กับโจทย์นะครับสมมติเราบอกว่า 20% ก็แปลว่าอะไรครับแปลว่า residual income เนี่ย residual income เนาะหรือว่ากำไรส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือ100ลบกับ30คูณ 20% ถูกไหมครับก็ได้เป็น40ใช่ไหมอันนี้คือ residual income ซึ่งตรงนี้ครับตรงก้อนหลังที่เราขีดเส้นใต้ตรงนี้เนาะมันก็เหมือนอะไรครับเหมือนเป็น opportunity cost นะครับคือตรงนี้เขาหมายถึงว่าอย่างไรเอ่ยหมายถึงว่าเช่นสมมุตินะครับเขา20แล้วแต่เราแล้วแต่เกณฑ์เราเนาะเขาอาจจะบอกว่าสมมติถ้าเกิดเราเอาเงินไปลงทุนในหุ้นเนี่ยนะครับเราจะได้ปันผลมาหรือว่าผลตอบแทนเนี่ยเราจะได้ 20% สมมุตินะครับเขาเอาตรงนี้มาตั้งเนาะเป็น minimum required of return ว่าเฮ้ยถ้าฉันเอาสินทรัพย์พวกนี้มาดำเนินงานเนี่ยมาทำธุรกิจเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยฉันต้องได้ไม่น้อยกว่านี้นะถูกไหมครับเพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะว่า NOI เนาะมันเกิดจากการเอา AOA คูณ ROI ซึ่งก็มาจากสูตรที่เราเรียนเพิ่งพูดเมื่อกี้นี้เองนะครับว่า ROI เนาะเท่ากับ NOI หาร AOA เพราะฉะนั้นเนี่ย NOI ก็เลยเท่ากับอะไรครับก็เท่ากับ ROI คูณ AOA ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยครับถ้าเราดึงมาเนาะมันจะได้ว่าดึง AOA ออกมาเป็นตัวร่วมใช่ไหมครับก็ได้ว่าอะไรครับมันคือตัว residual income เนี่ยมันคือ AOA คูณกับ ROI ลบกับอะไรครับ AOA เนาะคูณ ROI ลบกับไอตัว rate minimum rate of return นั่นเองถูกไหมนั่นแหละครับเพราะนั้นก็ทำไมครับถ้าสุดท้ายแล้ว ROI เรามากกว่าตัว rate เนี่ยก็แปลว่าเฮ้ยอย่างนี้ก็ดีถูกไหมครับก็คือโอเคอย่างนี้แปลว่าเราดำเนินธุรกิจต่อไปเถอะนะครับเพราะว่าถ้าเราไปทำอย่างอื่นเนี่ยเรทไม่ได้แค่นี้เนี่ยเนาะเรทไม่ได้น้อยกว่าที่เราดำเนินธุรกิจแต่ถ้าเป็นบรรทัดล่างเนี่ยครับพอ NOI 200ใช่ไหม AOA 400 rate เราให้ 20% minimum rate of return พอดูปุ๊บทำไมครับก็มากกว่าอยู่ดีเนาะแล้วจะถามทำไมเนี่ยนะครับก็เนี่ยเนาะสมมติถ้าเกิดว่ามันไม่มากกว่าล่ะถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้เป็นแค่60อ่ะอย่างเงี้ยแปลว่ามันจะติดลบแล้วถูกไหมครับถ้าอย่างงี้แปลว่าเอ้ยอย่างนี้ฉันอย่าทำเลยดีกว่าฉันไปทำอย่างอื่นดีกว่าใช่ไหมครับเพราะว่า rate of return ของเราเนี่ย minimum rate of return เนี่ยมันดันมากกว่า ROI อีกถูกไหมทีนี้ครับ ROI เนี่ยเรายังใช้ในการ incremental analysis หรือว่าวิเคราะห์ส่วนเพิ่มได้นะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปพูดในบทต่อไปด้วยเนาะบท13มันก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับหมายความว่าอย่างไรเอ่ยหมายความว่าตรงนี้มันเป็นการเปรียบเทียบได้เนาะว่าแล้วเราดำเนินงานได้ดีขึ้นหรือเปล่าซึ่งตรงนี้เราเข้าใจว่าโจทย์ที่เราเคยพูดในคลิปก่อนเนี่ยตรงนี้น่าจะหมายถึงการเปรียบเทียบแต่มั้งสงสัยเราคงลืมเองนะครับตรงนี้สมมติเราเปรียบเทียบกันเนาะว่าโอเคเนี่ยนะครับ300คูณ20%ใช่ไหมแสดงว่าตรงเนี้ยอย่างเคสบนเนี่ย residual income เราได้เท่าไหร่ครับเราได้40ถูกไหมแต่อย่างเคสล่างเนี่ย residual income เราได้เท่าไหร่ครับเราได้เท่าไหร่เอ่ย120อย่างเงี้ยก็แปลว่าอะไรครับมันดีขึ้นถูกไหมครับถูกไหมอย่างนี้ก็แปลว่าเราควรจะลงทุนเพิ่มนะอะไรเป็นอย่างนี้เป็นต้นนะครับทีนี้เรามาก่อนที่จะไปตัวอีกตัวนึงเนาะมันมี3ตัวไหมครับ ROI กับ AOA เนี่ยไม่ใช่สิ ROI กับ residual income เนี่ยจริงๆแสดงว่า residual income เนี่ยมันเหมือนมาเพื่ออะไรครับเพื่อมาแก้ปัญหาตัว ROI ถูกไหมที่ว่ากลัวว่าให้ผู้บริหารเนี่ยอยากจะ make ตัวเลขสวยๆอย่างเดียวเขาก็เลยเอาเรื่องของอะไรครับ
เรื่องค่าเสียโอกาสเนี่ยมาพิจารณาเป็นตัวเป็น criteria หลักถูกไหมครับแต่มันมีประเด็นนิดนึงเนาะตรงที่ว่า ROI เนี่ยมันถือว่าเป็น ratio ตัวหนึ่งถูกไหมครับซึ่งส่วน ROI เนี่ยมันถือเป็นอะไรครับเขาเรียกว่าเป็น common size ถูกไหมก็คือเป็นการแปลงให้เป็นสัดส่วนหรือเป็นอัตราส่วนหรือเป็นนั่นแหละเป็น ratio แล้วแต่ขณะที่ residual income เนี่ยมันเป็นข้อมูลดิบๆมานะครับมันไม่ใช่ตัว ratio เพราะฉะนั้นเนี่ย residual income เนี่ยมันจะไม่ common size เนาะมันเลยแปลว่าอะไรครับถ้าไม่ common size ก็แปลว่ามันไม่สามารถเปรียบเทียบกับบริษัทที่ขนาดไม่เท่ากันได้ถูกไหมเปรียบเทียบต่างบริษัทไม่ได้ไว้ง่ายนั่นเองนะครับนี่คือจุดข้อจำกัดเนาะเป็น limitation ของ residual income ซึ่งถ้าอยากทำได้ไหมก็คงได้เนาะถูกไหมก็แค่ทำจริงก็แค่ทำให้มันเป็น ratio ซะใช่ไหมครับอาจจะเอา residual income ไปหารกับอะไรครับ AOA เนาะอันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับโอเคทีนี้อีกตัวนึงครับก็คือ negotiated transfer price นะก็คือการต่อรองราคาคือตรงนี้ครับมันจะเกิดเป็นในลักษณะที่ว่าอยู่ในบริษัทเดียวกันเนาะแต่คนละเซ็นเตอร์แล้วเรามีการโอนสินค้ากันเพื่ออะไรครับก็คือแปลว่าอะไรครับแปลว่าเราไม่อยากซื้อสินค้าข้างนอกเนาะคือการที่เรามานั่งโอนสินค้ากันภายในบริษัทเนี่ยเพื่ออะไรครับเพราะเราหวังว่าเฮ้ยในเมื่อเราเป็นอยู่ในเครือเดียวกันเนาะในบริษัทเดียวกันเราก็อยากจะได้สินค้าในราคาที่มันถูกกว่าไปซื้อข้างนอกถูกไหมครับซึ่งสูตรเนี่ย transfer price เนี่ยมันจะมีสูตรอยู่นะครับก็คือขั้นต่ำเนี่ยมันจะไม่ต้องมีอย่างนี้มันต้องมีผู้โอนกับผู้รับโอนใช่ไหมครับคนที่เขาจะโอนเนี่ยเนาะราคาที่เขาจะยอมรับในการที่จะโอนให้เราเนี่ยซึ่งแน่นอนนะทุกอย่างที่บอกทุกอย่างมันไม่มีใครทำฟรียกเว้นเจฟุตบอลที่ตอนนี้ยังฟรีอยู่นะครับคือในการโอนเนี่ยก็ต้องดูว่าแล้วเขาจะสมมุติว่าทุกอย่างว่าเขาต้องดูนะว่าแล้วเท่าไหร่เขาถึงจะยอมโอนใช่ไหมครับซึ่งตรงเนี้ยสมมุติว่าเราถามว่าเฮ้ยราคาโอนเนี่ย80สมมุติว่าต้นทุนเขา100 บาทนะครับทั้งหมด100 บาทเราถามเขาให้ถ้า80เนี่ยโอนมาให้หน่อยได้ไหมซึ่งคนไหนถามว่าเฮ้ยจะบ้าหรือเปล่า80เนี่ยมันน้อยกว่าต้นทุนของเขาอีกนะเขาจะยอมโอนเหรอแต่ลืมเนาะถ้าเราเรียนวิชา managerial accounting มาแล้วอย่างมีประสิทธิภาพนะครับมีหรือเปล่าไม่รู้นะเจ้าตัวเองก็ยังไม่มั่นใจนะครับต้นทุนมีต้นทุนคงที่ต้นทุน VC คือต้นทุนผันแปรถูกไหม variable cost FC คือ fixed cost หรือว่าแฟนคลับนั่นเองนะครับต้นทุนเนี่ยมันผันแปรคงที่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูเนาะถ้าต้นทุนถ้าราคาเราให้80เนี่ยแต่ต้นทุนผันแปรเราแค่60อ่ะเราก็อาจจะโอนให้ถูกไหมเพราะว่าเราก็ยังมีตัวอะไรครับตัวส่วนต่างอยู่ดี20เพราะว่าสมมุติว่าตรงนี้อาจจะงงหมายความว่าไงสมมุติว่าเราสมมุติอันนี้คือต่อหน่วยเนาะสมมุติเราใช้ variable costing นะครับเราบอกให้ต้นทุนต่อหน่วยเราเนี่ยตอนนี้ครับสมมติเราผลิต1หน่วยอยู่ตอนนี้ต้นทุนเรามี100ถ้าเราบอกว่าเราจะขอโอนนะครับ3หน่วยเนาะ80 บาทต่อหน่วยแล้วต้นทุนของเราเนี่ยเนาะมันก็ต้องเปลี่ยนเนาะคือ VC ก็ต้องคูณ3เข้าไปเป็น180แต่อย่าลืมว่าฟิกคอสมันเหมือนเดิมถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าอะไรครับแปลว่าการที่ราคาโอนเนี่ยมันยังมากกว่า variable cost เนี่ยมันมันทำไมแปลว่าเขาก็ยังมีโอกาสที่ยอมโอนถูกไหมครับถ้าเกิดว่าส่วนต่างตรงนั้นน่ะอารมณ์เหมือน contribution margin เนี่ยถูกไหมครับมันมากพอที่จะ cover fixed cost อันนี้เก็ตไหมครับเพราะฉะนั้นคือตรงนี้แค่อธิบายเฉยๆนะว่าที่มาสูตรถ้าเราดูสูตรตรงนี้ครับสูตรก็คืออะไรครับราคาโอนขั้นต่ำเนี่ยต้องเห็นไหมครับมากกว่าเท่ากับ variable cost ต่อหน่วยเนาะแล้วก็บวกกับ CM ที่หายไปหารจำนวนหน่วยที่โอนอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าทำไมเนาะเดี๋ยวมาดูกันจากโจทย์สมมติว่าเรามีอะไรครับ center A center B นะครับ center A คือคนโอนให้ center B คือคนรับสมมุติเราบอกว่าถ้าเราซื้อจากข้างนอกเนี่ยหน่วยหนึ่ง80 เหรียญนะครับทีนี้สมมติอันนี้เป็นเคสเนาะเคสที่1คือเราขอโอนจากแผนกไม่ใช่แผนกจากเซ็นเตอร์ A มาสัก100หน่วยสิก็ต้องมาดูก่อนครับเซ็นเตอร์ A เนี่ย capacity คือกำลังการผลิตถูกไหมครับกำลังการผลิตเต็มแม็กเนี่ยคือ500หน่วยแต่ตอนนี้เขาผลิตจริงแค่400นั่นก็แปลว่าเขามี idle capacity คือกำลังการผลิตเหลือเนี่ยนะครับ100หน่วยเนาะการที่เราแผนก B เนี่ยหรือเซ็นเตอร์ B เนี่ยขอโอนจากเซ็นเตอร์ A เนี่ย100หน่วยแปลว่าตรงนี้เขาก็ไม่สูญเสียลูกค้าถูกไหมครับเพราะว่าตอนนี้เขามีกำลังการผลิตเหลือตั้ง100หน่วยเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเข้ามาสูตรนะครับว่าเพราะฉะนั้นแล้วราคาต่ำสุดเนี่ยตามสูตรคืออะไรครับคือ50ถูกไหม50มาจากไหนมาจาก variable cost ต่อหน่วยแล้วก็บวกกับ
contribution margin ที่สูญเสียไปซึ่งตรงนี้มันเพิ่มเป็น0เนาะแล้วก็หารด้วยจำนวนหน่วยที่โอนคือ100ถูกไหมครับก็เลยได้เป็น50เหรียญอันนี้คือราคาต่ำสุดที่เขาจะยอมโอนให้เรานะครับที่แผนกที่ A จะยอมโอนให้ B แต่ถามว่าราคาสูงสุดล่ะ highest คือเท่าไหร่ครับคือ80ถูกไหมเพราะว่าอะไรครับ transfer price เนี่ยมันต้องไม่มากกว่าราคาที่ซื้อจากข้างนอกถูกไหมเพราะถ้ามากกว่าเนี่ยเราก็ไปซื้อข้างนอกดีกว่าถูกไหมครับคงไม่มีใครมาซื้อในนี้ใช่ไหมครับโอเคทีนี้มาดูเคสที่2เนาะเคสที่2เนี่ยราคาโอนต่ำสุดคือเท่าไหร่ครับเหมือนเดิมเนาะ variable cost ต่อหน่วยคือ50บวก contribution margin ที่หายไปปกติเนี่ยถ้าเราขายข้างนอกเนี่ยเขาได้ contribution margin เท่าไหร่ครับ120ลบ50ได้70ถูกไหมตรงนี้ถามว่าข้อนี้หายไปไหมเพิ่นว่าหายเพราะว่าในกรณีที่2เนี่ยครับเขาขอซื้อ140ใช่ไหมครับแต่กำลังการผลิตเขาเหลือแค่เท่าไหร่ครับเขาเหลือกำลังการผลิตที่เหลืออยู่เนี่ยแค่100นั่นแปลว่าเขาต้องสูญเสียโอกาสที่ขายลูกค้าข้างนอกเนี่ยตรงนี้ก็เหมือนเป็นที่ตรงนี้ก็คล้ายๆ opportunity cost เหมือนกันนั่นแหละนะครับเขาเสียโอกาสในการที่จะได้ contribution margin จากการขายลูกค้าข้างนอกเนี่ย40หน่วยถูกไหมซึ่งหน่วยหนึ่งเนี่ยมันคือ70เหรียญถูกไหมครับ contribution margin เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นอะไรครับบวก70คูณ40ถูกไหมหารด้วย140คือหารจำนวนหน่วยที่โอนก็ได้เป็น70นะครับแล้วสุดท้ายคืออะไรครับกรณีที่3 210หน่วยถูกไหมครับต้องการซื้อ210หน่วยก็เหมือนเดิมครับ variable cost 50ถูกไหมครับทีเนี้ย contribution margin ที่หายไปเนี่ยก็เหมือนเดิมหายไปหน่วยละ70แต่คราวเนี้ยหายไป110หน่วยเลยถูกไหมครับพูดง่ายว่ามีค่าเสียโอกาสเนี่ยในส่วนของ contribution margin เนี่ย110หน่วยเลยเพราะว่าซื้อ210แต่กำลังการผลิตเหลือแค่100แปลว่าต้องยอมเจียดที่ขายลูกค้าเนี่ยตั้ง110หน่วยถูกไหมครับแล้วก็หารด้วยจำนวนหน่วยที่โอนเนาะทีนี้สังเกตว่าอันนี้คือ lowest transfer price ถูกไหมครับ lowest transfer price คือราคาโอนต่ำสุดที่คนโอนจะยอมโอนให้แต่ทีนี้ราคาโอนที่แพงสุดที่เราเนี่ยที่เป็นผู้รับโอนเนี่ยจะยอมรับเนี่ยนะครับคือราคาเนี่ยมันต้องไม่มากกว่าราคาที่ซื้อข้างนอกถูกไหมครับก็คือ80มาดูซิเอ้าทำไมกรณีสุดท้ายเนี่ยครับกรณีที่3เนาะต่ำสุดมันดันมากกว่าสูงสุดนั่นก็แปลว่าอะไรครับก็แปลว่าในกรณีเนี้ยไม่มีทางก็คือเราจะไม่เอาจากเขาถูกไหมเพราะว่าคนโอนเนี่ยเขาจะโอนให้เราก็ต่อเมื่อทำไมครับราคามัน105ขึ้นไปใช่ไหมครับ105เหรียญขึ้นไปแต่ราคาที่เรายอมรับได้มันแค่80นั่นก็แปลว่าอันเนี้ยเราไม่ accept ก็คือเราไม่รับถูกไหมครับโอเคเนาะนี่แกที่มาของสูตรเนาะที่มาของสูตรก็อย่างที่บอกคือ variable cost ต่อหน่วยใช่ไหมครับแล้วก็จริงๆตรงนี้ถ้ามองจริงๆอ่ะถ้ามองง่ายๆเนาะเหมือนอารมณ์เหมือนต้นทุนทั้งหมดเลยต้นทุนที่จริงอ่ะที่บอกแล้วเขาจะมองที่ variable cost ใช่ไหมครับ variable cost 50เนาะคูณ100หน่วยใช่ไหมแล้วก็บวกกับ0เนาะ0ก็คืออะไรครับค่าเสียโอกาสซึ่งมันไม่มีก็เลยเป็น0เอา opportunity cost เป็น0แล้วก็หารได้100หน่วยเพราะเราต้องการหาว่าราคาต่อหน่วยเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมครับชึบแล้วก็นี้ก็เป็น0 100เก็ตไหมครับที่มาของสูตรเนี่ยมันแค่นั้นเองเนาะสรุปเก็ตอยู่คนเดียว นะครับโอเคเนาะนี่ก็เป็นในเรื่องของการโอนนะครับราคาโอนระหว่างตัวเซ็นเตอร์2เซ็นเตอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยบทนี้เนี่ยอย่างที่บอกแล้วหลักๆเนี่ยมันดูเหมือนแบบก็ดูเหมือนบางๆเนาะอย่างที่บอกแค่เรารู้ว่าโอเคในการบัญชีความรับผิดชอบเนี่ยเป็นการกำหนดหน้าที่ที่ว่าทำไมครับคนนั้นอ่ะที่อยู่ศูนย์เนี่ยก็ทำแค่ตรงนี้เท่านั้นพูดง่ายว่าห้ามไปยุ่งเรื่องคนอื่นนะครับพูดง่ายว่าเราห้ามไปยุ่งไม่ใช่สิขออภัยครับพูดไม่ค่อยดีห้ามไปเขาเรียกว่าไงนะนั่นแหละคือห้ามไปหวังดีคนอื่นว่าง่ายๆนะครับเนาะแต่ถ้าเกิดว่าทำไมครับซึ่งก็มาดูเนาะว่าของเรามี30คือ cost profit investment แต่เราจะมาเน้นหนักหน่อยที่ investment ซึ่งเราก็มีตัวประเมินผู้บริหารอยู่2ตัวหลักก็คือที่เราเรียนคือ ROI แล้วก็ residual income ซึ่งเราก็บอกไปแล้วนะว่าข้อดีข้อเสียเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็อย่างที่บอกแล้วการที่ ROI มันมากขึ้นน้อยลงเนี่ยเนื่องจากว่าพอมัน break down ได้เป็น2ตัวนี้ครับก็ต้องไปดูนะมันจะเหมือนกับเรื่องเมื่อกี้เนี่ยที่เราพูดไปใน flexible budget นะครับว่าเฮ้ยการที่มันมากขึ้นน้อยลงเนี่ยมันมากขึ้นน้อยลงเพราะตัวไหนนะครับเพราะทั้งคู่หรือเปล่าหรือว่าเพราะตัวใดตัวหนึ่งเนาะแล้วก็ราคาโอนล่ะเป็นอย่างไรราคาเท่าไหร่เราถึงจะยอมโอนนะครับแล้วราคาเท่าไหร่ที่เฮ้ยราคาเนี้ยฉันไม่ซื้อกับเธอแล้วนะครับไปซื้อข้างนอกดีกว่าโอเคนะครับอันนี้คือในเรื่องของการบัญชีตามความรับผิดชอบเนาะ
หรือว่า responsibility accounting system บท11โอเคเนาะไปต่ออีก2บทพลังเริ่มหมดบทต่อมาครับคือบท12ในเรื่องของ strategic performance measurement เนาะซึ่งบทนี้ครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับอาจารย์แพรนะครับสไลด์จากอาจารย์แพรซึ่งทำให้เรามาทำคลิปได้ง่ายขึ้นเพราะบทนี้เป็นบทที่ค่อนข้างมีทฤษฎีเยอะสักนิดหนึ่งนะครับคือบทนี้ตามชื่อบทเนาะก็คืออะไรครับการวัดผลการดำเนินงานเนาะตามกลยุทธ์ใช่ไหมครับซึ่งเครื่องมือที่เราใช้เนี่ยหลักๆในบทเนี้ยพระเอกเราก็คือ balance scorecard ซึ่งพูดไปตรงนี้ก็ยังไม่เข้าใจหรอกนะครับว่ามันมี4ด้านหลักด้านแรกก็คือด้าน learning and growth นะครับด้านที่2คือ internal business process ด้านที่3คือ customer ด้านที่4คือ financial ซึ่งปกติแล้วเนี่ยครับกลยุทธ์ขององค์กรเนี่ยก็คือต้องขึ้นอยู่กับว่าเราจะวางกลยุทธ์แบบไหนใช่ไหมครับเนาะแล้วแต่ว่ากลยุทธ์ในด้านอะไรเช่นอาจจะกลยุทธ์ในด้านของผลิตภัณฑ์ไหมว่าเราอยากจะเป็น cost leadership เลยอยากจะเป็น product leadership นะครับซึ่งอันดับแรกอย่างที่บอกนะเราจะต้องรู้เหมือนเราเวลาเราจะทำอะไรครับเราต้องรู้เป้าหมายแล้วก่อนเนาะมีวิชั่นมี strategy ก่อนแล้วก็ค่อยแตกมาว่าโอเคแต่ละด้านเนี่ยเราอยากให้เราอยากจะให้ตัวเรานะครับหรือบริษัทเราเนี่ยหรือในธุรกิจเราเนี่ยเป็นอย่างไรใช่ไหมครับค่อยๆไล่ขึ้นไปนะว่าlearning and growth เนี่ยว่าเราต้องทำอะไรใช่ไหมครับแล้ว process เนี่ยก็คืออะไรครับ process ตรงนี้คือพูดง่ายๆว่าเราจะส่งคุณค่าให้กับลูกค้าอย่างไรนะคือพูดง่ายๆ add value กับ customer ได้อย่างไรเนาะแล้วก็ customer เนี่ยจะรับรู้คุณค่าที่เราส่งให้หรือเปล่าแล้วสุดท้ายคือ financial เนาะโอเคตรงนี้พูดไปก็อาจจะงงดูตัวอย่างง่ายสุดนะครับตัวอย่างเนี่ยอย่างในอันแรกนะครับเราต้องจำได้ให้ออกนะว่าโอเคอันเนี้ยเป็นรายการเนี้ยอยู่ในไหนใน4 measurement นี้ถ้าเป็น learning and growth เนี่ยเราให้คีย์เวิร์ดไว้ว่าคือเรื่อง employee เพราะว่าตรงนี้ครับมันจะเป็นเกี่ยวกับ employee เป็นหลักเลยเนาะคือถ้าเกิดว่าต่อให้ทำไมครับผู้บริหารเราเก่งแค่ไหนแต่ถ้าเกิดว่าคนทำงานเราแบบเอ่อไม่ทำงานไม่ได้เต็มที่เนี่ยหรือว่าไม่ได้เต็มที่เราต้องการเนี่ยยังไงมันก็ไม่มีทางที่จะสำเร็จถูกไหมครับเพราะว่า employee เนี่ยเป็นแรงขับเคลื่อนหลักเลยของทุกองค์กรเนาะซึ่งเนี่ยครับด้านไหนที่เกี่ยวกับ learning and growth บ้างครับชั่วโมงในการทำไมครับชั่วโมงในการอบรมต่อพนักงาน1คนเนาะตรงนี้ชั่วโมงการให้คำปรึกษาใช่ไหมครับทีนี้นี่เรื่องสกิลถูกไหมครับ compensation and advancement คืออะไรครับเปอร์เซ็นต์ของ leadership อ่าอันนี้เนาะจำนวนไอตัวค่าแรงที่ขึ้นนะครับ wellness safety แน่นอนพนักงานก็ต้องปลอดภัยนะครับจำนวนอุบัติเหตุดูซิว่าจำนวนอุบัติเหตุต่อพนักงานเป็นเท่าไหร่เนาะแล้ว job satisfaction เนี่ยแน่นอนคนทำงานก็ต้องมีความพึงพอใจการทำงานเนาะไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยทำงานปีเดียวออกเนี่ยครับอย่างนี้ก็ไม่ไหวใช่ไหมครับดูซิว่านี่ไงครับประโยคที่พนักงานพูดว่าเนี่ยที่นี่เป็นที่ที่ดีในการทำงานนะครับดูซิว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์ที่พูดแบบนี้นะครับ retention เนาะคือแล้ว turnover เนาะ turnover นี่ไม่ใช่สินค้าหรือว่าสินทรัพย์เนาะอันนี้เป็นเรื่องของพนักงานว่าพนักงาน turnover บ่อยไหมนะครับจำนวนปีที่อยู่ในการทำงานเนาะซึ่งพวกนี้ครับมันจะเป็นอะไรครับเป็นเกณฑ์ในการวัดนะว่าเฮ้ย learning and growth เนี่ยเราจะมีวิธีการวัดได้อย่างไรบ้างคือการเรียนรู้และการเติบโตซึ่งอย่างที่บอกแล้วมันต้องเริ่มจากรากฐานอย่างพนักงานก่อนใช่ไหมครับแล้วเรามาดูเนาะตัวที่มีบวกข้างหลังเนี่ยครับบวกเนี่ยไม่ใช่บวกแบบหมายถึงว่าแบบต่อยตีกันนะครับบวกเนี่ยหมายถึงว่าแปลว่าตัวนั้นยิ่งเยอะยิ่งดีถูกไหมครับเช่นชั่วโมงอบรมอย่างเงี้ยครับหรือว่าอะไรครับเปอร์เซ็นต์ของ leadership ใช่ไหมหรือว่าอะไรครับเปอร์เซ็นต์ของอะไรครับพนักงานที่บอกว่าที่นี่เป็นที่ทำงานที่ดีนะอย่างเงี้ยใช่ไหมครับพวกนี้ครับคือการที่มีบวกข้างหลังแปลว่าบวกคือดียิ่งเยอะยิ่งดีนะครับแต่ถ้าตัวที่มีลบคืออะไรครับยิ่งน้อยยิ่งดีเนาะเช่นการหมุนของพนักงานเนี่ยเราก็คงไม่อยากให้พนักงานเราออกไปบ่อยใช่ไหมครับโอเคเนาะเพราะฉะนั้นในนี้คือ learning and growth นะครับ key term คือ employee ทีนี้มาดูที่ตัวต่อมาครับซึ่งตัวเนี้ยเป็นพระเอกของเราในบทนี้ก็คือเรื่องของ internal business process นะครับอันเนี้ยมันจะเกี่ยวข้องกับว่าเราจะเหมือนวัดประสิทธิภาพในกระบวนการของเราครับในการที่จะส่งคุณค่าให้ลูกค้าถูกไหมซึ่งตัวเนี้ยเดี๋ยวเราจะค่อยพูดต่อไปนะว่าเราจะมีหลายๆตัวเลยในตัวเนี้ยในบทนี้นะครับแต่ตัวหลักที่เราจะเน้นนะว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ cost ถูกไหมครับ
cost of quality เนาะหรือว่าแบบ non value added activity cost พวกเนี้ยนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยไปขยายความที่หลังก็ได้นะครับ number warranty claims ก็คือจำนวนการเคลมเนาะมีมากน้อยแค่ไหนนะครับ innovation จำนวน product ใหม่ตึ๊ดตรงนี้ไม่เห็นภาพไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆดูไปเนาะ customer นั่นลูกค้าบ้างล่ะลูกค้าเนี่ยเราจะดูนะว่าลูกค้าเนี่ยเขาสามารถรับรู้คุณค่าที่เราพยายามจะมอบให้ได้หรือเปล่านะครับแน่นอนความพึงพอใจลูกค้าเป็นอย่างไรนะครับลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ยบริการที่เนี่ยดีมากเลยเนี่ยครับเห็นไหมส่งตรงเวลาแก้ปัญหาได้อย่างท่วงทันทีนะครับหรือว่าแบบอะไรครับลูกค้าเนี่ยรู้สึกมีความสนิทเนาะกับพนักงานนี่ก็เป็นเหมือนกันนะครับแล้วก็เรื่องของอะไรครับ customer acquisition เนี่ยคืออะไรครับการได้มาของลูกค้าเนาะว่าmarket share ไปเท่าไหร่แล้วการได้ลูกค้าใหม่มาเนี่ยต้นทุนเนี่ยคืออย่างที่เขาบอกนะว่าการรักษาลูกค้าเดิมเนี่ยมันตามทฤษฎีนะว่ามันอะไรนะต้นทุนน้อยกว่าการหาลูกค้าใหม่เพราะฉะนั้นจงรักษาลูกค้าเดิมให้ดีอะไรอย่างนี้นะครับโอเคนี่ได้ลูกค้าเนาะสังเกตเนาะคีย์เทอมมันชัดเจนมากเกี่ยวลูกค้าทั้งนั้นเลยว่าลูกค้าเนี่ยพึงพอใจไหมนะครับลูกค้าได้มีมุมมองต่อบริษัทเราอย่างไรตรงเนี้ยจะเป็นตัวที่วัดในเรื่องของ customer measurements นะครับสุดท้ายใน financial เนี่ยมันจะเกี่ยวกับ profit พวกเนี่ยครับที่เราเพิ่งพูดไปถูกไหมเนี่ย contribution margin residual income ทั้งหลายแหล่เนี่ยพวกเนี้ยนะครับ ROA ROE ทั้งหลายแหล่เนี่ยพวกเนี้ยจะเป็นพวก profit หรือว่า trend performance ก็ได้เหมือนกันมันจะเป็น profit trend แล้วก็มี market นี่ก็เรียนไปแล้วทั้งนั้นถูกไหมครับเรื่องกำไรต่อหุ้น EPS price earning ratio PE ratio นั่นเองเนาะแล้วก็พวกนี้ financial เนี่ยเราจะมาวัดในเรื่องของ profit เป็นหลักเห็นไหมแล้วก็เรื่องของ market มูลค่าในตลาดของเราเนาะ trend performance แล้วก็ cash flow เนี่ยเราจะเน้นไปที่อะไรครับเน้นไปที่ operating cash flow ถูกไหมทีนี้โจทย์ยาวๆตรงนี้ข้ามไปก่อนนะครับอ่านกันยืดยาวแล้วมาดูที่ตัวนี้กันบ้างเนาะ customer perception เนี่ยเห็นไหมครับว่าเป็นเราจัดประเภทกันดีกว่าว่ามุมมองของลูกค้าที่มีต่อผลิตภัณฑ์เรานี่ก็เป็น C เนาะ C customer number of catering events host เนี่ยอันนี้ก็ข้อนี้ข้ามไปก่อนเนาะเพราะว่าข้อนี้ก็มันคืองานเลี้ยงนอกสถานที่ซึ่งตรงนี้มันแล้วแต่มุมมองคนนะครับว่าเขาจะมองเป็น process ก็ได้เนาะหรือจะมองเป็นบางคนจะมองเป็น customer ก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้โอเคอาจารย์ก็ยืนยันแล้วว่าจะไม่ออกตรงนี้เพราะว่ามันจะไม่ชัดเจนนะครับมุมมองของลูกค้าที่มีต่อคุณภาพบริการนี่ก็ C อยู่นะ customer นะครับ new product ใหม่ๆนี่ก็เป็น process เนาะaverage order fulfillment cycle time นี่ก็ process ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้พูดถึงกันจำนวนลูกค้าใหม่นี่ก็ C ไหมครับตัวที่เราขีดเนี่ย customer เนี่ยเป็น C ทั้งนั้นถูกไหมแต่เราจะมองอย่างนี้ข้อที่เราอยากให้ระวังเนี่ยคือข้อ8กับ11เพราะหลายคนเนี่ยจะเข้าใจว่าเฮ้ย labor cost as a percentage of sales ก็เป็น financial แล้วถูกไหมครับเพราะมันดูเหมือนเป็น ratio อย่างเงี้ยแต่จริงๆเนี่ยสังเกตไหมครับตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องของ cost เนาะคือเรื่องของต้นทุนซึ่งต้นทุนเนี่ยมันจะเนี่ยฮะเห็นไหมมันทำให้เราเห็นภาพขึ้นแล้วแสดงว่าตรงนี้ครับ process ของเราเนี่ยหมายถึงกระบวนการเนาะว่าอย่างเช่นเราดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือเปล่าถูกไหมครับว่าในเรื่องของต้นทุนเนี่ยก็เป็นตัวหลักในการวัดถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเป็นต้นทุนปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ใช่ financial นะครับเพราะ financial เนี่ยที่เราย้ำแล้วเขาจะโฟกัสที่ในเรื่องของอะไรครับกำไรกระแสเงินสดจากการดำเนินงานแล้วก็พวกมูลค่าตลาดพวกเทรนอะไรต่างๆพวกนี้เทรน analysis นั่นแหละถูกไหมครับที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรมากเนาะ employee ก็คือเป็นเรื่อง learning and growth ก็คือการเรียนรู้และการเติบโตก็เกิดจาก employee นั่นแหละสังเกตครับ employee เราถึงบอกครับคีย์เวิร์ดที่เราให้เนาะถ้าเป็น learning and growth ก็เป็น employee ถูกไหมนี่คีย์เวิร์ดไม่ใช่คีย์เวิร์ด main keyword หลักถ้าเป็นตัวอะไรนะตัว process เนี่ยจะเกี่ยวกับ cost แล้วเกี่ยวกับเรื่องของ cycle ต่างๆที่เดี๋ยวจะพูดต่อไปถ้าเป็น customer ก็คือตรงตัวเลยเกี่ยวกับ customer มุมมองลูกค้าต่างๆนะครับถ้าเป็น financial เกี่ยวกับกำไรกระแสเงินสดดำเนินงานมูลค่าตลาดพวกนี้นะครับทีนี้มาดูกันนิดนึงแล้วเข้าใจมากขึ้นเนาะว่าในการดำเนินงานเนี่ยเนื่องจากว่าตัวอื่นเนี่ยเราเรียนกันมาเยอะแล้วแต่ในเรื่องของ process เนี่ยเรายังไม่ค่อยได้เรียนเท่าไหร่ในเรื่องของ metric ที่วัดนะครับอย่างอันเนี้ยวัดในเรื่องของอะไรครับ throughput time นะหรือว่าที่เราเรียกว่า manufacturing cycle time นั่นแหละคือเวลาวงในการแบบผลิตแล้วถ้าแปลเป็นไทยว่าง่ายคือแปลเป็นไทยก็มันดูไม่ได้ช่วยเข้าใจขึ้นก็ใช้ชื่อทับศัพท์ไปแล้วกัน
นะครับ ตรงนี้หาอย่างไรสังเกตนะว่าตรงนี้เรามีตัวละครหลัก5ตัวนะครับคือตอนแรกเนาะเมื่อรับสินค้าถูกไหมครับไม่ใช่รับสินค้ารับออเดอร์มาถูกไหมครับมันจะมีเวทไทม์คือพูดง่ายว่ามันไม่ใช่รับมาปุ๊บพอกดสมมุตินะครับลูกค้าเด้งไลน์มาจิ้งจองขออันนี้นะครับแล้วก็กด enter ชึบผลิตเลยถูกไหมครับมันก็จะไม่ใช่ทันทีขนาดนั้นมันจะมีเวทไทม์คือเวลาในการรอถูกไหมอาจจะรอว่าเฮ้ยว่าอาจจะเป็นทีละออเดอร์อะไรก็ว่าไปนะครับถูกไหมเพราะโดยธรรมชาติมันไม่ใช่แบบว่าพอออเดอร์รับปุ๊บกดจิ้งผลิตเลยทันทีถูกไหมครับประมาณนั้นตรงนี้คือ wait time พอเราเริ่มผลิตปุ๊บเนี่ยครับ production start มันจะมี process time นะซึ่ง process time เนี่ยเกี่ยวกับการผลิตถูกไหมครับพอเสร็จปุ๊บก็จะมาตรวจสอบ inspection time แล้วก็ move time แล้วก็ queue time ซึ่ง move time queue time เนี่ยถามว่าต่างอย่างไรคือตรงนี้ครับมันไม่ได้มีการกำหนดชัดเจนเนาะแต่ว่าเพื่อความง่ายเนี่ยเราก็ให้นึกภาพง่ายๆว่าเหมือน move time นะครับเป็นการขนจาก1แผนกไปอีก1แผนกส่วน queue time เป็นการขนจากอะไรครับแผนกเนี่ยเนาะแผนกสุดท้ายเนาะไปไว้ที่คลังสินค้าแล้วถึงสุดท้ายอะไรครับสุดท้ายคือสินค้าก็ถูกชิปคือถูกส่งเพราะฉะนั้นเนี่ยครับตรง production start เนี่ย4เวลาตรงนี้ครับบวกกันเนาะเราจะได้เป็น throughput time หรือว่า manufacturing cycle time โดยเราไม่บวก wait time นะถ้า wait time บวกด้วยมันจะกลายเป็น delivery cycle time ซึ่งเราเขียนได้ว่าอะไรครับ process time เนี่ยเป็น time ตัวเดียวที่ value added คือเป็นเวลาโดยที่เวลาตัวเดียวที่เพิ่มมูลค่าให้ลูกค้าแปลว่าตัวอื่นเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มมูลค่าให้ลูกค้าถูกไหมสูตรเนี่ยครับตัวนี้เรียกย่อ MCE เนาะคือเหมือนเป็นการวัดประสิทธิภาพในการผลิตใช่ไหมครับว่าดูซิเอา process time นั่นแหละมาหารกับเวลาทั้งหมดเนาะดูซิว่ายิ่งถ้าเกิดมันเยอะๆแปลว่าอะไรครับแปลว่ามันดีถูกไหมแปลว่าเวลาที่เหลือในเวลาที่มันแบบ non value added เนี่ยพวกนี้เขาเรียก non value added ถ้าถ้ายิ่ง process time ถ้ายิ่ง MCE เยอะๆแปลว่าเวลาที่เหลือพวกนี้มันน้อยใช่ไหมครับก็คืออะไรก็คือ process time เนี่ยเป็นสัดส่วนที่เยอะเลยของตัว throughput time ถ้าเงียบแปลว่าดีเนาะคือเวลาที่เราแบบ non value added เนี่ยที่เวลาที่ศูนย์เปล่าเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะครับมาดูกันควิสสักเล็กน้อย throughput time หาอย่างไรนะครับก็อย่างที่บอกแล้วเนาะไม่เอา wait time เด้อที่เหลือก็เอาหมดเลยนะครับก็ได้ 10.4 วันโอเค delivery cycle time เนาะก็แค่บวก wait time เข้าไปซึ่งถ้าเป็น delivery cycle time แปลว่าอะไรครับบวกหมดเลยถูกไหม MCE หาอย่างไรนะครับก็อย่างที่บอกแล้วเนาะเอา value added ซึ่งในที่นี้คือ process time มาหารกับอะไรครับไม่ใช่หาร delivery cycle time ถูกไหมครับแต่ต้องมาหารกับ throughput time หรือว่า manufacturing cycle time ก็ได้มาเป็นตัวนี้เนาะทีนี้เมื่อกี้เนี่ยเป็นในเชิงของการผลิตแล้วในส่วนของการออเดอร์บ้างเนาะออเดอร์ fulfillment เนี่ยคือเหมือนดูว่าเนี่ยลูกค้าเขาเนี่ยพอเขามาต่อแถวปุ๊บเนี่ยเนาะกว่าที่เขาจะได้สินค้าจากเราเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะซึ่งดูตัวอย่างของ Howdy นะครับไอศครีมแสนอร่อยซึ่งก็ยังไม่เคยทานนะครับว่าลูกค้าเนี่ยเนาะ customer joy เดี๋ยวได้ไรคือเหมือนอารมณ์เหมือนต่อนึกง่ายๆเหมือนสเปนเซนก็ได้ Howdy นะครับสมมุติว่าลูกค้ามาต่อคิวแล้วสมมติต่อคิว15 นาทีครับคิวไทม์เสร็จปุ๊บเนี่ยลูกค้าก็ใช้เวลาในการสั่งเนาะออเดอร์ไทม์2 นาทีเสร็จปุ๊บก็รอนะครับอันนี้มีการรอเหมือนเวลาว่างเปล่าคือเวทไทม์เนาะลูกค้ารอให้คนตักไอติมเนี่ยครับเขามาเติมออเดอร์นะครับอะไรเงี้ยปุ๊บเนี่ย process time ก็คือคนตักไอติมเนาะเขาตักไอติมแล้วก็ราดท็อปปิ้งให้แล้วลูกค้าก็รับไอติมไปซึ่ง fulfillment second time เนี่ยนะครับออเดอร์สังเกตไหมหลักเกณฑ์โลจิกมันง่ายๆครับคือแปลว่าอะไรครับ order fulfillment cycle time เนี่ยมันคือทั้งหมดถูกไหมคือเวลาทั้งหมดเลย queue time order time wait time process time ในการที่จะมาทำไมครับในการที่จะพูดง่ายๆว่าตั้งแต่ยูต่อแถวอะจนถึงยูได้สินค้าเนี่ยยูต้องรอกี่นาทีซึ่งหลักการเหมือนเดิมเลยครับว่า process time เนี่ยเป็นตัวเดียวที่เป็น value added time ใช่ไหมครับก็แปลว่าที่เหลือถ้ามันยิ่ง queue time เยอะๆ order time เยอะ wait time เยอะมันก็ไม่ดีถูกไหมครับมาหากันเนาะอันนี้เขาบอกว่าอะไรครับเพื่อการดับปรุงเนาะ Howdy ก็เลยทำไมครับขายไอศครีมที่เป็นฟรายคือเหมือน pre-packing คืออารมณ์เหมือนไอติมถ้วยนะครับซึ่งตรงนี้ครับมันเป็นการทำล่วงหน้าแล้วถูกไหมลูกค้าสามารถที่จะหยิบได้เลยมันก็จะเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ครับคิวไทม์ก็เลยลดลงถูกไหมพอคิวไทม์ลดลงปุ๊บทำให้ทำไมครับ order fulfillment cycle time เนี่ยเวลาทั้งหมดในการที่กว่าได้สินค้าเนี่ยมันก็เลยลดลงถูกไหมครับพอตัวส่วนมันลดลงเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ย order fulfillment cycle efficiency เนี่ยก็เลยเพิ่มขึ้นอันนี้ก็เป็นหนึ่งในการที่จะแก้ปัญหาไหมครับในการที่ลูกค้ารอนานเนี่ยถูกไหมครับซึ่ง order fulfillment cycle time เนี่ยก็เป็นหนึ่งในอะไรครับหนึ่งในตัวเมทริกของด้าน process ถูกไหมครับอันนี้ OEE อาจารย์บอกว่าไม่ออกนะครับแต่ตรงนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็คือแค่ว่าประสิทธิภาพโดยรวมของอุปกรณ์เนาะก็คือเนี่ย utilization rate ก็คืออะไรครับเช่นเครื่องจักรเนาะรันเครื่องจักรสมมุติว่าใช้ได้จริงเนี่ยทั้งปีใช้ได้ 10,000 ชั่วโมงแต่รันจริงๆ 8,000 ชั่วโมงอย่างเงี้ยก็คือ 0.8 ถูกไหม8,000 หาร 10,000 ก็ได้ 0.8 efficiency ก็แค่ว่าอะไรครับก็คือตรงนี้เนาะดูตัวอย่างก็คือเนี่ยอยากให้รันจริงๆอ่ะในโรงปกติเนี่ยอยากให้รันได้4หน่วยต่อนาทีถูกไหมแต่ได้จริง 3.8 นะครับแล้วสุดท้ายคืออะไรครับ quality rate นะคือเรื่องของ defective ดูซิว่าสินค้าเสียมีน้อยเยอะมีน้อยแค่ไหนซึ่งเราก็ต้องอยากให้มันมีสินค้าไม่เสียคือ defect free เยอะๆ defect free เยอะๆถูกไหมครับโอเคอันนี้ไม่มีอะไรนะครับซึ่งอาจารย์บอกว่าไม่ออกเนาะทีนี้ในการสร้าง balance scorecard เนี่ยครับก็ให้เราสร้างจาก learning and growth นะที่บอกแล้วเพราะว่าเราต้องสร้างก่อนจากรากฐานก่อนเนาะว่าอย่างนี้ตัวอย่างง่ายๆนะครับจากของจากัวเนาะอ่ะเนี่ยเนาะตัววัดของเรามีอะไรบ้างสมมติว่ามัน balance scorecard เนี่ยเป็นเครื่องมือในการวัดถูกไหมที่เราพูดแต่ต้นแล้ววัด4ด้าน learning and growth เราวัดเรื่องอะไรครับวัดเรื่อง employee retention rate ดูซิว่าเขาอยู่นะครับนานไหมนะครับ average training hours per employee นะครับจำนวนชั่วโมงการอบรมด้าน process เนี่ยก็ดูซิว่า option เนี่ยเรามีเยอะไหมนะครับแล้วจำนวน error ของรถเนี่ยรถที่มันมี error เนี่ยมีน้อยคืออยากให้มันไม่มีถูกไหมนะครับเวลาเฉลี่ยในการที่จะต้องติดตั้งอุปกรณ์เนาะเห็นไหมพวกนี้เป็น process ถูกไหมครับอย่างที่บอกแล้วเพราะเราเลยให้คีย์เวิร์ดว่า process เรื่องของ cost หรือเป็นกระบวนการเป็นหลักถูกไหมครับว่าอย่างเมื่อกี้เนี่ยกระบวนการในการที่ก่อได้สินค้ากระบวนการการผลิตพวกนี้ครับมันคือ process ถูกไหมมันเป็นการวัดประสิทธิภาพของเราในการที่จะส่งคุณค่าให้ลูกค้าว่าเราทำได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือเปล่าและคัสโตเมอร์คือดูซิว่าลูกค้าเนี่ยเขารับรู้หรือเปล่านะครับจากอะไรครับจากมุมมองของเขาจากคำพูดปากต่อปากของเขาเนาะหรือจาก market share ก็ได้เหมือนกันและสุดท้าย financial เนี่ยก็คือในเรื่องของค่าที่มันอยู่งบการเงินแล้วนะครับว่าโอเคกำไรเป็นหลักกำไรแล้วก็พวกกระแสเงินสดพวกนี้เนาะทีนี้โอเค how then บ้างถ้า employee turnover ต่ำลงทำไมครับมุมมองลูกค้าเนาะ customer perception for our customer intimacy ตรงนี้คือพูดง่ายว่าลูกค้าจะรู้สึกสนิทสนมกับพนักงานมากขึ้นถูกไหมซึ่งก็ถูกแล้วเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตรงเนี้ยก็คืออะไรเอ่ยถ้าอันนี้ต่ำลงแปลว่าพนักงานไม่ค่อยออกเนาะลูกค้าก็มีโอกาสที่จะสนิทสนมคือพูดง่ายว่าเจอหน้ากันบ่อยๆจนรู้ใจกันแล้วนะครับมากขึ้นถ้าจำนวนรสชาติไอติมเพิ่มขึ้นแน่นอนมุมมองลูกค้าที่จะมองว่าเราเป็น product leadership ก็มากขึ้นถูกไหมถ้ารายได้เฉลี่ยของเราเพิ่มขึ้น NOI ก็ต้องควรจะเพิ่มขึ้นเนาะแต่นี้ก็ไม่ชัวร์เนาะมันขึ้นกับต้นทุนด้วยแต่ว่าโอเคโดยถ้าต้นทุนมันเพิ่มขึ้นใกล้ๆกันเนี่ยตัว NOI ก็น่าจะเพิ่มถูกไหมโดยหลักแล้วสินค้าคงเหลือที่เป็นเปอร์เซ็นต์ของยอดขายตรงนี้เราอยากให้มันน้อยลงเนาะถ้าน้อยลง RA ก็จะเพิ่มขึ้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องของ cost ถูกไหมครับเพราะถ้า cost มันน้อยลงอ่ะก็แปลว่าอะไรครับเพราะว่า inventory ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ของเซลล์เนี่ยตรงนี้มันคือ cost of goods sold ถูกไหมครับถ้า cost of goods sold เราน้อยก็แปลว่ากำไรเราจะเยอะขึ้นถูกไหม ROA ก็เลยจะเพิ่มขึ้นถ้าลูกเวลาเฉลี่ยนะครับที่ลูกค้าใช้การรอออเดอร์เนาะเนี่ย order fulfillment time เนี่ยลดลงทำไมครับเปอร์เซ็นต์ของลูกค้าที่เห็นด้วยว่าเนี่ยฉันแนะนำให้เธอมาคอมพานีนี้นะถูกไหมครับมันก็จะเพิ่มขึ้นซึ่งอันเนี้ยก็เหมือนเป็นอะไรครับ if then นั่นแหละว่าง่ายว่าอันเนี้ยเราสมมุติให้เป็นกรณีที่ดีเนาะว่าพวกเนี้ยเราอยากให้เป็นกรณีที่ดีหมดเลยถูกไหมครับว่าเนี่ยอันเนี้ยตัวเนี้ยยิ่งน้อยยิ่งดีเนาะถูกไหมตัวนี้ยิ่งมากยิ่งดียิ่งมากยิ่งดียิ่งน้อยยิ่งดียิ่งน้อยยิ่งดีนะครับตรงที่ขีดนี่เราก็บอกไว้นะว่านี่ไปด้านไหนเนาะ G คือ growth ถูกไหม P ก็ process F financial โอเคนะครับด้านขวาเหมือนกันเนาะด้านขวาที่ก็บอกไว้แล้วตัวนี้เป็น C customer ตัวนี้ financial ตัวนี้ C customer โอเคตรงนี้เราขอข้ามนะครับเพราะว่า
ในคลิปที่แล้วเราทำละเอียดไปแล้วเนาะในบทนี้ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ดูเนาะก็ลองไปดูได้ในเพลย์ลิสต์นะครับโอเคเนาะเพราะฉะนั้นบท12เนี่ยเมื่อพลังเริ่มหมดนะครับก็จะบอกแล้วนะว่าบท12เนี่ยมันคือเรื่องของอะไรครับการใช้บาลานซ์สกอร์การ์ดนั่นแหละในการวัดประสิทธิภาพว่าเป็นไปตามกลยุทธ์หรือเปล่าเนาะซึ่งอย่างที่บอกแล้วเราต้องกำหนดกลยุทธ์ก่อนถูกไหมครับแล้วเราก็มาดูซิว่า4ด้านเนี่ยของบาลานซ์สกอร์การ์ดเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะแล้วเราก็ให้คีย์เทอมไปแล้วว่าแต่ละอันเนี่ยเห็นไหมครับตอนแรกๆเราฟังงงๆเนาะแต่ฟังไปฟังมายิ่งงงกว่าเดิมเราเล่นฟังไปฟังมาก็จะเข้าใจมากขึ้นนิดนึงครับว่าโอเคแต่ด้านเนี่ยเนาะคีย์เทอมที่เราให้เนี่ยอย่างเนี้ยแล้วนี่อย่างโกรธเนี่ยเราให้คีย์เทอมว่าเป็น employee เป็นหลักถูกไหมครับ internal business process เนี่ยเราให้เป็นเรื่องของ cost ถูกไหมครับเรื่องของ cost ได้พอเรื่องของ time ด้วยเนาะเรื่องของประสิทธิภาพต่างๆนะครับ customer คือเรื่องของอะไรครับลูกค้าและมุมมองลูกค้าเป็นหลัก financial ก็อย่างที่บอกแล้วกำไรมูลค่าตลาดแล้วก็เรื่องของพวก cash flow ที่เป็น operating นะครับอันนี้แยกให้ออกเนาะตามคีย์เทอมที่เราให้ถ้าให้ตามคีย์เทอมมันจะไม่ยากนะครับแต่ที่บอกแล้วมันไม่ได้มีกฎตายตัวว่าขนาดเฮ้ยยูต้องใส่ในบล็อกนี้นะถ้าไม่ใส่บล็อกนี้ใส่บล็อกอื่นถือว่ายูแบบผิดยูผิดไม่ได้อย่างเงี้ยครับโดนตีก้นอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับคือมันก็แล้วแต่อยู่ดีเนาะเพราะเราสามารถที่จะอย่างที่บอกแล้วพวกเนี้ยมันเป็นเครื่องมือในเชิง managerial แล้วก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้อยู่ดีนะครับอันนี้ก็บอกนะว่าเวลามีอะไรบ้างนะครับ manufacturing cycle time เป็นยังไงนะบอกไปแล้วเรทพวกนี้เป็นอย่างไรครับถ้าจะทำให้มันเยอะทำไงดีเนาะแล้วก็เรื่องของอะไรครับ order fulfillment cycle time เนาะก็บอกไปแล้วว่าคืออะไรนะครับอันนี้อาจารย์หนูก็ไม่ออกนะครับ OEE อาจารย์บอกว่าไม่ออกแล้วก็การสร้าง balance scorecard ทำอย่างไรเนาะ if then เป็นอย่างไรอันนี้ลองดูได้นะครับแล้วก็นี้ก็อย่างที่บอกลองทำดูเนาะแต่ถ้าเกิดใครอยากทำพร้อมกันก็ลองดูคลิปที่แล้วได้นะครับคลิปที่แล้วเรามีทำตรงนี้พร้อมๆกันอยู่แล้วเนาะโอเคนะครับบท12ก็ประมาณนี้เนาะเมื่อเดินทางมาขนาดนี้แรงก็ออกแรงทุกทีรู้สึกว่าพูดนานที่คิดเยอะตอนนี้มันจะ2 ชั่วโมงแล้วนี่นะใช่ไหมอีกนิดนึงนะครับบทสุดท้ายเนาะก็คือเรื่อง differential analysis บทของอาจารย์ KK นะครับบทนี้เนี่ยไม่ยากนะครับไม่ยากเลยเพราะว่าบทนี้เรามองว่าเป็นบทที่อาจจะมันไม่ยากก็ต่อเมื่อเนื้อหาเดิมเราได้เนาะในเรื่องของ cost เพราะว่าตรงนี้ครับเป็นการประยุกต์เรื่องของนักคิด cost concept เห็นไหมครับคือพอเราเรียนวิชานี้มาจนจะจบจนนี่จะจบจนกำลังจบเทอมเนี่ยสังเกตว่าบทที่สำคัญที่สุดนะส่วนตัวเรามองว่าเป็นเรื่อง cost concept chapter 1นั่นแหละครับ chapter ที่คนจะมองว่ามัน chapter ง่ายๆมัน chapter แบบจากมาที่ต้นทุนแต่เรามองว่าตรงนี้ครับเป็นพอเราเรียนจบเทอมเนี่ยเห็นไหมครับเราเรียนทั้งอะไรครับมันทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าเกณฑ์การแบ่งที่เราแบ่งต้นทุนเนี่ยเราแบ่งเป็น4เกณฑ์หลักถูกไหมครับเพราะการแบ่งต้นทุนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราแบ่งเพื่อวัตถุประสงค์อะไรใช่ไหมครับอาจจะแบ่งได้เป็นอะไรครับ product cost period cost หรือว่าเป็นอะไรครับ direct cost indirect cost หรือเป็น variable หรือ fixed cost ถูกไหมแล้วหรือว่าเป็นอีกตัวนึงก็คือซึ่งถามหน่อยที่เราเรียนมานะครับ direct cost กับ indirect cost เราใช้เครื่องมือเลยครับที่เราเรียนมาจำได้ไหมTikTok บท7ถูกไหมครับก็คือเรื่องของ ABC ในเรื่องของอะไรครับตัวต่อมาก็คือตัวอะไรdirect แต่ตัว product affiliate ที่ชัดเจนแล้วคือเป็นอะไรครับใช้ในรายงานภายนอกเนาะในตัว external reporting ถูกไหมครับขณะที่ variable กับ fix เนี่ยเราเรียนมาแล้วในอะไรครับ CVP analysis ถูกไหมแล้วก็พวก variable costing segment reporting พวกเนี้ยนะครับแล้วก็สุดท้ายคืออะไรครับนี่แหละเราจะมาพูดวันนี้คือเรื่องของ relevant or irrelevant ก็คือเกี่ยวข้องในการตัดสินใจหรือเปล่าทีนี้ครับเรามาดูว่าเกี่ยวข้องเนี่ยหมายความว่าอย่างไรชื่อบทนี้เนาะก็คือ differential analysis the key to decision making คือการวิเคราะห์ผลต่างกุญแจในการตัดสินใจใช่ไหมครับตรงนี้ครับปกติแล้วเรามักจะมี2ทางเลือกเนาะซึ่งมันอาจจะไม่2ก็ได้แต่โดยทั่วไปคือ2เนาะเช่นสมมติเรามีทาง A ทาง B ฉันจะไปทางไหนดีสมมุติว่าตัวอย่างเช่นเนี่ยเนาะ produce or not เราจะผลิตดีหรือเปล่านะครับทีนี้ก็ต้องมาดูก่อนเนาะว่าคำว่า relevant cost เนี่ยครับอาจารย์เคเขาไม่ชอบใช้เนาะชื่อนี้เขาชอบใช้คำว่า avoidable cost คือต้นทุนที่หลีกเลี่ยงได้ความหมายคืออะไรหมายถึงว่าเช่นถ้าตอนแรกเนาะฉันทำทาง A ฉันต้องเสียค่าต้นทุนตรงนี้แต่ถ้าฉันไม่ทำทาง B เนี่ยต้นทุนตรงนี้ฉันจะไม่เสียอย่างนี้ครับเขาเรียกว่า avoidable cost คือหลีกเลี่ยงได้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับสมมติตอนแรกเนาะตอนแรกเราผลิตอยู่นะครับแล้วเราเปลี่ยนไปได้ผลิตแปลว่าตรงเนี้ยครับ VC เนี่ยที่เราเขียนข้างล่างเนี่ย variable cost ในตรงเนี้ยเนาะ
มันก็จะทำไมครับหายไปถูกไหมครับเพราะว่า variable cost เนี่ยคือต้นทุนที่ขึ้นอยู่กับอะไรครับจำนวนกิจกรรมหรือจำนวนการผลิตถูกไหมครับถ้าเราไม่ผลิตหรือว่าเราไม่มีกิจกรรมมันก็หายใช่ไหมครับเพราะนั้นเนี่ยโดย common เนาะโดย in general เนี่ย VC เนี่ย variable cost เนี่ยมันจะเป็น avoidable cost มักจะเป็น avoidable cost เสมอเลยถูกไหมครับเพราะมันถ้าไม่ทำอันนี้ปุ๊บต้นทุนนี้หายเลยทีนี้ปัญหาอยู่ที่ fixed cost ครับ fixed cost เนี่ยต้องดูว่า fixed cost อยู่ไหนสมมุติเราบอกว่าอันเนี้ยเนาะเราบอกว่าเฮ้ยเรามีแผนก A อยู่นะครับแล้วเราจะยุบแผนก A ทิ้งนะครับเราบอกว่า fixed cost เรามีค่าโฆษณาสำหรับแผนก A โดยเฉพาะคือเป็น direct แล้วก็มีอะไรครับ supervisor salary เนาะแล้วก็มี line manager salary พวกนี้ครับสมมุติว่าอะไรครับสมมุติว่าพวกนี้นะเราบอกให้ทั้งหมดเนี่ยเป็นแผนก A หมดเลยอย่างเงี้ยไปครับแปลว่า fixed cost ตัวเนี้ยเราสามารถระบุได้โดยตรงเนี้ยมันจะให้ฟีลเหมือนกับ traceable fixed cost คือเป็นต้นทุนคงที่ที่ระบุได้โดยตรงเลยว่าเฮ้ยอันเนี้ยยืดเนี่ยนะเป็นของแผนกนี้นะเป็นของสินค้านี้นะเท่านั้นอะไรเงี้ยครับถูกไหมครับสมมติเราบอกว่าเนี่ย fixed cost ได้เป็นแผนก A ทั้งหมดเลยนะครับแปลว่าถ้าเรายุบแผนก A ทิ้ง fixed cost ตัวนี้ปิ๊งหายไปเลยถูกไหมครับใช่ไหมแต่ทีนี้สมมติเราบอกว่า fixed cost ตัวอื่นเช่น depre หรือ general factory salary หรือ CEO salary พวกนี้ครับพวกเนี้ยต่อให้แผนก A หายไปอ่ะมันก็คงยังอยู่ถูกไหมครับโอเคยกเว้นว่าอย่างแต่ง depre เนี่ยสมมติว่าเราใช้วิธีการปันส่วนเนาะสมมติตอนแรกเรามี A B C แล้วเราบอกเฮ้ยตอนแรกเราปันให้อะไรครับเราปันให้ A 10ปันให้ B 5ปันให้ C 3คือทั้งหมดมัน18เนาะใช่ไหมสมมติ A หายไปเนี่ยมันก็ยัง18อยู่ถูกไหมครับผลรวมเพราะมันก็แค่อะไรครับมันจะไปโปะที่ B กับ C เพิ่มถูกไหมส่วนอะไรครับส่วน general factory salary เนี่ยคืออะไรครับเงินเดือนทั่วไปเนาะก็คืออันนี้มันไม่ได้เจาะจงเพราะฉะนั้นก็แสดงว่าตรงเนี้ยมันก็น่าจะยังอยู่เงินเดือน CEO ก็คงยังอยู่แหละเพราะเราต้องจ่ายเงินให้เขานะครับตรงเนี้ยก็เลยเป็น unavoidable เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเราก็เลยมาดูที่มานะว่า avoidable cost คือต้นทุนที่หลีกเลี่ยงได้ถูกไหมแปลว่าถ้าเราเปลี่ยนจากทางหนึ่งอีกทางหนึ่งต้นทุนนี้หายแต่ถ้า unavoidable คือต่อให้เราตัดสินใจอีกทางหนึ่งต้นทุนนี้ก็ยังคงอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเราก็เลยมาเรียกนะว่า avoidable cost เนี่ยเป็น relevant cost คือมันเกี่ยวข้องในการตัดสินใจนะครับแต่ถ้าเป็น unavoidable คือ irrelevant cost คือไม่เกี่ยวในการตัดสินใจโอเคนะครับอันนี้คือคีย์เวิร์ดเลยเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะครับเป็นพระเอกของบทนี้เลยนะครับเพราะว่าตรงนี้จะใช้ต่อไปในแทบจะทุกเคสเลยโอเคเนาะทีนี้ครับเราจะมีหลัก5เคสแล้วก็2 appendix หรือว่า2ภาคผนวกเนาะเคสแรกครับ add or drop ก็คือสมมุติเรามี division A อยู่นี่คืองบกำไรขาดทุนเนาะแล้วเราบอกว่าเฮ้ยเนี่ยครับดูเนี่ย NOI ของ division A เนี่ยติดลบ400เนาะสมมติเรามี division A B C แล้วเราคิดว่าเฮ้ยถ้าเรายุบแผนก A เนี่ยกำไรเราควรจะเพิ่มขึ้นมา400ถูกไหมครับซึ่งถ้ามันถูกเนี่ยเราก็คงปิดคลิปนี้แล้วก็ไม่ต้องมาเรียนวิชานี้ถูกไหมครับเพราะว่าก็คืออย่างที่บอกเนาะมันจะเป็นอย่างนั้นได้ก็ต่อเมื่อทั้งหมดเนี่ยมันเป็น avoidable ถูกไหมก็คือสมมุติทั้งหมดเนี่ยถ้าเป็น avoidable คืออะไรครับแปลว่าเนี่ยนะเราขอใช้หลักการอะไรครับหลักการเรื่องของ net benefit หรือที่เรียกว่าอะไรครับตัวเขาเรียกว่า net benefit นั่นแหละไว้ง่ายชื่อง่ายก็คือถ้าเราสมมติเรายุบแผนก A เนาะคอสของเราที่หายไปคืออะไรครับคอสเราที่ต้นทุนเราคืออะไรครับยอดขายที่หายไป300ถูกไหม benefit คืออะไรครับต้นทุนผันแปรที่หายที่ benefit คอสคือต้นทุนถูกไหมต้นทุนคือสูญเสียแล้วถ้าขายไป300 benefit คือลดไอตัว variable cost ได้200ลด fixed cost ได้500แปลว่า net benefit ของเราคือบวก400ซึ่งทุกคนก็คงรู้แล้วว่ามันไม่ถูกเพราะว่าเราการกระบาดอยู่ถูกไหมครับจากคลิปที่เราก็บอกไปแล้วว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นอย่างนั้นก็ต่อเมื่อทั้งหมดมัน avoidable แต่อย่าลืมว่าเนี่ยครับ VC เนี่ย variable cost เนี่ยมัน avoidable อยู่แล้วแต่ fixed cost เนี่ยครับเราบอกว่าอะไรครับเราบอกว่ามันเป็น avoidable แค่50นะแสดงว่าจริงๆแล้วอ่ะคอสของเราโอเคแล้วได้ค่าขายหายไป300เนาะ benefit คือเซฟไอตัว VC ได้200เซฟไอตัว avoidable fixed cost ได้50เพราะฉะนั้นเนี่ยครับถ้าเราเลิกแผนกนี้ net benefit เราก็เป็น-50ถูกไหมเพราะ benefit เราคือ250แต่ต้นทุนเราคอที่300คือยอดขายที่หายไป300เนี่ยแต่เราเซฟคอได้แค่250เพราะฉะนั้นเนี่ย benefit 250ลบคอ300 net ก็เลยติด-50แล้วแบบนี้ควรเลิกไหมครับไม่ควรเลิกเนาะเพราะยิ่งเลิกยิ่งเจ็บตัวใช่ไหมครับซึ่งทีนี้ถามว่าเราทำเร็วนี้ได้ไหมได้นะครับก็คือตรงเนี้ยเรามองเป็น CM เลยได้ไหมเซลล์กับ VC เนี่ยครับยอดขายหายไป300เนาะแล้วก็ต้นทุนคงที่หายไปไม่ใช่คงที่
ผันแปรหายไป200ใช่ไหมครับแสดงว่ากำไรเนี่ยกำไรส่วนเกินเนี่ย contribution margin เนี่ยมันก็จะหายไป100เราบอกแบบนี้ก็ได้เนาะเร็วกว่าเพราะว่าคือนึกง่ายๆครับจากเดิมที่มันขายแล้วมันไม่ขายเพราะว่าตรงนี้กำไรส่วนเกินที่มันผลิตได้มันก็เลยไม่มีถูกไหมครับแค่นั้นเองก็เลยได้ว่าคอสของเราเนี่ยคือ contribution margin ที่หายไป100ใช่ไหมส่วน benefit เนี่ยก็คืออะไรครับ variable cost ที่เซฟได้200ใช่ไหมแล้วก็ตัวอะไรครับ variable fixed cost ที่เซฟไปเท่าไหร่เอ่ย50ใช่ไหมไม่ใช่ขอไปครับตรงนี้ขอไปยิ่งรีบนี่ยิ่งเบลอแล้วก็คือถ้าเป็นอย่างเงี้ยตรงนี้มันเน็ตมาแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคอสของเราเนี่ยคืออะไรครับในกรณีนี้คือคอสของเรานะสมมุติถ้าเราใช้ contribution margin เนาะ contribution margin หายไป100นี่คือคอสเพราะกำไรเราลดลง100แต่ benefit ที่เราเซฟได้เนี่ยเซฟได้แค่ variable fixed cost ถูกไหมเพราะว่านี่เราใช้วิธีเน็ตไปแล้วไงครับเน็ตตรงนี้ไปแล้วเน็ตไอ้2ก้อนนี้ให้มันเป็นก้อนนี้แล้วเพราะฉะนั้น benefit ของเราคืออะไรครับเซฟ variable fixed cost ไป50นั่นคือ net benefit ติดลบหรือชื่อหนึ่งเนาะถ้าเราใช้ใน textbook คือเขาใช้ว่าอะไรครับ financial advantage หรือว่า disadvantage ซึ่งถ้ามันติดลบเนี่ยมันก็เลยเป็น disadvantage ถ้าเป็นบวกก็เป็น advantage นะครับต่อมาเนาะ make or buy จะซื้อหรือผลิตสมมติตอนนี้เราผลิตอยู่นะครับต้นทุนแบบนี้ต้นทุน30ต่อหน่วยเนาะถ้าเราซื้อแค่20ซึ่งถ้าเราอย่างที่บอกถ้าเราไม่เรียนมาคงเปลี่ยนเป็นซื้อเนาะถ้าเราไม่เรียนบทนี้มาแต่อย่าลืมเนาะว่าตรงนี้เรามาดูต้นทุนก่อน3หน่อเนี่ยเป็น variable cost ถูกไหมซึ่งตรงเนี้ย16เนี่ยยังไงมันก็ทำไมครับหลีกเลี่ยงได้อยู่แล้วทีนี้ fixed cost เขาบอกว่าเป็น variable แค่2นั่นแปลว่าอะไรเอ่ยแปลว่าการที่เราเปลี่ยนจากตอนนี้เราผลิตอยู่นะสมมติเราเปลี่ยนจากผลิตเป็นซื้อเนี่ยคอสของเราคือต้นทุนถูกไหมเราต้องจ่ายเงินให้เขา20 บาทต่อหน่วยขณะที่ benefit ของเราคือเราเซฟคอสที่เป็น available cost เนี่ยได้คือ16บวก2ไว้ที่เซฟได้18แปลว่าตอนเนี้ย net benefit เราติดลบ2ถูกไหมครับแบบนี้ก็คือทำไมครับไม่ควรซื้อถูกไหมก็ควรจะผลิตต่อไปเห็นไหมครับเนี่ยเป็นตัวอย่างของการตัดสินใจเนาะโอเคถ้าเพราะอย่างที่บอกแล้วถ้าเราไม่เรียนมาเนี่ยเราเห็นว่าเฮ้ยตอนนี้ต้นทุน30ซื้อแค่20เองเราก็คงเปลี่ยนเป็นซื้อสิ่งที่บอกแล้วมันไม่ถูกนะครับเราต้องมาค่อยๆแยกดูนะว่าตัวไหนมันเป็น avoidable ตัวไหนมัน unavoidable ทีนี้ตัวที่3ครับ special order ก็คือ order พิเศษเนาะตรงนี้สมมุติว่ามีคนลูกค้าพิเศษมาสั่งแล้วว่าให้ขอสั่งล็อตใหญ่ๆในราคาที่มันถูกปกติได้ไหมนะครับซึ่งอันเนี้ยถ้าทำไมครับราคาเราเนาะสมมุติว่าอันนี้เขาขอซื้อในราคา5 บาทไม่ใช่5 บาท5 เหรียญต่อหน่วยเนี่ยซื้อปริมาณเยอะ100หน่วยเลยนะครับแล้วกำลังการผลิตของเราเนี่ย200เนาะเหลือ190เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราขายไปแค่10ก็แปลว่าตรงเนี้ยเราไม่ต้องไปสนเรื่องค่าเสียโอกาสถูกไหมโอเคนี่คือประเด็นแรกประเด็นต่อมาคืออะไรครับก็มาดูต่อเนาะว่าอย่างเงี้ยควรจะขายให้เขาดีไหมก็ต้องดูว่า avoidable cost เนี่ยนะครับคือตรงนี้สังเกตก่อนเราเรียบเรียงไม่ค่อยเอาใหม่เรียบเรียงช้าๆเนาะตรงเนี้ย NOI เป็นบวกใช่ไหมแปลว่าอะไรครับแปลว่าเราเลยจุด break even point มาแล้วเก็ตไหมเอ่ยนั่นก็คือเหมือนประมาณว่าตรงเนี้ยตอนเนี้ยนะตอนเนี้ยฟิกคอร์แล้วเนี่ยมันไม่ต้องสนมันแล้วเพราะว่ามันครอบคลุมหมดแล้วเพราะมันเลย break even point มาแล้วนะครับก็มาดูต่อเลยว่าโอเคแสดงว่าอะไรครับต้นทุนส่วนเพิ่มตัวนี้มันจะมีแต่ variable cost ที่เพิ่มขึ้นมาเนาะเราก็เลยมาดูกันว่าแสดงว่าคอของเราเนี่ยทำไมครับคือ VC ที่เพิ่มขึ้นเนาะ300ใช่ไหมขณะที่ benefit เนี่ยเราได้มาเท่าไหร่ครับ500ถูกไหมเพราะงั้นก็คือ net benefit ก็เป็นบวกถูกไหมอย่างเงี้ยคือคนรับออเดอร์พิเศษนี้ถูกไหมอันนี้ย้ำนะว่าในกรณีที่ทำไมครับอันเนี้ยใช้แบบนี้เนาะก็ได้หรือใช้ CM ก็ได้คือตราบใดที่ราคาที่เขาเสนอมานะครับมันยังมากกว่า VC อยู่แบบนี้ก็ควรรับเนาะโดยวงเล็บว่าไม่มีเงื่อนไขอื่นเนาะไม่มีต้นทุนหรือว่าเงื่อนไขอื่นที่มันต้องทำให้ต้นทุนมันเปลี่ยนแปลงไปโอเคนะครับอันนี้ใครทีเดียหลักในการตัดสินใจนะว่าจะรับออเดอร์พิเศษนี้ดีไหมนะครับโอเคทีนี้ constraint resources อันเนี้ยคือในกรณีที่เรามีตัวทรัพยากรจำกัดเนาะอย่างนี้สมมุติเราบอกว่าทำไมครับดีมานเรา A 100หน่วย B 50หน่วยซึ่งเราบอกว่าอะไรครับ A เนี่ยต้องใช้ชั่วโมงงานทางตรง5ชั่วโมง B ต้องใช้20ชั่วโมงเนาะแปลว่าอะไรครับท
ทั้งหมดเนี่ยอันนี้500 ชั่วโมงถูกไหมครับอันนี้1,000 ชั่วโมงแปลว่าการที่เราจะรองรับดีมานด์ได้เนี่ยต้องผลิตตั้งต้องใช้ DLH ตั้ง 1,500 ชั่วโมงในการทางตรงถูกไหมขณะที่เรามีจำกัดได้แค่ 1,200 นั่นแปลว่าเราต้องเลือกถูกไหมว่าเฮ้ยเราจะผลิตอะไรก่อนดีทั้งนั้นซึ่งอันเนี้ยครับถ้าเราผลิต B ก่อนเนาะ B first ก็จะได้ว่าอะไรครับ contribution margin เนาะเพราะอะไรที่เราเลือกผลิต B ก่อนเพราะ CM ต่อหน่วยมันมากกว่าถูกไหมครับก็เนี่ยผลิต B ก่อนปุ๊บก็ได้ contribution margin มา 9,000 แต่พอผลิต A ก่อนปุ๊บลองดูซิลองดื้อลองดูซิถ้าผลิต A ก่อนกำไรจะมากกว่าอะไรก่อนเฮ้ยกำไรมากกว่าเฉยเลยนะครับเพราะอะไรเพราะว่ามันมี constraint resource อยู่ถูกไหมครับคือถ้าเป็นกรณีที่มีเงื่อนไขเรื่องทรัพยากรเนี่ยเราจะดูที่ CM per unit ไม่ได้เพราะว่าอะไรครับสังเกตนะว่า B ผลิตยากกว่าถูกไหมต้องใช้ชั่วโมงในการทำตรงมากกว่าในเมื่อเป็นอย่างนี้เราต้องมาหา CM per constraint แทนครับว่าถ้าเป็น CM per constraint ซึ่งในที่นี้คือ DLH เนาะเราจะได้ว่า A เนี่ยต่อ1 DLH เนี่ยสร้าง CM ได้เท่าไหร่ครับได้10เนาะคือ50 หาร5ขณะที่ B เนี่ยต่อ1ชั่วโมงการทางตรงสร้างได้เท่าไหร่ครับ CM 60ไม่60สิ140หาร20ก็ได้7แปลว่าแบบนี้คนผลิต A ก่อนถูกไหมอันนี้คือในเคสที่ทำไมครับทรัพยากรมีจำกัดเนาะทีนี้ต่อมาครับอันนี้เรื่องเหมือนบัญชีต้นทุนเธอไม่แล้วเนาะถ้ายังจำกันได้เรื่องของตัว joint by product นะครับว่าขายเลยหรือผลิตต่อดีสมมติว่าราคาขายที่แยกตัวเนี่ยที่ split off point เนี่ยคือ100ถ้าผลิตต่อเนี่ยขายได้150โดยที่ joint cost คือ80แล้วก็ additional cost คือ20ซึ่งตรงเนี้ยถ้าคิดช้าๆเนาะ sale value ที่ split off point เนี่ยคือ100ถูกไหมครับ joint cost คือ80ต้นทุนรวมไว้ไงที่ปั่นมาแล้วเพราะฉะนั้นแสดงว่ากำไรตอนแรกมันได้20ใช่ไหมแต่ถ้าเราผลิตต่อเนี่ยต้นทุนเราจะเพิ่มขึ้นถูกไหมค่อยๆคิดตามนะค่อยๆคิดตามนะครับต้นทุนเราจะมีต้นทุนตรงนี้ที่เพิ่มขึ้นมา20นั่นแปลว่าต้นทุนทั้งหมดมันจะ100แต่ทำไมครับแต่เราขายได้150แปลว่ากำไรเรา50ตอนแรกกำไรแค่20ตอนหลังกำไร50แปลว่าอะไรกำไรเพิ่มขึ้นถูกไหมเพิ่มขึ้น30ซึ่งคิดแบบนี้ค่อนข้างช้านะครับวิธีที่เร็วนั้นคืออะไรครับวิธีที่เร็วนั้นคือง่ายๆครับคอสคืออะไรครับต้นทุนที่ต้องเพิ่มขึ้น20ถูกไหมครับเบนฟิตคืออะไรเอ่ยราคาขายที่มากขึ้นถูกไหม50จบเลยแค่นั้นเองถูกไหมครับกำไรเพราะงั้นเน็ตเบนฟิตคือบวก30ก็ควรจะผลิตต่อถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราสังเกตว่าจอยคอร์ไม่เกี่ยวเลยถูกไหมเพราะมันเองก็เกิดขึ้นไปเรียบร้อยแล้วมันก็เลยเป็นทำไมครับจอยคอสก็เลยถือเป็นอีกหนึ่ง irrelevant cost ซึ่งเราว่ามันก็คล้ายๆกับซังคอสเหมือนกันนะครับโอเคทีนี้ appendix เนาะหาราคาต้นทุนโดยใช้ absorption costing สมมุติว่าตอนเนี้ยเนาะมันจะมี price เท่ากับ cost บวก profit ถูกไหมคือตอนเนี้ยเราจะหาต้นทุนซึ่งตอนนี้ต้นไม่ใช่สิขออภัยนะครับ cost plus เนาะขออภัยครับตรงนี้ก็คือพูดง่ายว่าอันเนี้ยเรารู้ต้นทุนอยู่แล้วถูกไหมครับอันนี้สมมุติในกรณีที่เรารู้ต้นทุนก่อนเนาะแล้วต่อมาเราก็รู้ profit เพราะว่าเราจะกำหนดว่าเราต้องมี profit ที่อยากได้เท่าไหร่พอรู้2อย่างนี้ปุ๊บรู้ cost ก่อนรู้ profit ปุ๊บเราก็จะมารู้ว่าเฮ้ยเราฉันต้องตั้งราคาเท่าไหร่นะครับสมมตินี่ product cost เนาะ variable cost fixed cost ที่ปั่นมาให้แล้วนะครับอันนี้ตัวที่เป็น period cost โอเคทีนี้ครับสมมุติว่าเรา300หน่วยนะครับสมมุติว่าเราจะผลิต300หน่วยเนาะต้นทุนจริงๆเนี่ยนะครับนี่ต้นทุนจริงสิขอไปเบอร์หนักต้นเขาเรียกว่าตอนนี้เราหามาร์กอัพอยู่ใช่ไหมเราจะหาว่าโอเคแล้วเราต้องมาร์กอัพจากราคาต้นทุนต่อหน่วยจริงๆเท่าไหร่ถูกไหมครับซึ่งตอนเนี้ย product cost ของเราเป็นเท่าไหร่ครับมันเป็น24ถูกไหมเพราะว่าตอนนี้เราใช้ absorption costing อยู่ต้นทุนคือสนใจที่ต้นทุน product cost ซึ่งตอนนี้เราคำนวณเสร็จสับแล้วว่าตอน1หน่วยเนี่ยมันมี variable cost 20 fixed cost 4
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนาะหลักการง่ายๆก็คือว่าตอนนี้ต้นทุน product cost คือ24ต่อหน่วยถูกไหมครับ24เหรียญต่อหน่วยทีนี้เราต้องมาดูต่อว่าแล้วเราอยากจะให้เราได้กำไรเท่าไหร่ก็ต้องดูว่าเราลงทุนไปเท่าไหร่ครับ10,000หน่วยใช่ไหมครับไม่ใช่10,000หน่วยสินทรัพย์ดำเนินงานเนาะ10,000เหรียญ ROI 10%แปลว่า NOI เราคือเท่าไหร่ครับคือ 1,000 ถูกไหมทีนี้พอรู้ปุ๊บ NOI นึกใช่ไหมครับเราก็ต้องมาดูนะว่าโอเคเราขาย300หน่วยใช่ไหมคือนี้ย้ำนะว่าผลิตเท่ากับขายถ้าเป็น absorption costing ผลิตเท่ากับขายมันถึงจะได้แบบนี้เพราะถ้าผลิตไม่เท่ากับขายเนี่ยเราเคยเรียนกันแล้วเนาะถ้าผลิตไม่เท่ากับขายเนี่ยต้นทุนมันจะมีการคาดเคลื่อนถูกไหมซึ่งตรงเนี้ยครับสมมุติว่าเราขาย300หน่วยใช่ไหมต้นทุนหน่วยหนึ่ง24บาทแต่อย่าลืมว่าถ้าเราขายราคาเนี่ยมันครอบคลุมแค่ product cost ถูกไหมครับอย่าลืม period cost ด้วย period cost คือเท่าไหร่ครับก็คือบวก variable ตัว S&A ถูกไหม variable S&A สมมติเราบอกว่า3ต่อหน่วยคือ3คูณเท่าไหร่ครับ300แล้วบวกกับฟิกคือ500ถูกไหมอันนี้คือรวมนะครับถามว่าพอหรือยังยังไม่พอถูกไหมครับเพราะว่าถ้าเราขายที่เราขายสมมติเราขายทั้งหมดที่เท่านี้มันก็ได้แค่ครอบคลุม product cost กับ period cost แต่มันยังไม่ได้กำไรที่เราต้องการถูกไหมครับเราก็เลยต้องบวกอะไรครับบวก 1,000 เข้าไปด้วยถูกไหมครับคือกำไรที่เราต้องการนั่นเองถูกไหม NOI เพราะฉะนั้นก็แปลว่าอะไรครับก็แปลว่าตรงนี้เราต้องการหาว่า markup กี่เปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับคือส่วนที่ markup เพิ่มขึ้นจาก product cost เนี่ยก็คือส่วนนี้ถูกไหมคือส่วนที่เขาเรียกว่า markup เพิ่มขึ้นมาจาก product cost ใช่ไหมครับเราก็เลยได้ต่อมาว่าเฮ้ยถ้างั้นอ่ะตรงนี้นะคือ markup เราอยากรู้กี่เปอร์เซ็นต์เราก็เลยเอาไปหารกับตัวอะไรครับ product cost นั่นเองถูกไหมครับเป็นที่มาของสูตรนั่นเองเนาะตรงนี้นะครับซึ่งในข้อนี้เราคำนวณออกมาได้มันจะได้ประมาณ33.33%โดยประมาณนะครับก็ต้อง mark up เท่านี้เพราะนั้นเข้าสูตรเลยเนาะว่าราคาคืออะไรครับ price เนาะก็คือ cost คูณ1บวก mark up โอเคอันนี้ไม่มีอะไรนะครับก็เป็นเรื่องของทำไมครับอันเนี้ยตัว appendix 1เนี่ยเนาะสรุปง่ายๆเลยก็คือเป็นเรื่องของการตั้งราคาถูกไหมจากต้นทุนโดยเราตั้งโดยการทำไมครับในเคสนี้เราขอใช้ absorption costing แล้วตาม textbook ก็คืออะไรครับดูซิว่าเราต้องมาอัพจาก product cost เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ถูกไหมซึ่งถ้าเรามีอำนาจในการตั้งราคาแบบนี้แปลว่าเราเนี่ยกลยุทธ์หลักของเราเนี่ยน่าจะเป็น product leadership ถูกไหมครับคือพูดง่ายว่าผลิตภัณฑ์ที่แบบอะไรครับมีความโดดเด่นตัวเองนะครับสามารถที่จะพูดง่ายว่าเท่าเรียนเศรษฐศาสตร์แล้วเนาะเขามีอำนาจในการที่จะมาอัพราคาได้ถูกไหมคือแน่นอนมันไม่ใช่ตลาดแข่งขันแบบสมบูรณ์แล้วถูกไหมอาจจะเป็นตลาดแข่งขันแบบกึ่งสมบูรณ์ถูกไหมครับประมาณนั้นอาจจะเป็นโมโนโพลิสติกเนาะอันเนี้ยทีนี้ถ้าเราเป็นอีกอันหนึ่งคือกลับกันบ้าง target costing อันนี้ง่ายกว่าครับ target costing เนี่ยแน่นอนนะบางทีเราควบคุมราคาไม่ได้ตั้งราคาไม่มีอำนาจการตั้งราคาขนาดนั้นแล้วก็เลยต้องมาเพิ่มกำไรโดยการลดต้นทุนถูกไหมครับก็เลยเป็น cost leadership คือเป็นผู้นำด้านเลยครับต้นทุนต่ำกว่าชาวบ้านเขาถูกไหมซึ่งตรงนี้ครับมันก็อาจจะอยู่ในตลาดที่มันแข่งขันสูงเนาะราคาก็อาจจะตั้งใกล้ๆกันแต่ถ้าเราต้นทุนต่ำกว่าชาวบ้านเขาเนี่ยกำไรก็อาจจะได้มากกว่าเขาถูกไหมตรงนี้ครับเราจะรู้ราคาก่อนนะเพราะราคาคือราคาที่มันค่อนข้างจะใกล้ๆราคาเขาน่าจะใกล้ๆกันเนาะในตลาดนี้เสร็จปุ๊บก็รู้ว่าโอเคเราต้องการ profit เท่าไหร่แล้วก็จะไปดูต่อว่าโอเคฉะนั้นเนี่ยคอสเราต้องคุมไม่ให้เกินเท่าไหร่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติเราบอกว่าเราขาย100หน่วยนะครับโดยที่ราคาในตลาดเนี่ย3เหรียญต่อหน่วยแล้วเราต้องการ profit เนี่ย20เหรียญโอ้ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยครับแปลว่าอะไรครับแปลว่าคอสของเราเนี่ยคอสเนาะก็คืออะไรครับก็คือ price ลบ profit ใช่ไหมเนี่ยก็ได้ว่าคอสของเราคือเท่าไหร่ครับ280เหรียญเฉลี่ยต่อหน่วยคือเท่าไหร่ครับ2.8 target เนาะแสดงว่าอะไรครับต้นทุนเราต้องไม่เกิน2.8เหรียญต่อหน่วยถูกไหมถ้าเกินคือไม่ดีคือไม่เป็นไปตามเป้าน้อยกว่าดีไหมดีถูกไหมครับแต่ถ้ามากกว่าไม่ดีแล้วแต่เมื่อกี้เนี่ยตัว cost plus เนี่ยนะครับตั้งราคาเนี่ยอารมณ์เนี้ยมันก็เหมือนอารมณ์เหมือน target price ถ้าเป็น target price เนี่ย cost บวก cost คูณ1บวก markup ใช่ไหมคือตรงนี้ครับคือเมื่อกี้นี้ cost เราคือเท่าไหร่ครับ24ใช่ไหม product cost คูณ1บวก markup ก็คือ1บวก0.33%เนาะ
1 บวก 33.33% มันจะได้ประมาณ 1.33 ใช่ไหมคือตรงเนี้ยถ้าให้ประมาณเลขเนาะมันก็จะหมุนประมาณเท่าไหร่เอ่ย24คูณ1 เศษ1ส่วน3ก็อารมณ์หมุนประมาณ24คูณ4ส่วน3นั่นแหละก็จะประมาณ32เหรียญแปลว่าตรงเนี้ยครับเราอยากจะให้ทำไมครับอยากให้ราคามันต้องมากกว่านี้ถูกไหมคือพูดง่ายว่าถ้าน้อยกว่านี้ไม่พอใจถูกไหมครับเพราะว่ามันได้กำไรไม่เท่ากับที่เราหวังแต่ถ้าเป็นอันเนี้ยแปลว่าถ้าน้อยกว่านี้พอใจแต่ถ้ามากกว่านี้ดีไหมครับไม่ดีโอเคเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเป็นคร่าวๆนะทั้งหมดของบท13ซึ่งจริงๆก็พูดค่อนข้างละเอียดแล้วล่ะเราคิดว่านะครับเพราะว่าเขาน่าจะครอบคลุมจากที่เรียนชั้นเรียนซึ่งตรงนี้ครับเป็นตัวที่อย่างที่บอกนะบทนี้สังเกตว่าแทบจะไม่ได้จำอะไรเท่าไหร่เลยเนาะมันเป็นเรื่องของการอะไรครับวิเคราะห์มากกว่าว่าหลักๆที่เราย้ำนะครับคือเรื่องของอะไรครับเรื่องของ avoidable หรือ unavoidable ต้องเข้าใจนะครับว่าเขาต่างกันอย่างไรเนาะแล้วเนี่ยครับมันก็เป็นหลักการในเบื้องต้นเนาะเพราะเราเรียนแบบแค่ fundamental แบบเบื้องต้นว่าตัวอย่างเนี้ยในการตัดสินใจเนี่ยเราจะตัดสินใจอย่างไรถ้ามี2ทางเลือกนี้ถูกไหมครับโดยใช้เครื่องมือที่เราเรียนมาในบทนี้โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลนะคร่าวๆของบทที่เราจะสอบในไฟนอลนี้นะครับในวิชา MNGL เนาะโอ้พูดมาเกิน2ชั่วโมงจนได้เป็นคลิปที่ยาวที่สุดในชีวิตแล้วนะครับก็อัดเสร็จคงสลบแน่นอนแหละนะครับก็เนี่ยเราก็พยายามอย่างเต็มที่นะครับการที่จะปล่อยคลิปให้เร็วเนาะเพื่อที่อย่างที่บอกเพื่อที่เผื่อคนที่เขาว่างเนี่ยนะครับหรือว่าจะได้มีโอกาสเนาะหรือมีเวลาการที่จะรีบดูแต่เนิ่นๆนะครับก็คือหมายถึงว่า4 วันเนาะเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารนะครับก็เนี่ยคลิปนี้ก็คงจะเป็นคลิปแบบปิดท้ายจริงๆและของรายวิชานี้นะครับก็เป็นรายวิชาที่2เนาะที่ J Boost Boy เนี่ยที่ J Boost Boy สามารถทำคลิปจน full course ได้แถมวิชาเนี่ยทำมีรีวิวทั้งก่อนสอบมิดเทอมและไฟนอลอีกโอ้เรียกได้ว่าอัดเต็มจุใจมากนะครับก็ตรงนี้ครับถ้าเกิดใครมีตรงไหนสงสัยเนาะก็สามารถที่จะคอมเมนต์ถามมาได้นะครับแล้วก็ให้ฟีดแบ็กเราได้ด้วยนะครับว่าติชมตรงไหนอธิบายดีไม่ดีอย่างไรนะครับเนาะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันจนจบคอร์สนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับที่มอบความรู้ให้โดยเฉพาะอาจารย์แฟร์ที่อนุเคราะห์สไลด์ให้ทั้ง2บทเลยทั้งบท ABC แล้วก็บท strategic performance measurement นะครับแล้วก็เนี่ยครับก็เป็นอีก1คอร์สที่เราทำสำเร็จแล้วนะครับในอนาคตก็จะมีคลิปต่อไปเรื่อยๆครับซึ่งคลิปนี้ก็อย่างที่บอกเนาะอันนี้พูดเผื่อไว้เลยนะครับก็เนี่ยคลิปเนี่ยมันก็ไม่จำกัดแค่สำหรับเด็กบัญชีจุฬาใช่ไหมครับก็คืออย่างที่บอกแล้วว่าทุกท่านที่สนใจเนี่ยเนาะไม่ว่าจะเป็นนิสิตนักศึกษาที่อื่นนะครับที่เนื้อหาตรงกันหรือว่าท่านที่สนใจเรื่องในทางบัญชีบริหารหรือทางบัญชีในต่างๆเนี่ยที่เอาง่ายว่าทุกท่านสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะมาใช้คลิปนี้ได้แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับรวมไปถึงเนี่ยคลิปเนี้ยก็จะฝังเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆเทอมต่อๆไปแล้วก็รุ่นน้องต่อๆไปด้วยนะครับยังไงถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาด้วยนะที่นี้นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับในการสอบเนาะมีอะไรก็ถ้าเกิดเกรงใจที่จะถามท่านเกรงใจที่จะถามท่านอาจารย์ถ้าเกิดเกรงใจที่จะถามท่านอาจารย์ก็อาจจะถามคนอื่นก็ได้หรือจะถามเราก็ได้นะครับก็ยินดีนะครับในการที่จะรับคำถามแล้วก็รับฟีดแบ็กต่างๆเนาะแล้วก็ตัว Master Budgeting เนาะเดี๋ยวจะโพสต์ให้อีกทีหนึ่งขอโพสต์ใหม่เป็นตัวโจทย์อีกรอบนึงแล้วก็ตัวเฉลยนะครับเดี๋ยวขอไปแก้นิดนึงนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเวลา2 ชั่วโมงกว่าๆเนาะส่งทุกคนเข้านอนแล้วนะครับทุกคนที่ดูว่าพรีเมียร์คือตอนนี้ก็น่าจะกำลังเวลา3 ทุ่มเนาะประมาณนั้นขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับ J Boost Boy แล้วก็ฝากติดตาม J Boost Boy ในคลิปต่อๆไปในอนาคตด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ